ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่าที่ประเทศไทยก็เริ่มมีไข้หวัดใหญ่ระบาดอีกรอบหนึ่งนะครับ จริงๆมันก็ระบาดแบบเนี้ยแหละครับตอนปลายปีนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างแล้วแต่ช่วงของแต่ละปีบางปีก็จะระบาดเร็วบางปีก็ระบาดช้านะครับอย่างที่อเมริกาตอนนี้ก็เริ่มมีไข้หวัดใหญ่ระบาดเหมือนกันนะครับแล้วคือจริงๆมันก็มาซ้อนกับช่วงที่ไวรัสอื่นๆมันจะระบาดด้วยเพราะว่าในช่วงเวลาที่มันคนอยู่ใกล้กันมากๆนะครับถ้าไวรัสตัวหนึ่งระบาดเนี่ยตัวอื่นมันก็จะมีผลตามไปด้วยพวกนี้มันจะติดต่อกันทางพวกละอองฝอยที่ออกมาจากการไอการจามน้ำมูกพวกนี้นะครับวิธีการติดเนี่ยเหมือนโควิดเปียบเลยนะครับถ้าเราไปอยู่ใกล้เขามีการไอจามนะครับแล้วก็พวกเศษละอองพวกนั้นเนี่ยมันเข้าทางตาทางจมูกทางปากของเราเนี่ยมันก็จะทำให้เราติดได้หรือบางคนก็มีการจามไอนะฮะ แล้วมีการใช้มือไปจับโดนนะครับแล้วเอามือไปแปะตามที่ต่างๆโดยเฉพาะพวกกลอนประตูอย่างเงี้ยตามโต๊ะตามเก้าอี้แล้วคนไม่รู้นะครับเดินมาจับนะครับจับพวกเนี้ยแล้วก็ไม่ได้ทันสังเกตไม่ได้ล้างมือนะครับแล้วเอามาเกาหน้าเกาตามันก็เข้าไปตามนี้ก็ติดได้นะครับพวกนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราติดนะ เดี๋ยววันนี้จะรอแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าเรื่องว่าไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าจริงๆหลายๆคนน่าจะมีคำถามเหมือนกับผมสมัยเด็กๆว่าเอ๊ะไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันแยกกับไข้หวัดอย่างอื่นได้หรือเปล่าแล้วเวลาที่เราติดอาการมันเป็นแบบไหนมีไวรัสอื่นๆไหมที่ทำให้มีอาการเหมือนกันวัคซีนเนี่ยมันจะป้องกันอะไรได้บ้างป้องกันได้กี่เปอร์เซ็นต์ป้องกันได้นานเท่าไรมีวัคซีนกี่แบบแต่ละแบบมันเป็นยังไงนะครับรวมทั้งพวกเนี้ย เชื้อตัวอื่นๆเนี่ยมันจะสามารถโดนป้องกันได้ด้วยวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วมันจะสามารถทำให้การติดหวัดธรรมดามันลดลงไหมนะครับรวมทั้งเชื้ออื่นๆที่ทำให้เกิดหวัดนี่มันมีเชื้ออะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก็จะเล่าพวกนี้ให้ฟังนะครับรวมทั้งวิธีในการรักษาเรารักษาไข้หวัดใหญ่รักษากันยังไงนะครับยาต้านไวรัสเมื่อไหร่ต้องกินเมื่อไหร่ไม่ต้องกินเมื่อไหร่ต้องกินยาฆ่าเชื้อชนิดอื่น ยาลดน้ำมูกยาลดไข้อะไรพวกนี้จำเป็นหรือเปล่านะครับแล้วก็การปฏิบัติตัวทั่วไปมันจะต้องทำยังไงบ้างนะพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับแล้วจริงๆไข้หวัดใหญ่มันกี่สายพันธุ์นะตัวไหนบ้างทำให้มันระบาดขึ้นมาอย่างบางปีนะครับปีไข้หวัดระบาดนะพวกเนี้ยนะครับไข้หวัดหมูระบาดพวกนี้นะครับทำไมมันถึงเกิดอย่างนั้นขึ้นมาได้นะครับก็เดี๋ยวจะลงรายละเอียดให้ฟังนะตอนนี้เดี๋ยวเราลองดูคำถามคร่าวๆก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ระยะแพร่เชื้อของโรคเนี่ยจริงๆมันตั้งแต่ก่อนที่จะมีอาการเลยนะครับไม่ได้ต้องรอจนเรามีอาการแล้วถึงจะแพร่ได้นะคือก่อนที่จะมีอาการสักประมาณ2วันเนี่ยจะเป็นช่วงที่เริ่มแพร่เชื้อเยอะแล้วนะครับแล้วพอมีอาการไปแป๊บหนึ่งเนี่ยนะครับในช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยจะแพร่เชื้อเยอะๆมากโดยทั่วๆไปเฉลี่ยก็คือ2วันก่อนที่จะเกิดอาการจนถึงประมาณสัก7-8วันหลังจากที่เรามีอาการแล้วนะครับช่วงนั้นน่ะแพร่เยอะมากนะครับ แต่คนที่เขามีภูมิต้านทานที่ไม่ค่อยดีเท่าไรนะครับก็จะแพร่ได้นานกว่านั้นอีกนะครับคนที่ทานยากดภูมิต้านทานอยู่นะครับพวกนี้ก็จะแพร่ได้เยอะนะครับอันนี้ผมอาจจะดูง่วงๆหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งจะลงเวรมานะครับแล้วก็เมื่อคืนก็โดนโทรตามบ่อยเคสก็ช่วงนี้เคสเยอะด้วยที่โรงพยาบาลนะครับเอ่อ แล้วก็มีคนถามว่าถ้าเกิดว่าหลังจากที่รักษาหายแล้วเนี่ยไข้ลดแล้วเหลือแต่อาการไอพวกนี้จริงๆไม่ต้องทำอะไรนะครับถ้าอาการเริ่มดีขึ้นแล้วเนี่ยนะครับโดยทั่วไปมันก็จะค่อยๆดีขึ้นทั้งหมดเองนะครับแต่บางคนเนี่ยจะมีอาการบางอย่างหลงเหลืออยู่เป็นเวลานานได้นะครับคล้ายๆกับ Long โควิดเนี่ยแต่ว่ามันก็จะมีอาการอีกแบบหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลงลึกตรงนี้แล้วกันถ้ามีคนสงสัยนะครับอืม เท่าที่อ่านดูคำถามก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่ผมกำลังจะพูดอยู่พอดีนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปรอพูดทีเดียวไปเลยนะครับเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วป่วยอีกได้หรือเปล่าได้ครับแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะไม่ป่วยในตอนแรกนะครับมันก็จะรออีกสัก3-4เดือนแล้วค่อยไปป่วยใหม่ได้นะครับแต่ยังไงก็ตามถึงเวลานั้นเนี่ยไข้หวัดใหญ่ที่มันระบาดอยู่เนี่ยมันก็จะซาลงแล้วดังนั้นโอกาสที่จะกลับมาเป็นใหม่เนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับ คนไหนที่ควรจะฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่จริงๆควรจะฉีดทุกคนนะครับไข้หวัดใหญ่เนี่ยสามารถฉีดวัคซีนได้ตั้งแต่เด็กอายุ6เดือนเป็นต้นไปนะครับถ้าเกิน6เดือนไปแล้วทุกคนฉีดได้หมดแล้วก็ควรฉีดปีละครั้งนะครับอืมนอกนั้นมีอะไรนะ
วัคซีนที่มีทำมาจากไข่กับไม่ได้ทำมาจากไข่มีความแตกต่างกันอย่างไรเดี๋ยวอันนี้ก็พูดให้ฟังนะครับอ่านี่ก็เหมือนเมื่อกี้มีคำถามอันนี้ที่ผมจะพูดพอดีเลยนี่คุณเอิงบอกว่าตามหลักแล้วการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ช่วยให้เป็นไข้หวัดธรรมดายากขึ้นหรือหายไวขึ้นด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่เกี่ยวกันเลยนะครับมันไม่ได้ทำให้ไข้หวัดธรรมดามันหายนะครับหรือไม่ค่อยป่วยเพราะว่ามันเป็นเชื้อไวรัสกันคนละชนิดกันนะครับอืมโอเคเดี๋ยวรอสักประมาณ3 นาทีผมก็จะเอ่อเข้าเรื่องแล้วนะครับจะเริ่มพูดถึงว่ามันเป็นยังไงบ้างนะฮะจริงๆไข้หวัดใหญ่นี่มันไม่ได้มีสายพันธุ์เดียวนะครับมันมีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีหลักๆอยู่4อย่างนะฮะ4สายพันธุ์บางคนอาจจะเคยได้ยินไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A สายพันธุ์ B อะไรอย่างเงี้ยแต่มันมีสายพันธุ์ C แล้วก็สายพันธุ์ D ด้วยแต่ว่าไม่ค่อยคนพูดถึงเท่าไรนะครับเพราะว่ามันเจอน้อยกว่าและอาการก็ไม่ค่อยหนักเท่าไรนะ ทำไมคนเป็นกันเยอะจัง มันระบาดง่ายพวกนี้เวลาที่เราอยู่ใกล้กันมันก็จะสามารถติดได้แล้วนะครับผมคิดว่าก็อย่างน้อยตอนนี้มีคนเข้ามาสัก200กว่าคนแล้วงั้นเดี๋ยวเราเริ่มเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะครับตัวไข้หวัดใหญ่เนี่ยเชื้อมันชื่อว่า Influenza Virus นะครับมันมีทั้งหมด4สายพันธุ์หลักสายพันธุ์ A B C และ D นะครับ D เนี่ยมันไม่ค่อยเจอมันไม่มีการระบาดในมนุษย์นะครับดังนั้นเราก็จะไม่ค่อยพูดถึงนะฮะ C เนี่ยมันเป็นอันที่ทำให้เกิดไข้หวัดใหญ่แบบเบาๆนะครับไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไรในคนเราก็ไม่ค่อยพูดถึงเช่นกันแต่ไอ้ตัวที่มีปัญหาเนี่ยคือสายพันธุ์ A และ B นะครับสายพันธุ์ A เนี่ยมันก็จะแบ่งย่อยไปนะครับตามลักษณะของมันนะครับการที่เราแบ่งสายพันธุ์ A เนี่ยเป็นลักษณะย่อยเนี่ยบางคนเราอาจจะเคยได้ยินสายพันธุ์ H1N1 ใช่ไหมครับสายพันธุ์ H5N1 สายพันธุ์อย่างอื่นๆอะไรพวกนี้นะครับไอ้ H กับ N เนี่ยมันคืออะไรนะครับ H กับ N เนี่ยก็คือตัวโปรตีนบนผิวของตัวไวรัสนะครับตัว H เนี่ยคือ hemagglutinin ตัว N คือ neuraminidase นะครับเป็นตัวที่ใช้บ่งบอกว่าไอ้สายพันธุ์ A เนี่ยมันแบ่งย่อยเป็นหลายๆตัวนะครับคือตัว H โปรตีนเนี่ยมันมีทั้งหมด18ชนิดนะครับตัว N เนี่ยมันมีทั้งหมด11ชนิดเราก็สามารถที่จะเอามันมาผสมกันกลายเป็นไวรัสชนิดใหม่ๆได้เรื่อยๆนะครับเช่น H1N1 ก็คือมีตัว H เนี่ยเป็นชนิดที่1ตัว N เป็นชนิดที่1 H5N1 ก็ตัว H เป็นชนิดที่5 N เป็นชนิดที่1อย่างนี้เป็นต้นมันก็ผสมกันได้มากมายหลายแบบเลยนะครับแต่มันก็จะมีบางอันที่มันมีการระบาดเป็นช่วงๆนะครับนี่คือกรณีของสายพันธุ์ A นะสายพันธุ์ B เนี่ยมันจะมีแยกมันแค่2อันเท่านั้นเองแหละนะครับแยกเป็นสายพันธุ์ Victoria กับสายพันธุ์อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น Yamaguchi หรืออะไรเนี่ยแหละครับ2ไม่Yamagata ไม่ใช่ Yamaguchi Yamaguchi นี่มันเป็นอีกโลกหนึ่งนะ ก็เป็นยามากาตะกับวิกตอเรียดังนั้นเนี่ยเวลาที่ตอนนี้เนี่ยครับเราอาจจะเคยได้ยินวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่4สายพันธุ์มันคือสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับมันไม่ใช่สายพันธุ์ A B C และ D นะครับมันคือ2สายพันธุ์ A และ2สายพันธุ์ B ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่เจอเยอะในปัจจุบันนี้นะครับสายพันธุ์ซึ่งมันรวมอยู่ในวัคซีนที่มันมี4สายพันธุ์นี้ก็คือสายพันธุ์ B ทั้ง2อันก็คือไอ้ตัวยามากาตะ นะครับแล้วก็วิกตอเรียสายพันธุ์ A 2ตัวที่รวมอยู่ในนี้คือ H5 H1N1 นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น H3N2 ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัว A ที่เจอบ่อยๆนะครับอ่าแต่เราไม่สามารถรวมเอาทุกวัคซีนที่มันป้องกันสายพันธุ์ A ได้ทุกอย่างมาไว้ในวัคซีนเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยปัจจุบันประสิทธิภาพในการป้องกันของวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับ มันจะสามารถป้องกันอาการหนักได้ประมาณสัก5-60%นต์นะครับป้องกันไม่ให้เราป่วยต้องถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลประมาณ5-60%นะแต่ถ้าดันฉีดแล้วบังเอิญติดไข้หวัดใหญ่แล้วอาการเยอะขึ้นมาเข้าโรงพยาบาลนะครับโอกาสที่จะป่วยจนลง ICU เนี่ยจะลดลงไปประมาณสัก80%เมื่อเทียบกับคนที่เขาไม่ได้ฉีดนะครับ ก็คือประสิทธิภาพเนี่ยมันยังค่อนข้างที่จะดีอยู่แต่ว่ามันก็ไม่เพอร์เฟกต์แล้วมันก็ไม่ได้สามารถที่จะป้องกันไม่ให้เราติดได้นะครับคือฉีดปุ๊บเนี่ยมันป้องกันไม่ให้เราอาการหนักแต่มันก็ยังติดได้อยู่ดีนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เรายังต้องระมัดระวังเรื่องของการปฏิบัติตัวให้ดีนะครับ
การปฏิบัติตัวพวกนี้นะครับคือเหมือนกับกรณีโควิดเลยครับล้างมือให้มันบ่อยๆนะครับเวลาที่เราจะหยิบจับอะไรเข้าปากเนี่ยก็ต้องล้างมือเสมอนะครับไวรัสพวกนี้มันฆ่าได้ด้วยแอลกอฮอล์เหมือนกันนะครับดังนั้นแอลกอฮอล์ล้างมือเราก็ยังมีประโยชน์อยู่การสวมใส่หน้ากากก็ยังสามารถที่จะป้องกันเชื้อโรคพวกนี้ได้อยู่นะครับพวกนี้แล้วก็แน่นอนการได้วัคซีนก็สามารถป้องกันอาการหนักได้นะนี่คือในแง่ของวัคซีน วัคซีนไข้หวัดใหญ่มันป้องกันได้แค่ไข้หวัดใหญ่ที่รวมอยู่ในวัคซีนนะครับมันจะไม่สามารถป้องกันไข้หวัดใหญ่ที่เกิดจากเชื้อไข้หวัดใหญ่ที่ไม่ได้อยู่ในวัคซีนตรงนี้ต้องเข้าใจดีๆนะครับไข้หวัดใหญ่ที่อยู่ในวัคซีนมี4ชนิดนะฮะ4ชนิดแต่อย่างที่ผมบอกมันมีชนิดอื่นอีกเยอะแยะไปหมดเพราะว่าไข้หวัดสายพันธุ์ A อย่างเดียวเนี่ยนะครับมันก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวมันเองเยอะแยะไปหมด ซึ่งมันไม่ได้รวมอยู่ในวัคซีนเหตุผลที่ไม่ได้รวมอยู่ในวัคซีนมันเพราะว่าไอ้สายพันธุ์อื่นเนี่ยมันไม่ค่อยได้ระบาดเท่าไรแต่บางทีมันก็จะมีโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันระบาดอย่างเช่นช่วงไข้หวัดนกปี2009อะไรอย่างเงี้ยนะครับไข้หวัดหมูอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะมีแบบนั้นโผล่ขึ้นมาได้นะครับอย่างไรก็ตามวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยที่มันฉีดแบบเนี้ยมันยังสามารถพอจะช่วยลดอาการของไข้หวัดใหญ่ที่เป็นสายพันธุ์ที่ไม่ได้อยู่ในวัคซีนได้บ้างนะครับ นอกเหนือจากนี้ถ้าเป็นเชื้อชนิดอื่นไปเลยนะครับอ่าเชื้อชนิดอื่นไปเลยที่มีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่มันก็ไม่สามารถป้องกันได้แล้วมันก็ไม่สามารถไปลดอาการอะไรได้เชื้ออะไรบ้างที่อาการคล้ายไข้หวัดใหญ่แล้วอาการไข้หวัดใหญ่มันคืออาการยังไงนะครับเราเริ่มจากอาการไข้หวัดใหญ่ก่อนอาการไข้หวัดใหญ่เนี่ยแน่นอน1มันมีไข้แล้วล่ะปวดเมื่อยตามตัวนะครับบางคนก็เมื่อยไปทั้งตัวเมื่อยมากๆเลยนะครับมีอาการเจ็บคอนะครับ น้ำมูกไหลส่วนใหญ่พวกนี้น้ำมูกจะน้ำมูกใสๆนะครับแสบร้อนในจมูกเวลาเราหายใจเข้าไปนะครับมีอาการไอนะครับช่วงแรกอาจจะไอแห้งๆแต่ถ้ามันเริ่มลงปอดไปแล้วพวกนี้ก็จะเริ่มมีไอเสมหะเยอะจะเริ่มมีอาการเหนื่อยได้นะครับบางคนจะเบื่ออาหารนะครับกินข้าวไม่ได้เลยนะฮะบางคนก็มีคลื่นไส้อาเจียนได้ซึ่งทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยอาการมันคล้ายกับโควิดเลยไหมครับคล้ายกันเลยนะฮะ บางคนเป็นโควิดเบากว่าเป็นไข้หวัดใหญ่หนักกว่าแต่ส่วนบางคนเป็นไข้หวัดใหญ่เบากว่าเป็นโควิดหนักกว่าก็ได้นะครับเป็นได้ทั้งคู่มันไม่ได้แปลว่าเรามีภูมิแข็งแรงต่อตัวใดตัวหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งเราจะภูมิแข็งแรงไปด้วยนะครับเชื้อไวรัสอื่นๆที่อาการคล้ายกับไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีเยอะเลยนะครับเช่นอะไรบ้างเช่นเชื้อที่เรียกว่า Parainfluenza นะครับ Parainfluenza ก็ไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่นะครับแต่เป็นเชื้อคล้ายไข้หวัดใหญ่นะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งระบาดได้ เชื้อ RSV Respiratory Syncytial Virus ซึ่งระบาดเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นในเด็กเนี่ยก็จะอาการหนักได้แล้วก็อย่างที่บอกตอนนี้มันมีวัคซีนเรื่องของ RSV เรียบร้อยแล้วนะครับเชื้อ Adenovirus นะพวกนี้เชื้อ Adenovirus ก็ทำให้เกิดอาการคล้ายๆไข้หวัดใหญ่ได้นะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นตัวหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะเคยเห็นว่ามีคนที่เป็นตาแดงอะแล้วไม่อยากไปอยู่ใกล้เพราะว่าไปอยู่ใกล้แล้วเราติดได้ก็เชื้อตัวนี้แหละครับที่ทำให้เกิดตาแดงนะ Adenovirus เนี่ยนะครับ แต่ว่า Adenovirus เนี่ยมันมีรายละเอียดอย่างอื่นอีกนะคือในเด็กบางคนถ้าติดตัวนี้เข้าไปนะแล้วมีภูมิต้านทานที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วบางคนฉี่เป็นเลือดเลยนะเด็กเนี่ยฉี่เป็นเลือดเพราะว่ามันเข้าไปทำให้เกิดการติดเชื้อที่กระเพาะปัสสาวะเด็กนะครับฉี่มาเป็นเลือดสดๆเลยอย่างเงี้ยน่ากลัวมากคือเป็น Adenovirus นะครับบางคนเป็นนะบางคนก็ไม่ได้เป็นอะไรนะเชื้ออีกตัวหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเนี้ยผมรู้สึกว่าคนไทยเริ่มได้ยินกันแล้วแต่สมัยก่อนอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับมันชื่อว่าเชื้อ Human Metapneumovirus นะครับหรือ HMPV นะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งมีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ได้แต่มันมักจะเบากว่านะครับเชื้อ Rhinovirus ในเชื้อหวัดธรรมดานะครับเชื้อโคโรนาไวรัสสายพันธุ์อื่นๆที่ไม่ใช่โควิด-19 นะครับก็สามารถทำให้เป็นพวกนี้ได้นะครับพวกนี้ก็คือเป็นเชื้อที่สามารถติดทางเดินหายใจแล้วก็ทำให้เกิดอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ได้นอกเหนือจากนี้ยังมีเชื้ออื่นๆอีกที่มันอาการคล้ายๆแบบนี้แล้วมันไม่ได้รวมอยู่ในนี้ที่ผมพูดนะครับบางคนก็จะอาจจะเคยได้ยินชื่อว่า Enterovirus อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้บ้างนะครับแต่ว่าปัญหาของไอ้เชื้อพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยคือมันไม่มียารักษาที่ตรงกับตัวเชื้อที่ได้ผลจริงๆนะครับข้อยกเว้นเนี่ยมีอยู่แค่2เชื้อที่เราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างนะครับ1ก็คือโควิดอันที่2คือไข้หวัดใหญ่นี่แหละครับนะดังนั้นถ้าด้วยอาการอย่างเดียวที่บอกมาเนี่ย ไม่มีทางที่เราจะบอกได้เลยว่าอันนี้คนนี้เป็นไข้หวัดใหญ่อันนี้คนนี้เป็นเชื้อ Parainfluenza อันนี้คนนี้เป็นโควิดนะครับเราแยกจากกันไม่ได้ด้วยอาการนะไม่ว่าเราจะไปฟังจากที่ไหนมาก็แล้วแต่ว่าอาการนี้เป็นไข้หวัดใหญ่อาการนี้เป็นโควิดนะมันแยกไม่ได้ครับ
บางคนสมัยก่อนบอกว่าถ้าเราเริ่มไม่ได้กลิ่นเนี่ยหรือไม่รับรสมันต้องเป็นโควิดแน่เลยนะครับก็ไม่จริงนะครับไข้หวัดใหญ่ก็มีอาการแบบนั้นได้เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ยเราเอาอาการอย่างเดียวเป็นตัวแยกจำแยกไม่ได้เราต้องไปตรวจนะครับถึงจะสามารถบอกได้นะเออ อ้อตัววัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับมันมี2แบบด้วยกันนะครับแบบแรกเนี่ยเป็นของซีกโลกเหนือและอีกแบบหนึ่งเป็นของซีกโลกใต้นะครับเหตุผลที่มันมีทั้ง2แบบเนี่ยเพราะว่าสายพันธุ์ที่ระบาดในแต่ละซีกโลกเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนกันในแต่ละปีนะครับถ้าเป็นซีกโลกใต้เนี่ยอย่างกลุ่มประเทศไทยอะไรพวกเนี้ยออสเตรเลียอะไรพวกเนี้ยนะครับบางทีเวลาระบาดนะครับมันก็จะระบาดในช่วงตั้งแต่ประมาณมีนาถึง กันยานะครับช่วงแถวเนี้ยนะฮะแต่ถ้าเป็นช่วงซีกโลกเหนืออย่างอเมริกาเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงกันยาขึ้นไปนะครับจนถึงประมาณสิ้นปีหรือก็ต้นปีหน้านะครับแล้ววัคซีนก็จะเป็นการฉีดก่อนที่จะเกิดการระบาดอย่างเช่นอเมริกาเนี่ยจะเริ่มฉีดวัคซีนกันในช่วงของกันยาอย่างเงี้ยนะครับถ้าในไทยก็เป็นช่วงที่มันก่อนระบาดอย่างมีนาบางทีก็เริ่มมีการฉีดแล้วสำหรับคนที่มีการเดินทางข้ามซีกโลกเช่นว่าอยู่ประเทศไทยแล้วฉีดวัคซีนไปแล้วมาอเมริกาถามว่าต้องฉีดวัคซีนของอเมริกาอีกหรือเปล่า ถ้ามาในช่วงที่อเมริกากำลังระบาดนะครับก็แนะนำว่าให้ฉีดนะครับเวลาฉีดเนี่ยการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ถ้าเราฉีดของ2ซีกโลกเนี่ยครับแนะนำว่าควรจะห่างกันอย่างน้อยประมาณสัก28วันเช่นถ้าเราฉีดวัคซีนที่ไทยมาแล้วเดือนที่แล้วเนี่ยแล้วเดือนนี้เราจะมาอเมริกาแล้วบังเอิญอเมริกาอยู่ในช่วงที่ระบาดพอดีเช่นมาถึงที่นี่เดือนตุลาคมนะครับมาอเมริการะบาดเนี่ยแล้วเรากลัวมากๆโดยเฉพาะถ้าเรามีโรคประจำตัวเยอะๆนะครับก็แนะนำว่ามาอเมริกาก็ฉีดของอเมริกาอีกเข็มหนึ่งนะสามารถฉีดได้นะครับาเดี๋ยวตอนนี้ลองไปดูเอ่อคุณทริปก็มีการสรุปให้ผมไปด้วยนะครับเรื่องของ Hemagglutinin แล้วก็ Neuraminidase ของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะอ่าเดี๋ยวดูว่าตรงนี้มีอะไรบ้างคือไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับคนที่คนไหนบ้างที่จะอาการรุนแรงแล้วคนไหนที่น่ากลัวนะครับคนแรกเนี่ยคือเด็กน้อยนะฮะยิ่งอายุน้อยๆเนี่ยเวลาเป็นไข้หวัดใหญ่บางทีแย่เลยก็มีนะครับลง ICU เลยก็มีนะฮะกับคนที่อายุเยอะๆเลยเช่นอายุ65ปีขึ้นไปพวกนี้ก็จะอาการหนักได้นะครับคนท้องคนที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังเช่นเบาหวานที่คุมไม่ได้นะครับเป็นโรคหัวใจเป็นโรคปอดต่างๆนะครับพวกนี้ก็จะอาการหนักได้นะครับหรือคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นโรค HIV อยู่นะครับหรือคนที่ไม่ได้คนที่รับประทานยากดภูมิต้านทานด้วยเหตุผลต่างๆนานานะครับพวกเนี้ยก็จะมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นไข้หวัดใหญ่ขั้นรุนแรงซึ่งมันเหมือนโควิดเลยคนไหนที่มีปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้นะครับก็จะเป็นโควิดรุนแรงได้คนที่อ้วนมากๆเลยก็จะเป็นได้นะครับคนที่ทุพโภชนาการพยายามที่จะลดความอ้วนนะครับโดยการอดอาหารโดยการกินอาหารแบบสุดโต่งไปมากๆนะครับบางทีมีภาวะทุพโภชนาการก็จะอาการหนักได้นะครับอืมพวกนี้เป็นแบบนั้นเลยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะลองมาว่ากันถึงว่าพวกนี้มันรักษายังไงนะครับคือคนที่มีความเสี่ยงในการเป็นโรครุนแรงนะครับเรามักจะให้ยาต้านไวรัสนะโดยยาต้านไวรัสเนี่ยมันจะดีที่สุด ถ้าเราให้ภายใน 48 ชั่วโมงหลังจากที่เราเริ่มมีอาการแล้วนะครับ ถ้าไปให้เลย 48 ชั่วโมงไปแล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยช่วยแล้วล่ะนะฮะให้ไปแล้วมันจะดียังไงนะครับยาต้านไวรัสเนี่ยที่เราใช้กันในปัจจุบันเนี่ยก็มีหลายตัวนะครับแต่ตัวหลักๆเลยคืออาจจะมีคนเคยได้ยินชื่อว่า Tamiflu นะครับหรือ Oseltamivir ตัวนี้เนี่ยเป็นยาต้านไวรัสตัวหนึ่งซึ่งใช้กันบ่อยมากนะครับแล้วถ้าเราใช้เร็วภายใน 48 ชั่วโมงเนี่ยมันจะลดการเกิดผลแทรกซ้อนของไข้หวัดใหญ่ได้ สามารถที่จะลดอาการของเราเนี่ยให้มันสั้นลงประมาณสัก1-2 วันแทนที่มันจะนานกว่านั้นนะครับนี่ก็คือเป็นโอเซลทามิเวียเรากินอยู่แค่5วันนะครับกิน5วันเหมือนกับโมนูพิราเวียเหมือนแพ็กโซโลวิดที่ใช้รักษาโควิดเลยนะครับนี่ก็กรณีเดียวกันกิน5วันนะแน่นอนตอนนี้ผมเห็นเมืองไทยเนี่ยมีคนไปหาหมอแล้วบอกว่ายาต้านไวรัสเนี่ยมันหมดแล้วนะครับมันจ่ายกันไปหมดแล้วเพราะว่าคนไข้มันเยอะนะครับมีการระบาดของไข้หวัดใหญ่เยอะมากเลยแล้วถามว่าทำไงดีมีคนจ่ายฟาวิพิราเวียมาใช้ได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ฟาวิพิราเวียเนี่ยมันใช้ที่ญี่ปุ่นในกรณีของไข้หวัดใหญ่แล้วก็บางกรณีที่เป็นไข้หวัดใหญ่ที่มันไม่ดีขึ้นด้วยโอซันทามิเวียนหรือทามิฟลูเนี่ยเราก็สามารถใช้ฟาวิได้นะครับใช้ได้เหมือนกันแต่ผลการรักษามันเป็นยังไงเนี่ยนั้นต้องรอดูนะครับเพราะว่าที่อเมริกาเราไม่มีฟาวิพิราเวียผมก็ไม่เคยใช้เพื่อรักษาไข้หวัดใหญ่เหมือนกันแต่ว่าถ้าดูตามรายงานที่มีการใช้จริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับตอนนี้เราพักเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมมาลองดูว่ามีข้อความอะไรที่เป็นคำถามบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะตอบไปบางอันก่อนนะฮะลองดูว่ามีอะไรบ้างวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เป็นชนิดแบบทำจากไข่กับไม่ได้ทำจากไข่นะครับคุณลูกช้างถามมานะครับมันไม่ต่างกันนะครับมันเหมือนกันนะแต่ไข้หวัดใหญ่เนี่ยวัคซีนไข้หวัดใหญ่ถ้ามันเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเราจะต้องฉีด high dose นะครับ high dose เนี่ยมันทำมาจากไข่นะครับคือ high dose เนี่ยมันจะมีปริมาณตัวแอนติเจนของวัคซีนเนี่ยสูงกว่าปกติประมาณสัก4เท่านะครับซึ่งมันจะดีในคนอายุเยอะเพราะว่าคนอายุเยอะเนี่ยจะมีการตอบสนองทางภูมิคุ้มกันเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยต้องใช้แบบ high dose นะแต่ถ้าแพ้ไข่มันก็มีวัคซีนซึ่งทำมาจากอย่างอื่นเหมือนกันเช่นทำจากเซลล์อย่างเงี้ยถ้าทำจากเซลล์ก็สามารถที่จะฉีดได้ในคนที่แพ้ไข่นะหรือบางทีทำเป็นแบบ recombinant คือสังเคราะห์ขึ้นมาจากแบคทีเรียพวกนี้นะครับพวกนั้นก็จะสามารถที่จะใช้ได้ในคนที่แพ้ไข่เหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าเราแพ้ไข่ไม่ต้องกลัวนะครับมันมีวัคซีนให้เราเสมอนะครับต่อให้เราแพ้อะไรสักอย่างที่อยู่ในตัววัคซีนที่เราฉีดเราก็มีวัคซีนสำหรับคนเหล่านั้นที่สามารถฉีดได้โดยที่ไม่มีปัญหานะครับผลข้างเคียงของวัคซีนบางคนนะครับกลัวบอกว่าเฮ้ยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มันจะทำให้เป็นไข้หวัดใหญ่อย่างอเมริกาที่เจอบ่อยเลยคนฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วกลัวบอกว่าเฮ้ยฉีดแล้วมันเป็นฟลูขึ้นมาเป็นไข้หวัดใหญ่ขึ้นมาซึ่งอันนี้ไม่จริงนะครับมันไม่ได้มีเชื้อไวรัสอะไรสักอย่างอยู่ในตัวไวรัสไข้อยู่ในตัววัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับมันเป็นอาการข้างเคียงซึ่งอย่างที่บอกนะครับเหมือนวัคซีนทั่วๆไปอาการข้างเคียงนะบางคนก็มีไข้มีปวดเมื่อยตามร่างกายมีอาการคลื่นไส้อาเจียนหรือกรดไหลย้อนได้ถ้าเกิดคนไหนที่กลัวมากๆเราก็กินยาดักไว้ก่อนได้ครับกินพาราเซตามอลก่อนที่จะไปฉีดได้กินยาลดกรดก่อนที่จะไปฉีดได้แล้วก็กินต่อเนื่องไว้สักพักหนึ่งนะครับอาการเหล่านี้มันก็จะลดลงนะแล้ววัคซีนพวกนี้ถ้าเราฉีดไปแล้วมันจะใช้เวลาสักประมาณ2สัปดาห์กว่าที่เราจะมีภูมิต้านทานเต็มที่นะครับนั้นเรื่องของวัคซีนไข้หวัดใหญ่แบบมีไข่กับไม่มีไข่เนี่ยมันไม่ได้ต่างกันในแง่ของการป้องกันนะครับแล้วถ้าเราแพ้ไข่เราก็ฉีดได้อยู่ดีเพราะมันมีวัคซีนที่ไม่ได้ทำมาจากไข่เหมือนกันนะอ้อตัวถ้าแพ้อาหารทะเลเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะครับสามารถฉีดได้ปกตินะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่สามารถฉีดพร้อมกับวัคซีนอื่นๆได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ภาวะแทรกซ้อนไข้หวัดใหญ่กับผู้สูงอายุก็คือมันมักจะทำให้เกิดไข้หวัดใหญ่ที่ลงปอดนะครับแล้วบางคนเนี่ยมีการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนนะซึ่งอันเนี้ยน่ากลัวมากนะครับเวลาที่เราเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วเนี่ยบางครั้งแบคทีเรียอื่นๆที่เรามีเนี่ยมันจะติดเข้าไปนะครับแล้วเกิดปอดอักเสบนะปอดอักเสบหรือที่เราเรียกว่านิวโมเนียได้นะครับไอ้เชื้อนิวโมเนียนี่มันมาจากไหนตรงนี้ต้องอธิบายเลยเชื้อนิวโมเนียนะครับหรือเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมันไม่ได้ลอยไปลอยมาในอากาศนะครับ มันอยู่ในตัวเรานี่แหละ อยู่ในจมูก อยู่ในปากเรานี่แหละนะครับ แล้ววันดีคืนดีเนี่ยเราสำลักพวกนี้เข้าไปในปอด มันก็เลยทำให้ปอดของเราติดเชื้อนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยเวลาสำลักเนี่ยเราจะไม่รู้ตัว มันไม่ใช่เหมือนเรากินอะไรเข้าไปแล้วเราไอสำลักแบบนั้นนะครับ แต่ว่าเขาจะเรียกว่า micro aspiration ก็คือเป็นการสำลักแบบเล็กๆเลยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งพวกนี้มักจะเกิดในคนที่อายุเยอะนะครับ อายุเยอะหรือคนที่มีโรคกรดไหลย้อนคนที่ไม่สามารถป้องกันทางเดินหายใจของตัวเองได้พวกนี้ก็จะเกิดง่ายนะครับคนที่มีโรคทางระบบประสาทพวกนี้ก็จะเกิดง่ายพอมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับถ้าปอดของเรามันมีการติดเชื้อของไข้หวัดใหญ่อยู่ภูมิต้านทานของเรามันสู้ไม่ได้เกิดการอักเสบไอ้เชื้อพวกนี้ลงไปก็ยิ้มเลยนะครับมันก็ทำให้เกิดปอดอักเสบเพิ่มขึ้นมานอกเหนือไปจากการที่ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่เฉยๆนะครับนั่นคือปัญหาของพวกนี้และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือคนที่ชอบไปหายาฆ่าเชื้อยาแก้อักเสบมากินนะไอ้เชื้อพวกนี้เนี่ยมันจะได้ยาแก้อักเสบของเรายาฆ่าเชื้อไปตลอดชีวิตได้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับเชื้อมันก็เกิดการดื้อยาขึ้นมาแล้วถ้าเราโชคร้ายไอ้เชื้อพวกนี้ที่มันดื้อยามันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วมันไม่ได้ไปไหนนะครับแล้วถ้าเราสำลักมันเข้าปอดเราก็ได้การติดเชื้อดื้อยาเข้ามาในปอดแล้วมันก็รักษาไม่หายเนี่ยคือเป็นความน่ากลัวอย่างมากเลยนะครับ
นั้นหลายคนที่เวลาเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วไปหาหมอเนี่ยนะครับแล้วบอกว่าขอยาฆ่าเชื้อได้ไหมยาฆ่าเชื้อ Amoxi นี่มันเอาไม่อยู่แล้วไปหาหมอก็ต้องจ่าย Augmentin จ่าย Cravit จ่ายตัวที่มันแรงๆไม่งั้นไม่หายขอฉีดยาได้หรือเปล่าพวกเนี้ยเป็นการทำร้ายตัวเองนะครับเป็นการทำร้ายตัวเองนะเพราะว่าการได้ยาฆ่าเชื้อเข้าไปในร่างกายโดยที่ไม่จำเป็นเนี่ยมันจะทำให้แบคทีเรียซึ่งซ่อนอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยถูกคัดเลือกนะครับ ตัวไหนที่มันไวต่อเชื้อต่อยาฆ่าเชื้อมันก็ตายไปแต่ตัวไหนที่มันไม่ไวเนี่ยมันก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยปกติเชื้อในร่างกายเรามีหลากหลายสายพันธุ์แล้วแต่ละสายพันธุ์มันก็จะควบคุมประชากรของสายพันธุ์อื่นๆให้มันไม่ได้เด่นขึ้นมานะครับแต่ถ้าเกิดลองคิดดูมันมีอยู่10ตัวแล้ว9ตัวนี้มันไวต่อยาฆ่าเชื้อแล้วไอ้ปกติเนี่ยเราไม่ได้กินยาฆ่าเชื้อไอ้9ตัวนี้มันก็บอกว่าตัวที่10เฮ้ยอย่าเพิ่มจำนวนนะให้มันคงที่กัน นะครับแต่ถ้าเรากินยาฆ่าเชื้อเข้าไป9ตัวมันตายไอ้ตัวที่10ของเราเนี่ยมันรอดตัวเดียวมันก็จะเพิ่มจำนวนมากมายมหาศาลขึ้นมาแล้วถ้าอยู่ตอนปกติเนี่ยเราไม่เป็นไรหรอกครับแต่ว่าถ้าเราโชคร้ายขึ้นมาเราสำลักเข้าไปตัวนั้นแหละครับที่มันจะทำให้เราติดเชื้อรุนแรงขึ้นมาได้นะครับนั้นก็ต้องระวังส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเกิดปัญหาตอนที่เราอายุน้อยนะครับมันจะไปเกิดปัญหาตอนอายุเยอะๆแล้วเรากำลังอ่อนแออยู่พวกนี้ก็จะทำให้เราติดพวกนี้เข้ามาได้นะครับ คำถามคือเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่เราจะรู้ว่าเราต้องกินยาฆ่าเชื้อล่ะตรงนี้สำคัญแล้วนะครับเมื่อไหร่ที่เราต้องกินยาฆ่าเชื้อก็คือเมื่อเรามีอาการที่สงสัยว่าเรามีการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนยกตัวอย่างเช่นเรามีน้ำมูกที่มันสีเหลืองเขียวนะครับเหลืองเขียวทั้งวันด้วยไม่ใช่เหลืองเขียวเฉพาะตอนเช้านะครับหลายคนบอกว่าตอนเช้ามานี่โอ้โฮสั่งมาน้ำมูกมันเหลืองมันเขียวเลยนะครับแต่พอสั่งไปสักพักมันเริ่มใสแล้วไอ้อย่างเงี้ยไม่ใช่ติดเชื้อไม่ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อนะครับอา เพราะว่าเหตุผลที่มันเป็นสีเขียวสีเหลืองเนี่ยคือมันคั่งมาทั้งคืนนะครับพอมันคั่งมากๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีได้จากการที่มีสารคลอรีนอยู่ในนั้นเยอะๆมันก็เปลี่ยนสีพวกนั้นหรือคนที่มีเสมหะเยอะๆเนี่ยนะครับหรือไปส่องดูแล้วทอนซิลของเรามันเป็นหนองมานะครับพวกเนี้ยจะต้องใช้ยาฆ่าเชื้อนะแต่ถ้านอกเหนือไปจากนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาฆ่าเชื้ออะไรนะครับอืมเอ่อไหนดูซิมีอย่างอื่นไหม อันนี้ถามเรื่องของความแตกต่างระหว่างอินฟลูเอนซากับ Parainfluenza เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับว่ามันเป็นคนละเชื้ออาการสามารถเป็นคล้ายกันได้แล้วParainfluenza เนี่ยมันไม่มียาที่ใช้ในการฆ่ามันนะครับแตกต่างจากอินฟลูเอนซานะครับมีข้อห้ามใดๆไม่ให้ผู้สูงอายุ76ปีในการฉีดวัคซีนป้องกัน Pneumococcus 13และ26ชนิดไหมไม่มีครับแต่ Pneumococcus มันไม่มีแบบ26ชนิดนะครับ ไม่มีนะครับมันมีแต่10เดี๋ยวนี้มันมี13 18 20แล้วก็23ชนิดนะครับมันจะไม่เหมือนกันไม่มีข้อห้ามใดๆแล้วก็ควรจะฉีดด้วยถ้าเกิดว่าเราอายุเกิน65ปีนะครับหรือว่ามีโรคประจำตัวอะไรที่เป็นเรื้อรังนะครับควรจะฉีดวัคซีนป้องกันปอดอักเสบจากเชื้อ Pneumococcus นะครับบางคนเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินวัคซีนป้องกันปอดอักเสบวัคซีนป้องกันการติดเชื้อในกระแสเลือดมันก็คือไอ้วัคซีนตัวนี้แหละครับวัคซีนป้องกัน Pneumococcus แต่ต้องย้ำนะครับว่าวัคซีนตัวนี้เนี่ยมันป้องกันเฉพาะเชื้อ Pneumococcus ซึ่งรวมอยู่ในตัววัคซีนนะครับมันไม่ได้ป้องกันการติดเชื้อในกระแสเลือดที่เกิดจากเชื้อชนิดอื่นนะครับแล้วมันก็ไม่ได้ป้องกันปอดอักเสบที่เกิดจากเชื้อชนิดอื่นด้วยหมายความว่าต่อให้ท่านฉีดวัคซีนนี้เข้าไปแล้วท่านก็ยังสามารถติดเชื้อในกระแสเลือดได้ยังสามารถเกิดปอดอักเสบได้อยู่แต่เป็นจากเชื้อชนิดอื่นนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ด้วยเนาะ เด็กเล็กกับผู้สูงอายุเนี่ยก็จะรุนแรงได้พอๆกันนะครับเด็กเล็กเนี่ยทางเดินหายใจเขาเล็กอยู่นะครับแล้วก็บางคนเนี่ยภูมิต้านทานเขายังโตไม่เต็มที่นะเวลาป่วยด้วยเรื่องเชื้อพวกนี้ก็จะเป็นอาการหนักได้เราจะเห็นว่าเด็กบางคนเนี่ยป่วยทีไรก็ต้องไปโรงพยาบาลพ่นยาทุกครั้งเลยนะฮะเพราะว่าทางเดินหายใจของเขามันเล็กนิดเดียวนะครับดังนั้นเวลาที่มีการอักเสบเนี่ยแค่เล็กอยู่แล้วมันตีบไปเลยอะมันก็หายใจไม่ได้ถูกไหมครับ เชื้อพวกนี้เป็นเชื้อทางเดินหายใจมันเข้าทางเดินหายใจทางจมูกทางปากลงไปในหลอดลมมันก็เกิดหลอดลมอักเสบนะครับหลอดลมอักเสบมีเสมหะมีการบวมนะฮะก็จะต้องใช้ยาขยายหลอดลมนะพวกนี้ก็จะเจอได้เรื่อยๆนะครับอืมอย่างอื่นมีอะไรไหมเพิ่งมีคนในบ้านติดเชื้อแบคทีเรียทางเดินหายใจนะครับมีไข้สูง5 วันไม่ไอไม่จามไม่มีน้ำมูกนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีในการแยกอันหนึ่งเหมือนกันของการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ แบคทีเรียเนี่ยโดยทั่วไปเวลาติดเข้าไปที่มีเจ็บคอเนี่ยถ้ามีอาการเจ็บคอมากๆนะครับ
แล้วมีอาการอื่นๆก็คือมันจะไม่มีน้ำมูกนะครับถ้าไม่มีน้ำมูกมีแต่เจ็บคออย่างเดียวมีไข้มือแล้วมันเจ็บมากๆพวกนี้นะครับก็จะสามารถบอกได้ว่าน่าจะเป็นจากแบคทีเรียนะครับแต่ถ้าน้ำมูกใสๆเยอะๆอย่างเงี้ยให้เราสงสัยไว้ก่อนว่ามันเป็นจากไวรัสนะครับแล้วถ้าเป็นจากแบคทีเรียเนี่ยมักจะต้องใช้ยาฆ่าเชื้อนะครับ จริงๆผมก็เคยทำคลิปเรื่องของการเจ็บคอเกิดจากอะไรได้บ้างนะครับแล้ววิธีในการแยกว่าแบบไหนต้องกินยาฆ่าเชื้อกับแบบไหนไม่ต้องกินนะสามารถไปดูได้นะบางคนเนี่ยบอกว่าขอกินยาฆ่าเชื้ออย่างที่บอกนะไปหาหมอแล้วบังคับหมอด้วยว่าถ้าไม่ใช่ยาฆ่าเชื้อเนี่ยไม่หายนะครับเคยไปมาหลายหมอแล้วมันไม่หายแล้วมันเป็นหนักทุกทีคนพวกเนี้ยกำลังฆ่าตัวเองทางอ้อมอยู่เดี๋ยวเวลาถ้าอายุเยอะๆแล้วเชื้อมันดื้อยาขึ้นมาเนี่ยมันรักษาไม่ได้หรอกครับด้วยยาฆ่าเชื้อท่านต้องไปนอนโรงพยาบาลแล้วให้ยานะครับแล้วหลายคนเนี่ย คือเคยมาถามผมเรื่อยๆนะบอกว่าเนี่ยมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่เขาแก่แล้วเนี่ยบอกว่าติดเชื้อลงปอดเป็นเชื้อดื้อยาเชื้อมันมาจากไหนไม่ต้องสงสัยแล้วนะครับเชื้อมาจากตัวเองเนี่ยแหละครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยได้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ไปขอยาฆ่าเชื้อมากินนะกับอีกแบบหนึ่งคือป่วยหนักจนกระทั่งเข้าโรงพยาบาลเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ดูแลตัวเองดีพอสมควรนะครับพอเข้าโรงพยาบาลปุ๊บมันก็จะติดเชื้อที่อยู่ในโรงพยาบาลได้ซึ่งเชื้อในโรงพยาบาลเนี่ยมันเป็นเชื้อดื้อยาเสียส่วนใหญ่เพราะว่ามันก็รวมเอาคนเชื้อที่มีเชื้อดื้อยาทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ในที่เดียวกันนะครับอานั่นก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับอืม เดี๋ยวลองดูมีอะไรอีกจำเป็นต้องฉีดยาวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่แค่ไหนผมว่าจำเป็นมากนะครับแล้วก็แนะนำอย่างที่บอกว่าตั้งแต่อายุ6ขวบขึ้นไปเนี่ย6เดือนขึ้นไปสามารถฉีดได้แล้วก็ควรจะฉีดทุกปีนะครับเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงเชื้อไปเรื่อยๆนะครับฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาแล้วจะไปฉีดวัคซีนโควิดต่อไม่ต้องเว้นระยะนะครับฉีดพร้อมกันได้เลยนะครับอืม ไข้หวัดใหญ่กับไข้หวัดธรรมดาอย่างที่บอกนะครับมันอาจจะแยกกันไม่ได้นะครับอาการมันเหมือนกันได้เป๊ะเลยนะครับทำให้คนเป็นกันเยอะก็พวกนี้มันระบาดง่ายนะครับอยู่ใกล้กันก็ระบาดได้แล้วนะครับติดทางละอองฝอยเหมือนกันเหมือนกับโควิดเนี่ยนะครับติดกันเป๊ะเลยนะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่จะออกตัวใหม่มาทุกปีนะครับทราบได้อย่างไรว่าเป็นไข้หวัดใหญ่เขาต้องเอาเลือดไปเพาะเชื้อหรือเปล่าไม่ครับไข้หวัดใหญ่เนี่ยเราสามารถเทสต์ได้เหมือน PCR เหมือนกับกรณีของโควิดเป๊ะเลยเราไม่ตรวจจากเลือดนะครับเราตรวจจากไอ้จมูกหรือคอของเรานี่แหละครับ เคยเจอผู้ป่วยภูมิแพ้อากาศน้ำมูกไหลบ่อยๆแล้วเป็นไข้หวัดใหญ่เคยครับเคยก็ไม่ได้แปลกอะไรคนพวกนี้นะครับคือถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีอาการภูมิแพ้เนี่ยแล้วก็น้ำมูกไหลอยู่แล้วนะครับแล้วถ้าเราไปเจอไข้หวัดใหญ่ขึ้นมามันก็จะหนักขึ้นนะครับแต่คนไหนที่คิดว่าตัวเองเฮ้ยมันเป็นภูมิแพ้หรือเป็นไข้หวัดใหญ่ให้เราสังเกตอย่างหนึ่งถ้าเมื่อไหร่เรามีไข้เนี่ยไม่ใช่ภูมิแพ้แน่ๆแล้วนะครับถ้ามีไข้นะมันต้องเป็นการติดเชื้ออะไรเข้าไปสักอย่างในร่างกายเพราะว่าถ้าภูมิแพ้เราไม่ควรจะมีไข้เลยนะครับแล้วน้ำมูกที่เกิดจากภูมิแพ้เนี่ยนะครับ มันไม่ควรจะมีแสบจมูกแสบตาอะไรพวกนี้เยอะหรือเจ็บคอเยอะๆอย่างเงี้ยไม่ควรจะเป็นจากภูมิแพ้นะครับภูมิแพ้มันอาจจะมีเจ็บคอได้เล็กๆน้อยๆแต่มันจะไม่มากนะครับแล้วมันก็ไม่ควรจะมีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับพวกเนี้ยภูมิแพ้ไม่เป็นนะครับเราต้องสงสัยแล้วถ้าเรามีอาการพวกนี้ต้องเป็นจากการติดเชื้อสักอย่างแน่ๆนะครับอืมฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ต้องเป็น5สายพันธุ์ไหมมันมีแค่4สายพันธุ์มันยังไม่มีสายพันธุ์ที่5นะครับ สามารถนอนเฝ้าผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่ได้หรือเปล่านะครับจริงๆก็ไม่ควรนะครับแต่ถ้าจะเฝ้าจริงๆก็ต้องใส่หน้ากากไว้เพราะมันติดง่ายนะครับเราอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็ติดได้นะครับมันอาจจะไม่ขนาดโควิดแต่มันก็ติดได้อยู่ดีนะครับต่อให้ฉีดวัคซีนแล้วมันก็ติดได้นะอย่างที่บอกแต่วัคซีนมันช่วยบรรเทาอาการไม่ให้มันหนักนะครับ เมื่อโควิดระบาดที่ผ่านมามีกระแสเนี่ยผิดส่วนใหญ่นะครับบอกไว้เลยเมื่อผมได้ยินคำว่ากระแสเนี่ยมักจะโกหกนะครับเคยมีกระแสว่าโควิดรวมถึงไข้หวัดใหญ่2009มันพัฒนามาจากไข้หวัดสเปนอันนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่าไม่จริงครับนะคนละอย่างโควิดกับไข้หวัดใหญ่เป็นเชื้อคนละประเภทอยู่แล้วมันพัฒนามาจากกันและกันไม่ได้นะครับเหมือนกับการที่บอกว่าเอ่อคนเราจะพัฒนาไปเป็นช้างในอนาคตมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วมันคนละสายพันธุ์นะครับอา ไข้หวัดใหญ่สเปนกับไข้หวัดใหญ่ธรรมดาเนี่ยมันอาจจะพัฒนามาถึงกันและกันได้นะครับเพราะว่าแน่นอนว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์นะครับมันก็จะทำให้เกิดการระบาด
อืมอย่างที่บอกถ้าเกิดว่ามีคนถามเรื่องของอาการมาเพื่อที่จะแยกว่าหวัดธรรมดากับไข้หวัดใหญ่มันเป็นยังไงเนี่ยมันแยกจากกันไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วไข้หวัดใหญ่อะมักจะมีอาการหนักกว่าไข้หวัดธรรมดานะครับไข้หวัดใหญ่มักจะมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายเบื่ออาหารอ่อนเพลียมากกว่าไข้หวัดธรรมดานะครับมากกว่าเฉยๆแต่ก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นแบบนี้เสมอไปนะครับ ไข้หวัดใหญ่อยู่ในตัวเราประมาณ2 สัปดาห์เหมือนวัคซีนโควิดก็ประมาณนั้นนะครับภูมิของตัววัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยอยู่ประมาณสัก6เดือนแล้วมันก็จะหายไปนะครับเราก็เลยต้องฉีดเพิ่มแล้วส่วนใหญ่เนี่ย6เดือนก็เพียงพอที่จะป้องกันไม่ให้เราเป็นอาการหนักในช่วงที่เกิดไข้หวัดใหญ่ระบาดนะครับเพราะว่าไข้หวัดใหญ่มันจะระบาดเป็นช่วงมันไม่ได้ระบาดทั้งปีนะครับ การสั่งน้ำมูกแรงๆนะครับเมื่อเป็นหวัดเชื้อโรคจะย้อนไปติดเชื้อในถุงโพรงไซนัสไม่ได้ครับมันไม่ได้ทำให้เกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าบางคนสั่งน้ำมูกแรงแล้วมันก็จะมีอาการหูอื้อเจ็บหูขึ้นมาเพราะว่าไอ้ท่อที่มันเชื่อมระหว่างโพรงจมูกเรากับหูชั้นกลางเนี่ยมันก็อักเสบอยู่ในช่วงที่เรากำลังเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะครับมันจะตันนะครับโดยปกติมันควรจะต้องเปิดตลอดเวลาเพื่อปรับความดันถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมันบวมมันตันอะไรเงี้ยความดันมันในหูกับในโพรงจมูกของเราเนี่ยมันก็ปรับไม่ได้พอมันปรับไม่ได้ก็จะเกิดอาการหูอื้อปวดหูขึ้นมานะครับแล้วบางกรณีเนี่ยเวลามันตันเนี่ยนะครับมันมีการอักเสบแล้วมันมีเชื้อโรคที่อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับเชื้อโรคพวกเนี้ยนะโดยทั่วไปถ้าท่อมันเปิดอยู่นะมันควรจะต้องระบายออกข้างนอกได้แต่ถ้ามันปิดมันระบายไม่ได้เชื้อโรคมันจะเติบโตขึ้นแล้วบางคนกลายไปเป็นหูชั้นกลางอักเสบได้โดยเฉพาะในเด็กนะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยไอ้ท่อพวกเนี้ยมันก็จะเจริญเติบโตได้ไม่เท่ากับผู้ใหญ่ก็จะเกิด ว่าเด็กเขามีอาการปวดหูขึ้นมาหูชั้นกลางอักเสบแต่ถ้าเป็นในเด็กเล็กเนี่ยก็จะบอกเราไม่ได้ใช่ไหมว่าปวดหูเพราะเขาพูดไม่ได้นะครับเด็กพวกเนี้ยเวลามีหูชั้นกลางอักเสบนะครับมันก็จะมีอาการหงุดหงิดง่ายเลยหงุดหงิดนะครับบางคนก็แบบถูหูอย่างเงี้ยนะครับเหมือนถ้าเคยเห็นหมาที่ถูหูก็จะเป็นแบบนั้นบางคนก็จะร้องไห้งอแงตลอดเวลาทำอะไรก็ไม่หายนะครับอันนี้ต้องไปตรวจดูหูด้วยบางคนก็เป็นหูชั้นกลางอักเสบก็เป็นแบบนั้นถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยมันแก้วหูมันทะลุมีเลือดมีหนองออกมาด้วยนะครับ ต้องไปดูนะหายจากไข้หวัดสามารถฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้เลยครับไม่ได้มีปัญหานะครับสามารถถ้าถ้าเราไม่มีอาการอะไรแล้วนะครับอาการปกติฉีดได้เลยนะครับการแพร่ระบาดของเชื้อ Legionnaires ในสมัยนั้นถือว่าอันตรายหรือเปล่าตอนนี้ก็ยังอันตรายอยู่ครับเชื้อ Legionnaires มันเป็นเชื้อแบคทีเรียตัวหนึ่งนะครับที่มันเป็นมันไม่ใช่ไวรัสนะครับไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ไม่ใช่อะไรเลยนะครับมันเป็นเชื้อตัวหนึ่งนี่แหละนะ ซึ่งมันทำให้เกิดปอดอักเสบที่แบบรุนแรงมากๆจนถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับแล้วก็มีการรักษาพิเศษด้วยนะแต่ตัวนี้โชคดีที่มันไม่ได้แพร่ง่ายเหมือนกับเชื้อทั่วๆไปที่เราเจอนะครับแต่ว่าเชื้อ Legionnaires เนี่ยบางทีเราไปเจอระบาดทีหนึ่งเนี่ยอย่างอเมริกามันมีการระบาดในซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเงี้ยนะครับคือไอ้ตัวสปริงเกอร์ตัวที่พ่นน้ำตรงโซนที่มันมีผักเยอะๆเนี่ยบังเอิญมันมีหัวหนึ่งที่มันมีติดเชื้อแล้วมันก็พ่นไอ้เชื้อนี้ลงไปในผักแล้วคนก็ไปเอาผักนั้นมากินติดเข้าไปเลยแล้วก็พวกนี้ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อเท่านั้นไม่ใช้ยาฆ่าเชื้อบางคนตายเลยนะครับมันอาการหนักเลยนะเอ่อวัคซีนไข้หวัดใหญ่ถ้าจะไปฉีดก่อนก็ฉีดได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ถ้าป่วยด้วยไข้หวัดแต่ไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะครับดูที่อาการเป็นหลักเลยแล้วก็ดูที่ความเสี่ยงของร่างกายอย่างที่เมื่อกี้บอกว่าเราไม่สามารถแยกอาการไข้หวัดใหญ่ออกจากอาการไข้หวัดจากไวรัสชนิดอื่นๆได้เลยนะครับมันเหมือนกันได้นะฮะวิธีก็คือข้อแรกเราดูว่าความเสี่ยงของเราในการที่จะเป็นโรครุนแรงมีหรือเปล่าเช่นอะไรบ้างเช่นเด็กน้อยหรือเปล่านะครับเด็กเล็กเลยอายุเกิน65ไปปีไหมอ้วนมากหรือเปล่านะครับมีโรคเบาหวาน เยอะๆที่คุมไม่ได้โรคหัวใจโรคปอดโรคไตอะไรที่เป็นเรื้อรังทั้งหลายแหล่ภูมิต้านทานบกพร่องหรือเปล่าเราสำรวจตัวเองก่อนมีหรือไม่มีถ้ามีต้องไปตรวจนะครับอย่าไปรักษาด้วยตัวเองเพราะว่ามันเสี่ยงนะครับเราฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าถ้าไม่ฉีดมีโอกาสที่จะเป็นหนักได้ข้อต่อมาคือถ้าเราไม่มีความเสี่ยงอะไรพวกเมื่อกี้ละเราฉีดวัคซีนแล้วเรามีอาการพวกนี้ขึ้นมามีไข้มีเจ็บคอปวดเมื่อยตามร่างกายน้ำมูกใสๆนะครับไอมีจามเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วสงสัยว่าเฮ้ยเราเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่า ถ้าเราไม่มีอาการอะไรที่หนักนะครับเรายังพอกินข้าวได้ดีอยู่นะครับเรานอนพักเฉยๆอันนี้ไม่มีปัญหาไม่ต้องใช้ยาทั้งสิ้นนะครับใช้ยาบรรเทาอาการธรรมดาก็พอไม่ต้องใช้ยาต้านไวรัสไม่ต้องไปตรวจอะไรให้เสียเวลานะครับอาและเราไม่ต้องจ่ายยาต้านไวรัสในทุกคนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นประเด็น drama เหมือนในตอนโควิดอีกแหละคือเวลาไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าเฮ้ย
หมอไม่จ่าย Paxlovid ไม่จ่าย Molnupiravir แล้วมันจะหายเหรอหายครับโดยทั่วไปเนี่ยถ้าอาการไม่เยอะความเสี่ยงไม่มีเราก็ไม่ให้ยาต้านไวรัสอยู่แล้วนะครับไข้หวัดใหญ่ก็เหมือนกันเราก็ไม่ได้ให้ยาต้านไวรัสทุกเคสนะเราให้เฉพาะคนที่มีความเสี่ยงหรือคนที่อาการหนักๆเท่านั้นเองที่เราจะให้นะครับตรงนี้ก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้ไว้เผื่อไว้ด้วยนะครับว่าไม่จำเป็นจะต้องให้ยาต้านไวรัสในทุกคนนะครับฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาแล้วดีแล้วครับมีคนต่อต้านวัคซีนไข้หวัดใหญ่หรือเปล่ามีครับคือคนที่เขาต่อต้านวัคซีนต่างๆเนี่ยเขาก็เยอะแยะไปหมดนะครับเขาก็ต่อต้านไปทุกวัคซีนเลยนะซึ่งพวกนี้ก็มันมีอยู่ทุกยุคทุกสมัยแล้วนะครับตั้งแต่สมัยโบราณที่เริ่มมีวัคซีนเรื่องของฝีดาษนะครับตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วก็มีคนต่อต้านนะครับแต่ก็มันก็แล้วแต่เขานะครับคือถ้าเขาต่อต้านเขาติดขึ้นมามันก็เป็นชีวิตของเขานะเราก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะไหนๆเราก็บอกว่าถ้าบางคนเราไม่ต้องใช้ยาต้านไวรัสแล้วเราทำยังไงล่ะนะครับอย่างนี้เลยครับการปฏิบัติตัวในคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะต้องใช้ยาต้านไวรัสหรือไม่ต้องใช้ยาต้านไวรัสก็ตามนะครับมันมีสิ่งที่คล้ายกันอย่างแรกคือเราต้องพักให้เพียงพอเลยอย่างที่สองดื่มน้ำให้เพียงพอเมื่อไหร่ที่เราขาดน้ำเนี่ยอาการมันจะหนักขึ้นเราก็จะเพลียมากขึ้นถ้าเรากินน้ำไม่ได้กินอาหารไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเราลองไปกินพวกเกลือแร่เสริมได้เช่นเกลือแร่ที่เขากินในท้องเสียเนี่ยสามารถกินได้นะครับไม่ได้ห้ามอะไรเลยต่อให้เราไม่มีท้องเสียมันก็กินเข้าไปได้อยู่ดีอย่างน้อยมันก็จะทำให้เรามีพลังนะครับมีกำลังบ้างจะได้ไม่เพลียจนเกินไปนะครับน้ำสำคัญมากนะครับอาหารเนี่ยคือบางคนเจ็บคอเยอะมันเจ็บคอมันบาดคอนะครับกินไม่ได้ก็แนะนำว่าให้กินเป็นมื้อเล็กๆเอาอะไรที่มันเคี้ยวง่ายย่อยง่ายนะครับแต่ว่าลองกินให้บ่อยขึ้นดูนะฮะแทนที่จะกิน3มื้อเราลองเปลี่ยนไปกินสัก5มื้อแต่ว่าแทนที่จะกินทั้งจานเนี่ยเราอาจจะกินเสี้ยวหนึ่งของจานอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้เรากลืนลงไปได้ง่ายนะครับแล้วก็เราได้รับพลังงานที่เพียงพอรวมทั้งเราจะได้ไม่อาการเยอะจนเกินไปบางคนเนี่ยกินเข้าไปเยอะๆมันอ้วกนะครับท้องมันยังไม่รับอยู่นะมันก็จะกินไม่ได้กินของย่อยยากก็จะไม่สบายท้องนะฮะแล้วเรากินของที่ย่อยง่ายๆข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยโจ๊กหรืออะไรก็แล้วแต่เคี้ยวให้ละเอียดนะครับแล้วก็กินนะบางคนบอกว่าเฮ้ยเป็นไข้หวัดใหญ่เจ็บคอก็ห้ามกินน้ำแข็งห้ามน้ำเย็นจริงหรือเปล่าคือส่วนใหญ่นะครับไม่ได้จำเป็นต้องห้ามอะไรแต่อย่างใดกินได้ผมก็ยังกินนะช่วงที่ผมเป็นผมก็กินน้ำแข็งตามปกติแต่มีแต่นะครับถ้าคนไหนกินน้ำเย็นแล้วไอเยอะเนี่ยอย่าไปกินน้ำเย็นกินน้ำอุณหภูมิห้องนะมันจะช่วยได้แต่สำหรับคนที่ไม่ได้ไอเยอะกินเข้าไปก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างอย่างใดนะครับกินน้ำเย็นก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับผมกินน้ำเย็นมันรู้สึกสบายตัวกว่าเพราะว่าในช่วงนั้นมันเวลาคอเราเจ็บๆเนี่ยถ้าได้อะไรเย็นๆเข้าไปเนี่ยมันจะรู้สึกสบายคอนะสำหรับผมนะมันก็เหมือนกับการที่เรามีแผลอักเสบอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็อยากจะเอาอะไรเย็นๆมาแปะมันนะครับนั่นก็คือเหตุผลเดียวกันกับการที่เราสามารถใช้น้ำเย็นพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับนี่คือการปฏิบัติตัวนะพักให้พอกินให้พอนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยสำคัญมากๆนะครับทีนี้เรื่องของการใช้ยาบรรเทาอาการยาอะไรบ้างที่เราจำเป็นจะต้องใช้นะครับอันแรกน้ำมูกเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับยาลดน้ำมูกโดยทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ซึ่งมันมีแบบยากินแล้วก็ยาพ่นจมูกตรงนี้จะมีความแตกต่างกันละนะครับข้อแรกยาแบบกินยาแบบกินเนี่ยจะตัวที่ได้ผลนะครับจะเป็นตัวที่กินแล้วง่วงนะตัวที่กินแล้วง่วงเช่นยา CPM chlorpheniramine ตัวเนี้ยนะครับแต่ยาแก้แพ้ที่มันกินแล้วไม่ง่วงจะไม่ได้ผลฟังไว้เลยนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยไปเอายาพวกนั้นมากินหรือหลายๆครั้งหมอนี่แหละครับเป็นคนจ่ายแล้วมันไม่ได้ผลผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหมอคนพวกนั้นนะเขาจ่ายตัวพวกนั้นทำไมนะฮะคือเขาไม่ได้เรียนมาหรือว่าเขาลืมสิ่งที่เรียนไปเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ผลนะตัวที่ได้ผลเนี่ยคือตัวที่กินแล้วง่วงเนี่ยอย่าง CPM อย่างเงี้ยได้ผลนะครับแต่ถ้าคนที่ไปกินตัวอื่นๆเช่นกิน Loratadine นะครับกิน Aries กิน Zisol นะครับ Cetirizine พวกเนี้ยมันไม่ได้ผลนะฮะมันไม่ได้ช่วยลดน้ำมูกอะไรแต่อย่างใดกินไปก็เปลืองตังค์เปล่าๆนะครับเราไปกินตัวที่มันง่วงเนี่ยมันจะช่วยลดน้ำมูกเราได้มากกว่านะครับหรือบางคนกินไอตัวActifed ซึ่งมันมียาไตรโพลิดีนบวกกับซูโดเอฟริดีนซึ่งตอนนี้ไม่รู้หาซื้อได้อีกหรือเปล่านะครับที่เมืองไทยเพราะว่ารู้สึกมัน
มีปัญหาอยู่ช่วงหนึ่งว่าตัวซูโดเอฟิดินเอาไปทำเป็นยาเสพติดกินนะครับก็ถ้าหาได้นะก็ไอยาพวกนี้ก็จะสามารถช่วยได้เหมือนกันนะครับไตรโพลิดินมันก็จะกินแล้วง่วงหน่อยนะครับตัวซูโดเอฟิดินมันจะทำให้ตัวจมูกเรามันหายตันนะครับก็จะช่วยเรื่องของการคัดจมูกได้นะนี่เป็นพวกยากินแต่บางคนอยากจะใช้ยาพ่นจมูกยาพ่นจมูกที่ทำให้จมูกมันโล่งนะครับแล้วก็ไม่มีน้ำมูกเนี่ยตัวที่เราได้ยินบ่อยๆเลยแล้วผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับก็คือตัวที่ชื่อว่าออกซิเมทาโซลีนนะหรือถ้าเมืองไทยน่าจะยี่ห้อไอรีอาดินพวกนี้คือใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่อย่าใช้เกิน3วันนะเพราะว่าถ้าใช้เกิน3วันแล้วเนี่ยจมูกจะยิ่งตันกว่าเดิมอีกนะครับใช้ได้แค่ช่วง 2-3 วันแรกแล้วก็พอนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับตัวนี้ออกซิเมทาโซลีนนะครับ3วันพออย่าใช้เกินนั้นนะครับยาพ่นจมูกแก้แพ้ไม่ต้องใช้ครับมันไม่ได้ผลนะพวกสเตียรอยด์พ่นจมูกเนี่ยไม่ต้องใช้นะฮะใช้อย่างอื่นดีกว่านะครับถ้าจะใช้ก็ออกซิเมทาโซลินอีกตัวหนึ่งซึ่งสามารถใช้ได้แต่ว่าไม่ค่อยมีหมอคนไหนจ่ายแล้วก็ไม่ค่อยมีคนรู้ด้วยนะครับคือตัวที่ชื่อว่าไอปราโทเปียมตัวนี้สามารถใช้ระยะยาวได้มันปลอดภัยกว่าแล้วมันก็ทำให้จมูกเราหายตันน้ำมูกมันหายด้วยนะครับเป็นยาพ่นจมูกนะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งซึ่งใช้ได้นะนี่คืออาการของจมูกแล้วบางคนถามว่าล้างจมูกได้ไหมล้างแล้วไอ้เชื้อไข้หวัดใหญ่มันจะทะลุเข้าไปในสมองเราหรือเปล่าล้างได้ครับเชื้อมันไม่ได้ทะลุไปไหนนะครับเราก็ล้างตามปกตินะครับแล้วจริงๆมันดีด้วยนะครับทำให้จมูกของเราโล่งขึ้นนะฮะการใช้ยาแก้ไอจะมีปัญหาไหมเพราะว่าตอนที่เป็นโควิดระบาดเนี่ยมีคนคิดว่าเฮ้ยเรากินยาแก้ไอเนี่ยไปกดการไอมันทำให้เชื้อมันติดอยู่ในปอดง่ายขึ้นหรือเปล่านะครับก็ไม่มีความจริงที่เป็นเช่นนั้นนะครับยาแก้ไอเราสามารถที่จะใช้ได้นะแต่ว่ายาแก้ไอเนี่ยให้ใช้แบบธรรมดาพอยกตัวอย่างเช่นยา Dextromethorphan เนี่ยครับมันเป็นยากดการไอแต่มันไม่ได้กดมากๆนะครับซึ่งสามารถที่จะใช้ได้นะครับ Dextromethorphan ใช้ได้นะครับแต่ถ้าต้องไปกินแบบยาที่มันกดการไอไปเลยเช่นโคเดอีนเนี่ยไม่แนะนำนะครับเป็นยาเสพติดตัวหนึ่งซึ่งผมจะไม่จ่ายเด็ดขาดนะครับถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่เพราะว่าต่อให้ท่านไอยังไงมันไม่ควรจะต้องถึงขั้นนี้พวกนั้นต้องเป็นคนที่เป็นไอจากโรคมะเร็งที่ผมจะจ่ายนะครับถ้าเป็นไอจากทั่วไปเนี่ยเราไม่จ่ายนะฮะหรือถ้าคนไหนมีเสมหะแล้วเสมหะมันใสๆอยู่อย่างนี้ครับเราก็กินยาลดเสมหะทั่วไปได้ยกตัวอย่างเช่นยาไกวเฟนาซินอย่างนี้เป็นต้น บางคนอยากกินยาบรอมเฮกซีนแอมบร็อกซอลก็สามารถที่จะกินยาพวกนั้นได้นะครับดังนั้นเนี่ยนะยาน้ำมูกยาเรื่องของเสมหะต่อไปเรื่องของเจ็บคอเรากินยาอะไรได้เจ็บคอได้บ้างนะครับบางคนจะใช้เป็นยาอมซึ่งมันสามารถที่จะมีการทำให้คอมันสบายขึ้นยาอมที่มันมียาชานิดหน่อยเช่นยาซีพาคอลนะครับพวกนี้หรือบางคนมียาพ่นคอที่มันมียาชาหรือเมนทอลอะไรบ้างทำให้คอมันสบายขึ้นนะครับก็ใช้ยาพวกนั้นได้นะแต่ยาที่ใช้ช่วงโควิดนะครับยาพวกที่มีโฆษณา propolis อะไรเงี้ยยาที่มันทำมาจากผึ้งนะครับพวกนั้นไม่ช่วยนะครับไม่ช่วยแต่อยากจะใช้ก็ได้ไม่ได้อันตรายอะไรแต่มันไม่ช่วยให้แล้วกันนะฮะยาที่ช่วยทำให้คอมันหายเจ็บเนี่ยก็คือมีแค่ยาชาพวกนี้ที่มันช่วยได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งยาตัวหนึ่งชื่อว่า Difflam นะครับ Difflam เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยทำให้คอมันสบายขึ้นได้นะครับมันเป็นการลดการอักเสบที่คอได้นะตัวนั้นก็สามารถใช้ได้ต่อมายาลดไข้ยาลดไข้ที่แนะนำให้ใช้มีอยู่ตัวเดียวเลยคือพาราเซตามอลนี่แหละนะผมไม่ได้แนะนำให้ใช้ตัวอื่นนะครับเช่นไอบูโปรเฟนนาโพรอกเซนหรืออะไรอย่างอื่นเหตุผลมันคือดังนี้นะครับไอบูโปรเฟนเนี่ยหรือยากลุ่ม non-steroidal anti-inflammatory drug หรือ NSAID พวกนี้นะครับถ้าไปกินในคนที่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่พวกนี้นะโดยเฉพาะในเด็กนะโชคร้ายขึ้นมาเนี่ยตับมันวายได้นะฮะตับวายเลยแล้วคือถ้าตับวายเนี่ยมันรักษายากมากบางคนก็ตายเหมือนกันนะครับอันนี้มันจะมีชื่อพิเศษเลยชื่อว่า Reye syndrome REYE หรือบางคนอ่านว่า Rey syndrome แต่ผมอ่านว่า Reye syndrome นะครับคือถ้าคนไหนที่เป็นไข้เยอะๆในเด็กเนี่ยนะครับแล้วก็กินไอบูโปรเฟนเพื่อลดไข้เนี่ยบางคนถ้าโชคร้ายกลายไปเป็นอย่างนี้แล้วมันไม่มีทางป้องกันได้นะครับมันเป็นแล้วเป็นเลยนะแล้วก็ต้องไปเสี่ยงเสียชีวิตว่าเป็นโรคตับอะไรแทรกซ้อนขึ้นมานะครับในผู้ใหญ่เป็นได้เหมือนกันแต่โอกาสน้อยกว่าในเด็กนะครับยังไงก็ตามก็ไม่ได้แนะนำให้ทานตัวพวกนี้อยู่ดีเพราะว่าในคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันเพลียมันไม่ค่อยกินอาหารอยู่แล้วถูกไหมครับถ้าเรากินไอบูโปรเฟนหรือเอนเซดพวกนี้เข้าไปมันกัดกระเพาะได้บางคนก็จะมีอาการโรคกระเพาะกำเริบคลื่นไส้อาเจียนนะครับหรือคนไหนที่
มีโรคประจำตัวอย่างอื่นที่เลือดออกง่ายก็จะเกิดปัญหาพวกนั้นขึ้นมาได้งั้นก็จะไม่ค่อยแนะนำยาในกลุ่มนี้ถ้าจะแนะนำก็เป็นยาพาราเซตามอลพอนะครับแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้ามันเป็น NSAID กลุ่มที่ไม่กัดกระเพาะกินได้ไหมเช่นแบบเราไปขอกิน Arcoxia ได้ไหมกินตัวอื่นๆอะไรได้ไหมCelebrex ได้ไหมก็จะกินก็กินได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันจะได้ผลข้างเคียงอย่างอื่นมาที่มันนอกเหนือจากพาราเซตามอลนะครับงั้นยาที่แนะนำก็จะมีอยู่4กลุ่มเนี่ยแหละยาลดไข้นะครับยาแก้เจ็บคอยาลดน้ำมูกนะครับหรือยาที่ทำให้ไม่คัดจมูกแล้วก็ยาลดการไอนะครับเป็นยา4ตัวที่ต้องมีนะนอกเหนือจากนั้นท่านจะใช้อะไรก็ได้บางคนอยากจะให้มีเครื่องทำไอน้ำมาไว้ในห้องไหมจะได้ให้จมูกมันโล่งๆจะใช้วิกซ์ใช้เมนทอลอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้พวกนั้นนะครับเพื่อบรรเทาอาการนะครับเดี๋ยวเราดูซิว่ามีอะไรไหมเป็นโควิดรอบ2มีอาการไอเจ็บคอนิดหน่อยไข้อ่อนแล้วมีอาการเหมือนก้อนคาในคอไม่ปกตินะครับก็ต้องไปตรวจดูนะครับถ้ามีอาการเหมือนก้อนคาในคอมันอาจจะมีก้อนคาในคอจริงๆก็ได้นะครับโรงพยาบาลรัฐไม่มีการตรวจไข้หวัดใหญ่ให้ยาไปเลยตามอาการไม่ได้มีผลเสียอะไรครับแต่ต้องแน่ใจว่ามันเป็นไข้หวัดใหญ่จริงๆโดยทั่วไปเราก็ไม่จำเป็นต้องตรวจนะครับถ้าอาการมันชัดเจนแล้วอาการหนักนะฮะถ้าอาการหนักเป็นคนไข้ที่มีความเสี่ยงสูงแล้วอยู่ในช่วงที่ระบาดผมก็จ่ายยาไปเลยได้เหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องตรวจให้เสียเวลานะแต่ถ้าอาการมันไม่หนักไม่ชัดเจนนะครับแล้วจ่ายเลยเนี่ยไม่ถูกต้องนะครับ ต้องทำงานกับคนที่เป็นคนไอเรื้อรังเราทำงานกับเขายังไงเขาก็ต้องมีการปิดหน้ากากนะฮะเราต้องไปหาด้วยว่าเขาเป็นไอเรื้อรังอะไรนะฮะเพราะว่าถ้าไอเรื้อรังของเขาเป็นวัณโรคขึ้นมาอย่างเงี้ยเราทำงานกับเขาไม่ได้นะครับเราติดนะแล้ววัณโรคนี่รักษาอย่างน้อย6เดือนนะครับถ้าเราติดมันก็ต้องกินยา6เดือนนะฮะไม่มีการหลีกเลี่ยงการกินยาพวกนี้ได้นะดังต้องรู้ว่าทำไมเขาไอเรื้อรังซะก่อนนะถ้าเขาไม่เคยไปตรวจก็ต้องไปตรวจนะเราต้องรู้ว่าทำไมเขาเป็นแบบนั้นด้วยนะครับ มารดาตั้งครรภ์ปี65ได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ตั้งครรภ์ปี66จำเป็นต้องได้รับต้องได้รับตลอดเวลาอยู่แล้วครับปีละครั้งนะครับเอ่อคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่นานมาแล้วไม่เคยฉีดวัคซีนจะมีภูมิต้านทานไหมไม่มีครับมันก็หายไปแล้วเหมือนกันวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ผลิตจากไข่ต้องใช้ไข่จำนวนเท่าไรอันนี้ไม่ใช่ครับคือไข่ฟองหนึ่งมันทำวัคซีนได้หลายโดสเหมือนกันนะครับอา แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องไข่ทั้งหมดกี่ฟองเวลาที่ไปดูในโรงงานเนี่ยมันจะเป็นไข่เยอะๆเลยมันไม่มีไข่อยู่แค่3ฟองเนี่ยมันมีเป็น100เลยนะครับผู้ป่วยติดเชื้อไข้หวัดใหญ่แต่มีอาการน้อยมากนะครับจะแพร่เชื้อได้ต่างจากผู้ป่วยที่มีอาการหนักชัดเจนหรือเปล่ามันแพร่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะแพร่ได้น้อยกว่านะครับเพราะว่ามันแสดงถึงการที่มีปริมาณเชื้อน้อยกว่าในคนเหล่านั้นแต่มันแพร่ได้น้อยกว่าแค่ไหนไม่มีใครตอบได้นะครับแล้วก็มันก็แพร่ได้อยู่ดีดังนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจว่าเฮ้ยมันจะแพร่หรือมันไม่แพร่แต่มันแพร่ได้แล้วกันนะครับเราก็หลีกเลี่ยงคนเหล่านี้ไว้นะครับจะดีที่สุดนะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้โตและเจ็บถือเป็นปกติครับไม่ได้มีอะไรประหลาดถ้าคราวหน้าเราไปฉีดใหม่เนี่ยเราก็กินยาดักมันไว้ก่อนได้เช่นกิน Ibuprofen ก่อนที่จะไปก็ได้ Ibuprofen ต้องกินหลังอาหารนะครับกินข้าวไปก่อนแล้วกินตัวนี้แล้วไปฉีดนะครับมันก็จะช่วยลดอาการพวกนี้ได้นะครับแล้วก็กินต่อเนื่องไว้สักพักหนึ่งนะ คนที่มีถิ่นฐานอยู่แถบทะเลทรายครั้งเกิดพายุทะเลทรายลมพัดทะเลทรายให้ฟุ้งกระจายผู้ป่วยแถวนั้นต้องสูดดมเข้าไปจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับปอดหรือเปล่ามีได้ครับทรายพวกเนี้ยก็จะทำให้ปอดมีปัญหาได้เราก็เจออยู่เรื่อยๆนะครับเหมือนสงครามทะเลทรายคนพวกนั้นก็จะปอดมีปัญหาเยอะนะฮะไข้หวัดใหญ่เคยเป็นตอน8ขวบนะไม่รู้ว่าสายพันธุ์ไหนส่วนใหญ่ก็สายพันธุ์ A นั่นแหละครับนะไข้สูงขึ้นไส้อาเจียนปวดเมื่อยนอนซมใช่ใช่นะครับเป็นหวัดแต่ไม่ไข้สามารถฉีดวัคซีนได้หรือเปล่าควรจะรอให้หายก่อนแล้วค่อยไปฉีดดีกว่าครับ รู้ได้ไงว่าติดเชื้อทางเดินหายใจก็มีอาการทางเดินหายใจเช่นมีอาการหอบเหนื่อยอาการไอหรืออาการหายใจแล้วมันมีเสียงพวกนี้นะครับหรือมีน้ำมูกพวกนี้ก็เป็นทางเดินหายใจเหมือนกันพวกนั้นก็ถือว่าติดเชื้อนะแล้วก็มักจะมีไข้ด้วยอันนี้ตอบไปแล้วนะครับเรื่องของ Oseltamivir หมดแล้วก็ใช้ Favipiravir สามารถใช้ได้ครับยาอมมะแว้งกับยาพาราพวกนั้นก็ใช้ได้นะครับ หรือถ้าอาการหนักก็ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยก็ได้นะครับปกติเนี่ยผมมาโรงพยาบาลแล้วก็มีคนไข้ที่เป็นไข้หวัดใหญ่ชัดเจนแต่เขาไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเลยเป็นวัยทำงานแข็งแรงดีผมไม่จ่ายอะไรเลยนะครับก็แบบเอายาพารายาลดน้ำมูกไปแล้วก็กินยาแก้เจ็บคอแล้วก็รอมันก็จะหายนะครับเราไม่ต้อง
เสียใจไปถ้าเราไปถึงแล้วหมอเขาไม่จ่ายยาทำไมหมอเขามันไม่จ่ายมันอย่างนี้เราจะหายไหมเราจะเป็นนานไหมเราจะอะไรไงไม่ต้องกังวลครับมันไม่ได้ทำให้เป็นแบบนั้นนะครับยาแก้ปวดสามารถดื้อยาได้เหมือนยาฆ่าเชื้อหรือเปล่าสามารถได้ในบางคนนะครับโดยเฉพาะคนที่กินยาแก้ปวดเรื้อรังจะดื้อได้เหมือนกันนะครับตอนนี้เป็นโควิดนะครับไอเจ็บคอนิดหน่อยไม่มีน้ำมูกนะครับมีก้อนคาในคอก็เมื่อกี้ตอบไปแล้วนะครับเรื่องก้อนในคอไม่ปกตินะฮะทำไข้หวัดใหญ่ทำวัคซีนไข้หวัดใหญ่จากไข่เพราะว่าเขาจะฉีดสายพันธุ์ไวรัสหรือส่วนประกอบของไวรัสเข้าไปในไข่แล้วก็ปล่อยให้มันขยายพันธุ์คือฉีดไอ้ไวรัสเนี่ยเข้าไปในไข่นะครับให้มันพอออกมานะครับวัคซีนป้องกันปอดอักเสบควรฉีดหรือเปล่าควรฉีดนะครับคืออันนี้เคยอธิบายไปในคลิปแล้วด้วยนะครับลองไปฟังเรื่องคลิปวัคซีนปอดอักเสบดูนะครับว่าใครคนไหนควรฉีดบ้างนะครับแต่ว่าโดยทั่วไปก็แนะนำนะปอดอักเสบฉีดครั้งเดียวหรือกี่ปีครั้งอันนี้ก็แนะนำไปในคลิปนั้นเหมือนกันนะครับมันขึ้นอยู่กับชนิดที่ท่านฉีดนะฮะอ่าเพราะถ้าผมอธิบายตอนนี้เดี๋ยวก็จะจำลำบากนะครับลองไปดูในคลิปนั้นให้มันเข้าใจดีกว่านะมันจะมีชนิดที่เรียกว่า Pneumovax นะครับแล้วก็ Prevnar นะครับ Prevnar เนี่ยมันมี Prevnar 20ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยยังไม่มีถ้าเรามีโอกาสได้มาอเมริกาฉีด Prevnar 20จะฉีดเข็มเดียวแล้วจบเลยทั้งชีวิตไม่ต้องไปฉีดอะไรอีกแล้วนะครับแต่ถ้าเราไม่ได้ฉีดตัวนี้แล้วเราฉีด Prevnar 13เราก็ต้องฉีด เราก็ต้องฉีด Pneumovax อีกตัวหนึ่งนะครับโดย2ตัวนี้ต้องห่างกันอย่างน้อย2เดือนนะหรือถ้าห่างกันปีหนึ่งได้ก็ดีส่วนไอ้ตัว Pneumovax เนี่ยนะครับถ้าเราฉีดแล้วเราฉีดตอนก่อนอายุ65ปีนะครับเราต้องฉีดทุก5ปีนะครับฉีดทุก5ปีแต่ถ้าเราฉีดไปแล้วปุ๊บเนี่ยอายุเราเกิน65ปีแล้วเราไปฉีดครั้งเดียวจบไม่ต้องฉีดอีกนะครับตัว Pneumovax นะไม่ใช่ตัว Prevnar นะครับ Prevnar นี่ฉีดครั้งเดียวในชีวิตแล้วจบนะครับ Pneumovax เนี่ยทุก5ปียกเว้นคนที่อายุ65ปีขึ้นไปฉีดครั้งเดียวนะครับแต่ถ้าท่านไปฉีดก่อนอายุ65ล่ะเช่นแบบเฮ้ยฉีดตอนอายุ63ก็นับไปจนถึง65ถ้าตอนช่วงที่ท่านถึงอายุ65แล้วเนี่ยนะครับท่านเพิ่งฉีดไอ้ตัว Pneumovax มายังไม่เกิน5ปีไม่ต้องฉีดซ้ำแล้วครับจบเลยนะแต่ถ้ามันฉีดมาเกิน5ปีแล้วให้ฉีดซ้ำเช่นฉีดตอนอายุ59ปี11เดือนนะครับแล้วตอนนี้อายุ65ปี1เดือนแปลว่ามันเกิน5ปีมาแล้วให้ฉีดอีกเข็มหนึ่งนะครับถ้าไม่เข้าใจย้อนมาฟังตรงนี้ใหม่ฟันวนๆเดี๋ยวก็จะเข้าใจเองนะครับเพราะว่าบางทีเราพูดตรงนี้แล้วก็มีคนถามมาอยู่เรื่องเดิมนะครับหรือถ้าไม่เข้าใจจริงๆก็ไปฟังคลิปเรื่องของวัคซีนปอดอักเสบซึ่งผมอธิบายไปแล้วนะครับว่าคนไหนต้องฉีดยังไงบ้างนะครับ Legionnaire disease ในสมัยนั้นระบาดขนาดไหนเวลาที่มันระบาดขึ้นมาทีหนึ่งเนี่ยบางทีคนตายแบบมหาศาลเลยก็มีนะครับไม่ได้แบบตายกัน10คนมันตายกันหลาย10คนนะฮะมีเหมือนกันไข้หวัดใหญ่นี้เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับพาหะคือคนนี่แหละครับเอ่อเวลาป่วยร่างกายสูญเสียมวลกล้ามเนื้อหรือเปล่าถ้าเราป่วยแล้วนอนติดเตียงนานๆก็สูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้ครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ช่วยได้มากหรือเปล่าอย่างที่เมื่อกี้อธิบายไปนะครับมันสามารถป้องกันการเกิดอาการหนักแบบที่ต้องเข้าโรงพยาบาลได้ประมาณสัก40-60%นะครับแต่ถ้าเราเกิดติดขึ้นมาแล้วเราต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ยมันก็จะป้องกันการหนักขนาดที่ต้องลง ICU ได้ถึง80%นะดังนั้นก็ถือว่าป้องกันได้ดีอยู่แต่มันไม่ได้ป้องกันการติดนะครับยังติดได้อยู่ดีนะฮะ ถ้าไอแล้วมีเสมหะแล้วเหมือนมีอะไรติดในคอแล้วมันเป็นกรดไหลย้อนแต่เสมหะก็หายไปแล้วไม่ไอเกิดจากอะไรได้เกิดจากกรดไหลย้อนได้ครับแล้วจริงๆของพวกนี้ถ้าเราสงสัยอะไรก็ต้องไปตรวจนะครับถ้าไปตรวจแล้วก็ถามคุณหมอเขาให้เรียบร้อยว่าเฮ้ยเราเป็นอาการแบบนี้สงสัยอะไรมากที่สุดนะครับถ้าได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นไซนัสแปลว่าเป็นเชื้อแบคทีเรียซึ่งไงก็ต้องทานยาฆ่าเชื้อไม่จำเป็นนะครับไซนัสเนี่ยจริงๆไม่ใช่โรคนะครับไซนัสคืออวัยวะที่หนึ่งของคนนะครับคนเราเนี่ยมีโพรงอยู่ในกะโหลกในหน้านะครับเรียกว่าโพรงไซนัสซึ่งมันมีอยู่ตรงเนี้ยนะครับโพรงไซนัสตรงนี้โพรงไซนัสตรงหัวคิ้วนะครับแล้วก็โพรงไซนัสที่อยู่ข้างในลึกเข้าไปนะครับพวกนี้คือโพรงไซนัสนะถ้าโพรงไซนัสมันเกิดการอักเสบติดเชื้อนั่นก็จะเป็นโรคไซนัสอักเสบนะครับแล้วไซนัสอักเสบก็เหมือนการติดเชื้อทั่วๆไปคือมันสามารถติดเชื้อแบคทีเรียได้แล้วก็สามารถติดเชื้อไวรัสได้ถ้าเป็นการเกิดการอักเสบของไซนัสจากการติดเชื้อไวรัสก็ไม่ต้องใช้ยาฆ่าเชื้อนะครับแต่ถ้าเป็นจากแบคทีเรียก็มักจะต้องใช้ยาฆ่าเชื้อเท่านั้นเองนะครับส่วนจะเป็นจากแบคทีเรียหรือจะเป็นจากไวรัส
เราก็ต้องไปดูอาการเช่นถ้ามีน้ำมูกเนี่ยเขียวเหลืองตลอดเวลาแล้วเราเจ็บไซนัสเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียแต่ถ้ามันเป็นเจ็บอย่างเดียวมีน้ำมูกบ้างไม่มีน้ำมูกบ้างนะครับบางทีมันก็เหลืองบางทีก็เขียวบางทีก็ใสนะครับถ้ามันมีใสปนอยู่ด้วยนะนั่นไม่ใช่แบคทีเรียนะครับแล้วไซนัสพวกนี้เนี่ยเวลาที่มันเจ็บนะครับก็วิธีเราตรวจง่ายๆเลยถ้าเราอยู่ที่บ้านนะครับมันขึ้นอยู่ว่าเป็นไซนัสอันไหนนะครับส่วนใหญ่คนก็เป็นอยู่แค่2ไซนัสคือด้านหน้าตรงหัวคิ้วแล้วก็ตรงนี้นะครับวิธีก็คือตัวสำหรับไซนัสพวกนี้คือเราเอานิ้วกดเข้าไปกดตรงเนี้ยถ้ากดแล้วมันเจ็บมากเลยนะก็แปลว่ามันอักเสบนะครับส่วนตรงหัวคิ้วเนี่ยให้เราเอานิ้วโป้งนะครับไปใต้หัวคิ้วตรงใต้ตรงนี้นะครับแล้วดันขึ้นตรงนี้นะฮะถ้าเจ็บมากนั้นก็คือเป็นไซนัสตรงนี้อักเสบนะครับแล้วก็ที่เหลือก็แล้วแต่ว่าเรามีน้ำมูกแบบไหนถ้าน้ำมูกแบบโหมันเหลืองเขียวตลอดเวลาเลยอย่างเงี้ยแปลว่าไซนัสอักเสบจากแบคทีเรียต้องไปกินยาฆ่าเชื้อต้องไปหาหมอนะครับแต่ว่าถามว่าถ้าเป็นดักแบคทีเรียไม่ต้องกินยาฆ่าเชื้อได้หรือเปล่าได้ครับมันมีวิธีก็คือเราต้องเอาน้ำมูกพวกนั้นออกมาให้หมดไม่ว่าจะสั่งน้ำมูกจะล้างสวนจมูกอะไรให้เอาน้ำมูกพวกนั้นออกมาให้หมดเรื่อยๆนะครับมันสามารถที่จะรักษาไซนัสอักเสบจากแบคทีเรียได้โดยที่ไม่ต้องกินยาฆ่าเชื้อเลยก็ได้นะครับสมัยก่อนเด็กๆผมก็ไม่เคยกินยาฆ่าเชื้อผมก็สั่งมันออกมาให้หมดล้างจมูกแล้วก็หายนะไม่ได้มีอะไรนะครับเจ็บคอบ่อยๆไม่มีน้ำมูกนะครับแยกออกได้เลยนะฮะเป็นโควิดแต่หมอที่ไปคลินิกให้ยาปฏิชีวนะควรกินหรือเปล่าไม่ควรกินครับผู้ป่วยอายุเกิน60ต้องฉีดวัคซีนหรือต้องต้องติหรือ overdose ผมไม่รู้เหมือนกันว่าวัคซีนต้องติคืออะไรนะครับแล้วก็ overdose คืออะไรไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็คือสรุปว่าผู้ป่วยสูงอายุเนี่ยควรจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับฉีดวัคซีนโดสสูงถ้าเกิดว่าจริงๆเกินอายุ65ควรจะต้องฉีดแบบ high dose flu vaccine นะครับเครื่องฟอกอากาศใช้ได้จริงรู้สึกว่าคุณเคยถามในในคอมเมนต์ไปแล้วนะครับแล้วก็มีคุณอาร์มมาตอบอันนี้ไปแล้วนะครับว่าเครื่องฟอกอากาศใช้ได้จริงถ้าเป็นพื้นที่ปิดนะครับลองย้อนไปดูคำตอบของคุณอาร์มที่เคยตอบคุณไปนะผมอ่านคอมเมนต์ทุกอันแล้วส่วนใหญ่ผมจะจำได้ด้วยนะครับว่าคนไหนเขียนอะไรไปแล้วนะฮะสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะครับไตรกลีเซอไรด์1,900ไปหาหมอได้เลยครับต้องใช้ยาลดไตรกลีเซอไรด์แล้วครับไม่ฉะนั้นเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะฮะต้องรักษาแล้วนี้เป็นแบบพันธุกรรมด้วยอันนี้คือถ้าเป็นแบบนี้นะต้องกินยาตลอดชีวิตเราไม่สามารถที่จะลดการกินแล้วมันจะหายไปได้นะครับมันไม่เป็นแบบนั้นนะฮะไข้หวัดใหญ่เคยเป็นครั้งนึงทรมานสุดๆใช่ครับเทคนิคช่วยลดอาการขมปากอมลูกอมครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับ25ธันวาต้องฉีดให้ครบกำหนดก็เมื่อกี้ตอบไปแล้วเหมือนกันฉีดได้วัคซีนวิตามินซีมีส่วนช่วยให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้นหรือเปล่าไม่ได้มีส่วนช่วยนะครับวิตามินซีเนี่ยไม่ได้ช่วยทำให้อาการไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ดีขึ้นเลยแม้แต่น้อยนะครับเราจะไม่ต้องกินมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดอะไรขึ้นมานะครับตั้งแต่มีโควิดใส่หน้ากากนอกบ้านไม่เคยเป็นหวัดไม่เคยติดโควิดไม่เคยป่วยดีแล้วครับเป็นไม่ได้ครับที่ใส่หน้ากากเป็นได้ครับนั่นแหละครับดีแล้วก็ขึ้นอยู่กับการล้างมือของเราด้วยนะลูกชายไปหาหมอบ่อยๆบอกเป็นไซนัสต้องกินยาฆ่าเชื้อ3อาทิตย์นะครับยังงดว่ายน้ำ3เดือนจะเป็นการรักษาที่ถูกต้องหรือเปล่าก็มันก็ดีนะครับถ้าหมอเขาแนะนำแบบนั้นก็ทำตามแบบนั้นได้นะครับมันก็เป็นการรักษาที่ดีเหมือนกันแต่หลังจากนั้นก็ต้องออกกำลังกายให้แข็งแรงขึ้นมานะครับมีเพื่อนเป็นไข้หวัดใหญ่พอใกล้ๆหายกลายเป็นโรคตาแดงเต็มขั้นไปอันนี้ก็เป็นเชื้อตาแดงครับเป็นเชื้อชื่อว่า adenovirus นะครับไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่นะครับตัวนี้นะเชื้อตาแดงเชื้อ adenovirus ตัวนี้เนี่ยนะครับโดยทั่วไปเราจะไม่ให้ยาฆ่าเชื้อนะครับมันยาฆ่าเชื้อถามว่ามีไหมมีจริงแต่ว่ามันเป็นยาฆ่าเชื้อซึ่งมีผลข้างเคียงค่อนข้างที่จะมากแล้วเราจะให้ก็ต่อเมื่อคนไข้มีภูมิต้านทานบกพร่องแล้วเป็นอาการรุนแรงเท่านั้นเพราะว่ายาฆ่าเชื้อพวกนี้มันเป็นยาฉีดนะครับยาฉีดแล้วก็มีปัญหาต่อไตค่อนข้างจะเยอะมากเราก็ต้องมีการดูแลคนไข้ในโรงพยาบาลยาตัวนี้ถ้าใครสงสัยนะครับมันชื่อว่าซิโดโฟเวียนะครับเป็นยาฉีดนะฉีดอาทิตย์ละครั้งแต่เราไม่ได้ฉีดให้คนทั่วไปนะครับคือมันไม่คุ้มคือตาแดงมันจะหายก่อนที่เราจะได้ฉีดเข้าไปนะครับพวกนี้ก็ต้องระวังแล้วตาแดงมันติดง่ายนะคือแค่เราไปเอามือแปะแล้วไปโดนอีกคนนึงก็ติดแล้ว
ส่วนความเชื่อสมัยก่อนที่ไปเห็นคนที่ตาแดงแล้วเราจะเป็นตาแดงด้วยหรือเปล่าอันนั้นเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะครับส่วนใหญ่ที่เราไปอยู่ใกล้คนตาแดงเรามองตาแดงของเขาแล้วเราคิดว่าเราเป็นตาแดงได้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราไปหยิบจับอะไรแล้วเราไม่ล้างมือแล้วมันได้เชื้อไวรัสของเขาเข้าไปแล้วเรามาโดนตาแล้วเราถึงตาแดงนะครับตาแดงเนี่ยตอนแรกมันก็จะเป็นข้างเดียวแหละถ้าเราเกาไปเกามาบางทีมันข้ามตาไปอีกข้างหนึ่งได้นะครับพวกนี้ก็ต้องรอเวลานะครับอาจจะใช้น้ำตาเทียมที่มันช่วยให้สบายตาเป็นตัวหยอดบรรเทาอาการเท่านั้นมันไม่มียาที่ทำให้มันหายเร็วขึ้นนะครับ เชื้อไข้หวัดมันวิวัฒนาการได้ยังไงน่ากลัวมากคือจริงๆตัวที่น่ากลัวเนี่ยมันคือก็ตัวแรกอะโควิดก่อนนะครับโควิดเนี่ยมันเป็นไวรัส RNA ซึ่งเวลามันมีการถอดรหัสพันธุกรรมเพื่อที่จะจำลองตัวมันเองได้เนี่ยมันมีการถอดรหัสพันธุกรรมที่ผิดได้นะครับเพราะมันผิดมันก็เกิดการกลายพันธุ์แล้วถ้าเกิดการกลายพันธุ์นั้นมันเป็นการกลายพันธุ์ที่เอื้อต่อผลประโยชน์ก็คือการแพร่เชื้อของมันก็จะกลายมาเป็นตัวที่ระบาดแบบโควิดตอนนี้นะครับถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยไอ้ส่วนพันธุกรรมของมันเนี่ยมันจะมี8ส่วนด้วยกันนะครับเรียกว่าเป็น8 segment 8ชิ้นและไอ้8ชิ้นเนี่ยนะครับมันสามารถแลกกับเพื่อนมันได้เวลาที่มันแบ่งตัวเนี่ยมันแลกกับเพื่อนมันเอาตัวใหม่เข้ามาบางทีกลายไปเป็นตัวที่แบบเฮ้ยดื้อขึ้นมาเลยก็ได้อันนั้นก็จะทำให้เกิดการระบาดได้เป็นครั้งใหญ่ๆในโลกเราเนี่ยแบบไข้หวัดนกไข้หวัดหมูอย่างเงี้ยนะครับ ที่บ้านติดไข้หวัดใหญ่กันหมดเลยนะครับน้องเป็นภูมิแพ้ติดไข้หวัดใหญ่แต่เกือบเดือนแล้วมีอาการไอหนักๆที่หลงเหลืออาการเนี้ยไม่หายไปเองนะครับถ้าเราเป็นภูมิแพ้เนี่ยบางคนมันจะเกิดการเป็นหลอดลมไวเกินทำให้มีอาการไอเรื้อรังได้จากการที่เกิดการอักเสบจากไวรัสนะครับเวลาที่เกิดการอักเสบจากไวรัสพวกนี้เนี่ยนะครับแล้วทางเดินหายใจของเรามันยังอักเสบอยู่นะต่อให้เชื้อมันหายไปแล้วเนี่ยการอักเสบนั้นยังคงอยู่ แล้วถ้าเราไปกระตุ้นมันเรื่อยๆ เช่น เราไปดม PM 2.5ซึ่งมันมีเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวนี้นะครับมันจะทำให้อาการอักเสบนะมันเรื้อรังแล้วมันไม่หายเข้าใจตรงนี้ดีๆเลยนะครับถ้าไม่เจอสิ่งกระตุ้นมันหายได้แต่มันมักจะยากที่เราหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นนะครับเช่นเราไปเจอ PM 2.5เรากินอาหารรสจัดบางคนหายแล้วขอกินอะไรเผ็ดๆนะครับกินหม่าล่ากินลาบอะไรสักอย่างที่มันเผ็ดๆเข้าไปนะมันไปกระตุ้นทำให้การอักเสบตรงเนี้ยมันไม่หายพอมันไม่หายแล้วเนี่ยมันจะยิ่งอักเสบนานขึ้นนานขึ้นยิ่งมันนานเนี่ยจะยิ่งนานเข้าไปใหญ่นะครับพวกเนี้ยก็คือจะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นทุกประเภทให้หมดเลยนะครับจากการที่เราไม่เคยแพ้ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะตอนนี้เราจะเป็นแล้วนะครับถ้าเราหายจากไข้หวัดใหญ่แล้วมีอาการไอเรื้อรังนะครับสิ่งแรกที่เราต้องแน่ๆเลยที่ต้องทำก็คือในบ้านเรา ทุกอย่างที่มีฝุ่นเก็บเข้าตู้ให้หมดอย่าให้มันมีฝุ่นนะครับแอร์พัดลมหน้าต่างอย่าให้เป่าโดนหน้าเราเป็นอันขาดโดยเฉพาะเวลานอนถ้าเรามีฟูกนะครับที่ปูเตียงหรืออะไรก็แล้วแต่เอาไปซักให้หมดนะครับเพราะพวกนั้นเป็นตัวเก็บฝุ่นนะครับผ้าม่านเป็นตัวเก็บฝุ่นเลยพัดลมนะฮะตัวเก็บฝุ่นเลยเราต้องทำความสะอาดให้เกลี้ยงเพราะว่าของพวกนี้มันคือสิ่งระคายเคืองซึ่งถ้าเราไม่เป็นไข้หวัดใหญ่มันไม่มีปัญหาหรอกครับมันดูดโดนเข้าไปเราอาจจะไม่เกิดอาการไอแต่ว่าคนเหล่าเนี้ย ที่ไอนะต้องแก้ไขพวกนี้ให้หมดก่อนออกจากบ้านแน่นอน PM 2.5เต็มไปหมดเลยถ้าไม่ใส่หน้ากากก็เตรียมตัวไอได้ตลอดเวลานะครับและควรจะต้องไปรักษาถ้าเจออย่างเงี้ยแล้วผมรักษายังไงนอกเหนือจากการให้ปรับพฤติกรรมพวกนี้ผมก็จะมียาพ่นจมูกพ่นคอนะครับพ่นคอตัวหนึ่งยาพวกนี้ก็ยกตัวอย่างเช่นยาซินบีคอร์ดนะครับซึ่งเราใช้ในคนที่เป็นโรคหอบหืดเราจะพ่นสักพักหนึ่งให้หลอดลมมันหายอักเสบให้มีการขยายหลอดลมไว้ แล้วสักพักมันก็จะดีขึ้นเอง แต่ถ้าคนไหนเป็นหนักๆเนี่ยผมอาจจะต้องให้กินยาสเตียรอยด์สักช่วงหนึ่งยาเพรนิโซนนะครับยาเพรนิโซโลนพวกเนี้ยสักระยะหนึ่งสัก4-5วันเป็นต้นนะครับคนไหนที่มีอาการน้ำมูกไหลลงคอบางคนเป็นแบบนั้นนะครับน้ำมูกลงคอเรื่อยๆมันก็จะทำให้คออักเสบแล้วก็ไออยู่เรื่อยๆดังนั้นบางทีเราก็จะต้องให้ยาที่ไปรักษาเรื่องของจมูกน้ำมูกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับถึงจะทำให้หายนะครับ ไอเรื้อรังมีเป็นปีมีสิทธิ์เป็นไข้หวัดใหญ่ไหมครับทุกคนที่เกิดมาบนโลกนี้มีสิทธิ์เป็นไข้หวัดใหญ่ทั้งนั้นแหละครับขึ้นอยู่กับไปติดเชื้อมาหรือเปล่าแต่อาการไอเรื้อรังมันไม่ได้เป็นจากการที่เป็นไข้หวัดใหญ่ในตอนนั้นนะครับถ้ามันจะเป็นมันก็เป็นเพราะว่าเคยเป็นไข้หวัดใหญ่มาก่อนเกิดเราลองเสพเรื้อรังแล้วไอเรื้อรังเป็นแบบนั้นได้นะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ฉีดทุกปีครับใช่ช่วงที่ไข้สูง3-5วันแรกสามารถให้ Prednisolone 5วันแรกพอได้หรือเปล่าไม่ควรเด็ดขาดนะครับห้ามเลยนะ ห้ามเด็ดขาดอันนี้เป็นการรักษาที่ผิดเลยนะครับแล้วมันทำให้แย่ลงด้วยนะครับเคยมีคนทำแบบนั้นเหมือนกันจริงๆนี่ผมต้องบอกเลยนะเพราะว่าสมัยผมใช้ทุนเนี่ยจะมีหมอบางคนที่
เอ่อเขาเรียกว่าชอบใช้วิชามารคือคนไหนมีไข้ให้สเตียรอยด์เข้าไปช่วงหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลดอาการเจ็บคอและให้ยาฉีดเข้าไปด้วยยาฉีดฆ่าเชื้อแล้วก็ยาสเตียรอยด์เพื่อลดอาการทั้งหมดนะครับปัญหาของการทำแบบเนี้ยคือมันจะทำให้เชื้อโรคบางตัวเนี่ยมันเก่งขึ้นแล้วส่วนใหญ่ของคนเราที่เกิดมาบนโลกเนี่ยนะร้อยทั้งร้อยมันจะมีไวรัสกลุ่มที่เรียกว่าเฮอร์ปีไวรัสซ่อนอยู่ในร่างกายเฮอร์ปีไวรัสเนี่ยมีทั้งหมด8ชนิดนะครับคนเราอาจจะเคยได้ยินโรคเริมโรคงูสวัสด์เนี่ยก็คือไวรัสกลุ่มเฮอร์ปีสนะครับและเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเราเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วเราได้ยาเพรนิโซโลนซึ่งเป็นยากดภูมิต้านทานแบบสเตียรอยด์เข้าไปนะตอนที่กำลังติดเชื้อนะไอ้ไวรัสพวกนี้มันจะออกมาบางคนเป็นงูสวัสด์ซ้ำเลยนะครับบางคนเป็นเริมเห่อขึ้นมาแล้วถ้ามันเห่อข้างนอกเนี่ยไม่เป็นไรหรอกครับมันไปเห่อในปากคอเราเนี่ยคืออ้าปากไปตรงเพดานปากกับตรงหลังคอเนี่ยไอ้ตุ่มใสๆเต็มไปหมดแล้วมันแตกแล้วมันเจ็บคอแบบมากๆไข้สูงมากแล้วพวกเนี้ยถ้าโชคร้ายนะมันลามขึ้นสมองเลยอันนั้นน่ะหนักเลยนะครับดังนั้นเนี่ยห้ามเด็ดขาดในการใช้เพรนิโซโลนในกรณีไข้หวัดใหญ่เด็ดขาดนะครับห้ามไว้เลยถ้าหมอคนไหนจ่ายนะผมประณามหมอคนนั้นเลยนะครับคือไม่ได้เด็ดขาดนะครับยกเว้นคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่องซึ่งเขากินเพรนิโซโลนอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วอันนี้ช่วยไม่ได้เขาก็ต้องเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็มีอีกกรณีเดียวเท่านั้นที่จะทำได้กรณีเดียวเลยนะครับคือคนที่มีไข้หวัดใหญ่พร้อมกับโรคปอดกำเริบกรณีนี้กรณีเดียวเท่านั้นโรคปอดเช่นมีโรคหอบหืดกำเริบนะครับหรือมีโรคถุงลมโป่งพองโรคหลอดลมอักเสบหรือหลังกำเริบพวกนี้เป็นกลุ่มเดียวเท่านั้นที่จะใช้เพรนิโซโลนเมื่อมีไข้หวัดใหญ่ได้เท่านั้นเลยนะครับไม่มีกรณีอื่นที่เราจะใช้นะครับและในกรณีแบบนี้จะต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่เชื้อที่ซ่อนอยู่ในร่างกายมันจะออกมาท่านก็ต้องสังเกตตัวเองดีๆว่ามีอาการพวกนั้นหรือเปล่าดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราเจอคนไข้ที่มีถุงลมโป่งพองนะครับแล้วเขาติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ขึ้นมาคนเหล่านี้อาการจะหนักนะครับเราก็จะต้องให้ยาฆ่าเชื้อต้านไวรัสนะยาโอเซลทามิเวียหรือจะเป็นฟาวิพิราเวียตัวใดตัวหนึ่งเข้าไปด้วยนะครับถ้าอาการของเขาไม่กำเริบเราไม่ให้สเตียรอยด์แต่ถ้ากำเริบเราให้เพรนิโซโลนนะครับคนพวกนี้อาจจะมีการได้ยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียเสริมไปด้วยนะครับเป็นบางกรณีไปนะครับเราไม่ได้ให้ทุกคนแต่ตรงนี้เราตัดสินใจเองไม่ได้ต้องไปหาหมอที่เขาดูแลเป็นคนตัดสินใจนะครับบางกรณีผมจะให้ยาฆ่าเชื้อทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีอาการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับแต่ผมจะให้ไว้เพื่อป้องกันเพราะว่าคนเหล่านี้เนี่ยความเสี่ยงในการติดเชื้อแบคทีเรียจะสูงเพราะว่าข้อแรกปอดไม่ปกติข้อที่2เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ทำให้ปอดมันอ่อนแอลงนะครับข้อที่3เรากำลังจะให้สเตียรอยด์ซึ่งทำให้ภูมิต้านทานของเขาแย่ลงก็จะมีการติดเชื้อแบคทีเรียได้ดังนั้นถ้าเป็นคนเหล่านี้ผมจะให้ยาฆ่าเชื้อแม้เขาจะยังไม่มีอาการติดเชื้อแต่ก็จะดูเป็นรายๆไปเหมือนกันจะไม่ได้ทำแบบนี้ทุกรายนะครับนี่เป็นข้อยกเว้นนะที่ผมบอกไว้ก่อนเพราะว่าเผื่อมันจะมีบางคนทำแบบนี้เหมือนกันนะครับลูก4 ขวบเป็นไข้หวัดไม่ยอมหายเป็นเดือนอันนี้ไม่ใช่ไข้หวัดแล้วครับนี่ต้องเป็นอย่างอื่นแล้วครับต้องไปตรวจนะต้องไปตรวจเลยนะครับกรณีเป็นไข้หวัดใหญ่แอดมิดมีภูมิต้านทานต่ำผู้สูงอายุให้ทามิฟลูอย่างเดียวครับเพราะว่าเราสามารถตรวจติดตามอาการได้ว่าเขาจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับพวกนี้บางทีเราก็ไม่ต้องให้ยาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะร่วมไปด้วยนะครับมีผื่นที่สัมพันธ์กับไข้หวัดใหญ่โดยเฉพาะไม่มีนะครับบางคนส่วนใหญ่ก็ไม่มีผื่นอะไรนะครับที่เกิดได้นะครับคันตารักษาให้หายยังไงก็ต้องไปดูว่าคันตาเนี่ยเกิดจากภูมิแพ้หรือเปล่าถ้าเกิดจากภูมิแพ้ก็ต้องไปหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้นะครับมันถึงจะหายขาดแต่ถ้าเราหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้ไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่หายขาดก็ต้องใช้ยาไปเรื่อยๆนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบางคนเจอสิ่งที่แพ้มันก็ไม่หายขาดนะครับคือของในบ้านเนี่ยไปดูคนพวกนี้คืออาจจะยังไม่ได้เก็บของให้สะอาดนะครับของก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่มีสัตว์เลี้ยงนะครับมือก็ไม่ได้ล้างแล้วมาเกาตาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอยู่เรื่อยๆนะหรือบางคนใส่คอนแทคก็จะมีปัญหาบางคนก็ไม่ได้เป็นเรื่องของภูมิแพ้เลยแต่เป็นตาแห้งแล้วก็ไปรักษาที่ไม่ถูกกับตัวโรคนะครับมันก็จะไม่หายนะครับก็ต้องไปแก้ตัวนั้นนะครับไข้หวัดนกญาติอายุ75ไปพม่าติดไข้หวัดนกมาสุดท้ายตายที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งทราบอาการและการรักษานะครับอาการพวกนี้นะครับ
คือให้ได้อย่างเดียวคือโอเซลทามิเวียหรือทามิฟลูนะครับแล้วที่เหลือคือรักษาประคับประคองมันไม่มีอะไรที่เหนือไปกว่านั้นเลยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าจะประคองจนกระทั่งคนไข้ดีขึ้นได้หรือเปล่านะครับดังนั้นพวกนี้มันไม่ได้อยู่ที่ว่ามีการรักษาพิเศษอะไรที่ทำให้เขาดีขึ้นหรือเปล่ามันอยู่ที่ร่างกายของเขาด้วยนะครับเพราะว่าไข้หวัดใหญ่บางทีเนี่ยเป็นแล้วมันเป็นหนักมันทำให้มีปัญหาอย่างอื่นโดยเฉพาะคนอายุเยอะคนที่มีโรคประจำตัวบางทีโรคประจำตัวกำเริบในตอนที่เป็นไข้หวัดใหญ่นะครับเช่นโรคหัวใจมันกำเริบขึ้นมาตอนนั้นน่ะน้ำท่วมปอดก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งแย่ใหญ่นะครับพวกนี้ก็ต้องแก้ไขเรื่องโรคประจำตัวแก้ไขภาวะแทรกซ้อนให้ยาต้านไวรัสแล้วก็ที่เหลือคือต้องหวังว่าเขาจะผ่านช่วงเวลานี้ไปได้นะครับแล้วถ้าโดยเฉพาะถ้าเขาไม่ได้การฉีดยาวัคซีนมาก่อนหน้านั้นนะโอกาสที่เขาจะเป็นหนักๆแล้วก็แย่ได้สูงมากนะครับอยู่บ้านมีน้ำมูกไหลบ่อยการมีเครื่องฟอกอากาศช่วยได้หรือเปล่าไม่ได้ช่วยนะครับส่วนใหญ่มันจะเป็นที่การดูแลของในบ้านมากกว่านะครับเช่นล้างแอร์หรือยังฝุ่นอะไรที่บ้านจัดการยังไงนะครับคนแก่ไปสามเบาหวานเท้าบวมเองมีปัญหาอย่างอื่นแทรกไหมครับมีครับต้องไปรักษาแล้วพวกนี้ต้องถามหมอให้ละเอียดว่าเป็นอะไรนะครับหลังเป็นไข้หวัดใหญ่หนเดียวก็ฉีดไปทุกปีดีนะครับวิตามินซีนะครับไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้เคยเป็นหวัดอะไรแล้วกินวิตามินซีเพราะว่าจะมีอาการถ้าอยู่วิตามินซีมีอาการคันตาคันจมูกจามทั้งวันอันนั้นผมว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับวิตามินซีไม่ได้ช่วยเรื่องอาการพวกนั้นแต่ถ้าเรากินแล้วเราสบายใจก็กินต่อได้เพราะว่ามันไม่ได้แพงแล้วก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรเท่าไหร่นะครับ ATK ของโควิดนะครับถ้าไปตรวจแล้วเอา ATK มาเทสจะไม่ขึ้นนะครับมันเป็นการเทสโควิดเท่านั้นมันไม่ได้เทสไวรัสตัวอื่นนะครับถ้ามันขึ้น2ขีดก็โควิดแน่นอนไม่ได้เป็นอย่างอื่นนะครับพักผ่อนกินน้ำนะครับช่วยเรื่องของไข้หวัดใหญ่นะครับดีแล้วครับอาการไข้หายแล้วแต่อาการไอแห้งเวลาไอยังรู้สึกมีสัมผัสในปอดแต่ขาดเสลดไม่ออกเป็นอะไรหรือเปล่าก็เป็นหลอดลมอักเสบครับต้องไปรักษานะครับเอ่อเสมหะย้อนเข้าช่องหูบ่อยต้องรักษาหรือต้องดูแลอย่างไรเสมหะเนี่ยมันไม่ควรจะเข้าไปในช่องหูได้นะครับเพราะว่าหูกับคอมันคนละที่กันเลยนะครับดังนั้นต้องไปดูให้แน่ใจก่อนว่ามันหมายความว่าอะไรคำว่าเสมหะย้อนเข้าช่องหูนะครับมันเป็นไปไม่ได้อย่างงี้ดีกว่านะครับ Fexofenadine ช่วยไม่ได้อย่างที่บอกแล้วนะมันเป็นยาแก้แพ้ที่ไม่ได้ง่วงนะครับ CPM เท่านั้นนะครับ CPM เท่านั้น คนแก่ในบ้านไอโขกๆได้2วันแล้วทั้งวันไม่ยอมลุกไม่ยอมไม่อยากข้าวปวดเมื่อยจะเรียกไม่ยอมไปนะครับกินยาทิฟฟี่วันนี้ยังเพลียแต่ดีขึ้นระวังให้ดีนะครับพวกนี้ระวังให้ดีเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยมีการติดเชื้อแทรกซ้อนแล้วก็เสียชีวิตหรือซ้ำร้ายไปกว่านั้นคือบางคนไม่เสียชีวิตนะแต่จะเป็นผลอย่างอื่นเช่นเกิดริ่มเลือดขึ้นมาในร่างกายแล้วไปอุดตันตามที่ต่างๆแล้วพอหายจากไข้หวัดใหญ่แล้วเนี่ยมันแย่กว่าเดิมเยอะเลยทำอะไรไม่ได้อีกเลยนะครับกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปผมก็เคยเจอมาแล้วนะครับ คนที่บางทีถ้าเขาดื้อมากๆเนี่ยโอเคเราก็ต้องบอกว่าถ้าคุณดื้อนะคุณต้องดูแลตัวเองให้ดีกินน้ำให้ได้กินอะไรให้ได้ก็ต้องขยันขยอให้กินต้องดูว่าเขาปัสสาวะยังออกอยู่หรือเปล่าถ้าเมื่อไหร่ปัสสาวะไม่ออกนะต่อให้เขาไม่ยอมไปโรงพยาบาลคุณก็ต้องเอาเขาไปโรงพยาบาลให้ได้เพราะไม่ฉะนั้นเขามีโอกาสตายสูงนะเมื่อไหร่ปัสสาวะไม่ออกเนี่ยคือแปลว่าไตเริ่มวายแล้วนะครับถ้าไตวายเนี่ยอวัยวะอื่นๆมันก็จะเริ่มมีปัญหาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็เหมือนกับลูกเราอย่างเงี้ยสมมุติว่าลูกเราเนี่ยป่วยไข้หวัดใหญ่ขึ้นมาแล้วเขางอแงไม่ยอมไปโรงพยาบาลใช่ไหมครับแล้วเราทำไงล่ะครับเราก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องเอาไปโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวลูกไม่ไหวแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเรารอจนกระทั่งลูกหายใจอย่างเงี้ยหายใจเหนื่อยๆหอบๆแล้วก็เรียกแล้วไม่สนเรียกแล้วน้องเขาก็แค่เนี้ยแล้วลูกไปโรงพยาบาลกันลูกแล้วลูกก็บอกไม่เอาไม่ไปเราจะทำไงล่ะ ถ้าเราไม่เอาเขาไปน้องเขาก็ตายนะครับนี่ก็เหมือนกันในกรณีคนแก่ถ้าเขาเป็นญาติเราเป็นคนที่เรารักเนี่ยถ้าเขาถึงเวลาที่เรารู้สึกว่ามันไม่ไหวจริงๆเรากังวลมากจริงๆเนี่ยต้องบังคับเอาไปจะต้องให้เอาคนมาจับมาหามไปโรงพยาบาลก็ควรจะต้องเอาไปเพราะว่าถ้าเราไม่เอาไปแล้วเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมาเราจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตนะครับที่เราไม่ยอมบังคับเขาในวันนั้นแล้วถ้าเขารอดมาได้เขาจะมาขอบคุณเราทีหลังนะครับว่ารู้เลยถ้าไปไม่ทันนี่ไม่รอดแน่ๆนะครับ ไข้หวัดใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับบางคนเนี่ยภาวะแทรกซ้อนจากไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันทำให้ตายได้อย่างกรณีเมื่อกี้นะครับอายุ75ปีไปติดมาแล้วเสียชีวิตก็มีมาแล้วนะครับที่หมอจ่ายให้เพราะคนไข้ขอตัวที่ไม่ง่วงนะครับดังนั้นก็ถ้าคนไข้ที่ฉลาดหน่อยนะครับก็จะขอตัวที่หายครับจะไม่ขอตัวที่มันไม่หายดังนั้นถ้ามีน้ำมูกเยอะแล้วเอาตัวที่ไม่ง่วงไปกินมันจะไม่เกิดอะไรขึ้นมานะครับ มันจะไม่หายนะแต่ถ้าไม่อยากง่วงจริงก็ใช้ยาพ่นจมูกอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกตัว Ipratropium เนี่ย
ไม่ง่วงแล้วก็พ่นได้เรื่อยๆด้วยสามารถทำให้จมูกมันหายตันแล้วก็ใช้ได้นานๆนะครับลดน้ำมูกได้สุดยอดเลยแต่ว่าแน่นอนมันแพงกว่ายากินนะครับซูโดเอฟเฟดินเมืองไทยหาไม่ได้ต้องแพทย์สั่งอย่างนั้นก็ดีแล้วครับผมก็ไม่อยากให้หาได้เหมือนกันต้องให้แพทย์สั่งดีแล้วครับซูโดเอฟเฟดินต้องระวังนะครับกินแล้วบางคนความดันสูงขึ้นเลยนะครับแล้วอาจจะมีปัญหาได้ยาเนโซแทป4+10ผมไม่รู้ว่าเนโซแทปคืออะไรนะครับต้องหาชื่อจริงของมันมานะครับกรณีเป็นหวัดธรรมดาใกล้หายไม่มีน้ำมูกแต่ยังเวียนหัวตัวร้อนนิดหน่อยยังออกกำลังกายได้ครับไม่ได้มีปัญหาอะไรขอบคุณพี่เอ๋วด้วยนะครับที่สนับสนุนนะครับ Telfast กับ Avamys เป็นไงบ้างใช้ได้ไหมใช้ได้แต่มันไม่หายครับดังนั้นถ้าเป็นผมก็จะไม่ใช้ครับจะไปฉีดวัคซีนงูสวัสด์แต่รีฟิลปากเป็นเริมได้ยามา7วันแล้วจะไปฉีดวัคซีนควรห่างกันประมาณกี่วันก็ฉีดได้เลยไม่มีปัญหาครับงูสวัสด์กับเริมเป็นคนละโรคกันนะครับเป็นเชื้อคนละไวรัสกันนะช่วงนี้ฝนตกคนเป็นหวัดหรือเป็นโควิดไม่ทราบอันนี้ก็ไม่สามารถแยกจากกันได้นะครับยาโรราผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าโรรานี่คือยาอะไรนะครับต้องหาตัวชื่อจริงมาให้ผมดูนะครับคือตรงเนี้ยถ้าคนไหนที่ดูชื่อยาของตัวเองนะครับไปอ่านมันจะมีวงเล็บไว้ที่ฉลากยาว่ามันคือยาอะไรกันแน่ดูแค่นั้นเราก็จะสามารถบอกได้เลยนะครับผมเนี่ยจะไม่รู้จักยี่ห้อที่เมืองไทยเท่าไหร่ละดังนั้นเนี่ยถ้าบอกชื่อยี่ห้อมาแบบโรราอย่างเงี้ยผมจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรเราไม่สามารถตอบคุณได้เลยว่าให้มันปลอดภัยไม่ปลอดภัยมีผลข้างเคียงอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าบอกชื่อจริงมาอาจจะรู้นะครับใช้แนกลองเสมหะ ก็ใช้ได้ครับแนกลองสามารถใช้ได้แต่มันช่วยละลายเสมหะได้บ้างนะครับสีเสมหะของแต่ละคนบอกว่าควรกินยาฆ่าเชื้อได้ก่อนหรือเปล่าบอกได้ครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับถ้ามันเป็นเขียวเหลืองตลอดเวลานะครับก็อาจจะใช้ยาฆ่าเชื้อได้แต่ไม่ได้จำเป็นเสมอไปนะครับโดยทั่วไปถ้าเราสามารถไอมันออกมาได้แล้วอาการไม่ได้เยอะไม่มีไข้อะไรเท่าไหร่นะผมก็ไม่ต้องใช้ยาพวกนั้นก็ได้นะครับถ้าโดนพิษบาทราโคท็อกซิน พิษตัวนี้มันมาจากไหนผมยังไม่เคยได้ยินชื่อพิษบาทาโคท็อกซินเลยนะครับต้องลองไปหาดูก่อนว่ามันพิษชื่อว่าอะไรนะครับแต่ถ้าไปดูในข่าวแล้วเขาเสียชีวิตก็ถือว่ามันน่าจะได้นะครับยาลดไข้ในเด็กนะครับชอบจ่ายหรือตอนแอดมิดจะเป็นอะไรไหมครับไม่ได้มีปัญหาอะไรสามารถกินพาราเซตามอลได้แล้วถ้าเกิดไข้ไม่ลงนะเช็ดตัวนะครับบางคนบอกว่ากินยาแล้วไข้ไม่ลงทำยังไงดีเลยไม่รู้จะทำยังไงดีไม่ต้องทำยังไงครับเช็ดตัวเลยดีที่สุดนะ แล้วเรื่องเช็ดตัวเด็กเนี่ยมันมีดราม่ากันบ่อยเลยนะครับคือไปถึงโรงพยาบาลเขาเช็ดตัวโอ้โหเลือดซิปเลยนะครับพยาบาลมาถึงก็ถูเลยอย่างเงี้ยเด็กจะเป็นไรหรือเปล่านะครับหรือบางคนบอกว่าเอาเด็กไปแช่ถังน้ำแข็งเลยให้ไข้มันลงเร็วๆอะไรงี้เป็นอะไรไหมนะครับต้องบอกอย่างงี้ก่อนนะครับดีที่สุดคือเช็ดตัวด้วยน้ำอุณหภูมิห้องไม่ต้องเป็นน้ำแข็งไม่ต้องเป็นน้ำเย็นไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะน้ำธรรมดานี่แหละครับไม่ต้องน้ำอุ่นด้วยน้ำห้องธรรมดานะครับแล้วเวลาเช็ดเนี่ย เช็ดตรงไหนก็ได้ที่มันร้อนที่สุดส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อพับนะครับรักแร้ซอกคอขาหนีบนะครับบริเวณนั้นน่ะเอาโปะลงไปเลยก็ได้นะครับผ้ามันมานะฮะส่วนที่ตัวไม่ต้องถูอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องไปขัดเด็กเด็กเขาไม่ใช่นะตอไม้ที่เราจะไปขัดหาเลขนะครับไม่ต้องขัดอย่างนั้นเราเช็ดธรรมดาก็พอนะครับเราต้องการให้น้ำเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเด็กแล้วมันก็ระเหยเอาไอร้อนออกไปนั่นคือเป้าหมายของการเช็ดตัวเด็กนะฮะแล้วก็เช็ดจนกว่าไข้มันจะลง ถ้าไม่ลงก็เช็ดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมันก็จะลงเองนะครับไข้มันดื้อได้ไม่นานหรอกครับยังไงมันก็จะต้องลงถ้ามันเจอความเย็นนะครับยาลดไข้มันอาจจะไม่ได้ผลในช่วงแรกเพราะว่าเขายังมีการติดเชื้อยังไม่สบายอยู่เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเด็กเล็กเนี่ยโดยเฉพาะเล็กกว่า2 ขวบนะฮะอย่าให้ไข้สูงเด็ดขาดเพราะว่าไข้สูงแล้วน้องเขาจะชักได้นะฮะชักแล้วนี้มีปัญหาเยอะแยะไปหมดเราก็กลัวนะเวลาเด็กชักขึ้นมาทีน่ากลัวนะครับใช่ไหมฮะ เราต้องอย่าให้เขามีไข้สูงนะครับโดยเฉพาะเด็กเนี่ยบางคนไข้40 42เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวชักได้เลยนะครับเราก็ต้องหมั่นเช็ดตัวนะครับกินยาหมั่นเช็ดตัวทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆถ้ามีไข้ก็เช็ดตัวได้อีกนะครับอ่ามันไม่มีวิธีอื่นนอกเหนือจากนี้นะครับแล้ววิธีที่เอาเด็กไปจุ่มในที่น้ำเย็นๆเนี่ยไม่ต้องทำนะครับมันดูโหดร้ายทารุณก็เหมือนลองคิดดูถ้าตัวเราเป็นไข้เนี่ยแล้วเออเอาตัวเราเองไปจุ่มในถังน้ำแข็งเราจะรู้สึกยังไงเด็กเขารู้สึกแบบนั้นแต่เขาต่อต้านเราไม่ได้เขาตัวเล็กกว่านะครับนั้นไม่ต้องทำนะครับไม่ต้องเอาน้ำแข็งไม่ต้องอะไรสิ้นน้ำธรรมดาเนี่ยครับดีที่สุดแล้วนะครับ
นี่มีลองไข้หวัดใหญ่หรือเปล่ามีครับบางคนเป็นไข้หวัดใหญ่อาการต่างๆก็จะไม่ปกติไปอีกเลยตลอดชีวิตก็มีนะครับบางคนก็เป็นหลายเดือนเหมือนกันนะครับคนเป็นโควิดส่วนมากจะเป็นโรคอะไรต่อไปไม่มีคำว่าส่วนมากนะครับถ้าส่วนมากส่วนก็ไม่ได้เป็นอะไรครับแต่มันจะมีส่วนน้อยซึ่งเกิดโรคเบาหวานขึ้นมานะครับเกิดริ่มเลือดอุดตันในร่างกายนะครับเกิดหัวใจอักเสบจากตัวโควิดเองนะครับเกิดการที่มีหลอดลมอักเสบเรื้อรังจากตัวโควิดมีปัญหาทางด้านสมองความคิดความจำนะครับหรือที่เรียกว่าbrain fog นะครับเป็นโรคซึมเศร้าอะไรพวกนี้ตามมาการนอนหลับที่ผิดปกติตามมาพวกนี้ก็เกิดจากโควิดได้นะครับแล้วในไข้หวัดใหญ่อย่าคิดว่ามันไม่มีนะครับมีนะครับงั้นถ้าเราไปเจอคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่หนักๆเนี่ยหลายคนนะครับจะบอกว่าผ่านไปเดือนนึงแล้วอะร่างกายมันก็ยังไม่ปกตินี่ผ่านมา3เดือนเรายังรู้สึกเพลียอยู่เลยนั่นแหละครับอาการลองไข้หวัดใหญ่แต่ไม่ค่อยมีคนพูดกันมันเป็นได้ครับแล้วอาการพวกนี้เหมือนวิธีการรักษาเหมือนโควิดเปี้ยเลยทำไงครับผมเคยเล่าไปแล้วออกกำลังกายครับออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายของเราฟื้นได้เร็วมากขึ้นนะครับอาการพวกนี้ก็จะค่อยๆทุเลาลงไปนะครับหลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นหลอดลมต่างๆ PM 2.5 ฝุ่นต่างๆหลีกเลี่ยงซะทานอาหารที่มันสมดุลซะไม่ต้องไปกินอะไรแปลกๆนะครับไม่ต้องไปกินอาหารเสริมอะไรพวกนี้อาหารเสริมไม่ได้ช่วยอะไรทั้งสิ้นนะมันทำให้สบายใจแต่ก็เสียตังค์นะครับเท่านั้นเองนะครับเสียตังค์ซื้อความสบายใจแต่โรคไม่ดีขึ้นก็แล้วแต่นะครับถ้าจะทำก็ไม่มีปัญหาแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับเนี่ยทำประมาณเท่านี้เองที่เหลือก็อย่าไปเครียดอะไรเยอะนะครับมันก็จะดีขึ้นได้นะบางคนเป็นไข้หวัดใหญ่เยอะแล้วผมร่วงนี้มีนะครับมันไม่ร่วงทันทีหรอกครับมันจะรอสักพักหนึ่งผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วมันจะเริ่มร่วงส่วนใหญ่แล้วสักประมาณสักเดือน2เดือนเนี่ยบางคนผมร่วงหนักเลยหลังจากไข้หวัดใหญ่ที่เป็นหายนะโดยเฉพาะถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่แบบหนักๆนะอันเนี้ยมันจะเป็นภาวะหนึ่งซึ่งเราเรียกว่า Telogen effluvium นะครับเหมือนผมจะเคยบอกไปนิดหนึ่งแล้วไอ้ Telogen effluvium มันเกิดจากการที่ร่างกายของเรามีความเครียดแบบรุนแรงมากๆเช่นการเจ็บป่วยหนักๆนะครับแล้วผมเนี่ยมันจะร่วงนะครับร่วงแบบเยอะทั้งหัวเลยพวกเนี้ยยาอะไรก็เอาไม่อยู่นะครับต้องรอนะครับยิ่งเราเครียดยิ่งร่วงใหญ่นะครับรอไปเท่านั้นนะครับแล้วยาที่เขาอาจจะพอใช้ได้นะครับคือบางคนจะบอกว่าเอ้ยยา Minoxidil ที่เอาไว้ทาผมร่วงเนี่ยช่วยได้ไหมคือคำตอบคือไม่ได้นะครับตัวที่อาจจะพอมีคนใช้แล้วพอช่วยได้บ้างนะครับคือยาประหลาดชื่อว่าเมลาโทนินแต่ไม่ใช่เป็นแบบกินนะครับไม่ใช่ยานอนหลับเมลาโทนินนะเป็นเมลาโทนินแบบทาหัวนะครับอาจจะพอช่วยได้แต่ว่าไม่ได้การันตีว่ามันช่วยได้เสมอไปนะครับแล้วก็หมวกเลเซอร์อะไรเงี้ยก็อาจจะพอช่วยได้นะฮะที่เหลือคือแน่นอนว่าเราก็ต้องบำรุงเรื่องของอาหารการกินให้มันโอเคให้มันถึงนะเท่านั้นเองนะครับที่เหลือรอเวลานะครับได้แค่เท่านี้นะครับทำงานทุกวันผมไม่เบื่อหรือเปล่าก็เบื่อบ้างนะครับเป็นธรรมดาแต่ก็ไปทำอย่างอื่นเดี๋ยวก็หายเบื่อนะครับบรรดาผ่าคลอดได้ยาเซฟฟาโซลินทำไมก็มันเป็นการป้องกันแผลไม่ให้มันติดเชื้อนะครับเวลากลางคืนมีเสมหะที่ลำคอหายใจไม่สะดวกนะครับปกติเป็นช่วงภูมิแพ้อากาศเปลี่ยนป้องกันอย่างไรก็ต้องแก้ไขที่ตัวภูมิแพ้ก่อนนะครับลองไปฟังคลิปเรื่องของภูมิแพ้นะวิธีแก้อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A พอหายป่วยนะครับยังมีอาการไอเสมหะเป็นเมื่อกสายไอประมาณ10วันแล้วครับ10วันนี่ธรรมดามากเลยครับใช้ยาสามารถรักษาอาการไอโดยไม่ทานยาได้ครับรอเวลาเฉยๆมันก็หายได้แต่ว่าอย่าให้มีสิ่งกระตุ้นในหลอดลมเราแล้วกันนะครับนี้บอกว่าวันนี้เป็นไข้หวัดใหญ่ทุกๆประมาณ3-4ปีนะครับแต่ว่าไปหาหมอให้ยาฉีดจริงๆมันไม่ต้องฉีดยาอะไรทั้งสิ้นนะครับพวกนี้นะครับไม่จำเป็นนะครับก็ไม่แนะนำครับยาพาราถึงเป็นยาวิเศษครอบคลุมจักรวาลมันไม่ได้เป็นยาวิเศษอะไรครับมันครอบคลุมแค่เรื่องอาการปวดแล้วก็อาการไข้เท่านั้นเองนะครับแต่มันก็ไม่ได้รักษาอาการปวดได้ทุกอย่างนะครับพาราเนี่ยเช่นถ้าท่านปวดอึเนี่ยท่านกินพาราแล้วอึหายปวดหรือเปล่าไม่หายนะครับอ่า เพราะฉะนั้นก็มันไม่ได้เป็นยาวิเศษที่รักษาครอบจักรวาลนะครับก่อนไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ต้องทาน Tylenol หรืออะไรพวกนี้หรือเปล่าก็ถ้าเราฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาแล้วในอดีตเราเคยมีปัญหาเยอะกับมันเนี่ยเราก็กินยาดักไว้ก็ได้นะครับแต่มันไม่จำเป็นต้องทุกคนนะครับสำหรับผมเนี่ยผมฉีดวัคซีนอะไรก็ไม่เคยเป็นอะไรสักอย่างก็ไม่เคยกินอะไรขี้เกียจกินก็ฉีดไปเลยนะครับ Pseudoephedrine มีเอฟเฟกต์ไหมมีครับที่ side effect ก็คือทำให้ความดันโลหิตเราสูงขึ้นนะครับนะก็เป็นข้อที่ควรระวังโดยเฉพาะคนที่มีความดันโลหิตสูงคนที่มีโรคหัวใจคนที่สูงอายุเนี่ยต้องระวังการใช้ Pseudoephedrine นะครับไข้หวัดใหญ่กลายพันธุ์ไปเรื่อยๆทำไมไม่อ่อนแอลงแบบโควิด
บางตัวมันก็อ่อนแอนะครับบางตัวมันก็แข็งแรงแต่มันไม่ได้กลายพันธุ์ทีละตัว2ตัวนะครับไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันมีในโลกเราเนี่ยโอ้โฮมีเป็น100ตัวนะครับแล้วมันจะมีตัวบางตัวที่มันเกิดการระบาดเพราะว่ามันหลบภูมิของเราได้เท่านั้นเองนะครับนั่นคือปัญหาของมันผู้ป่วยมีอาการคัดจมูกบวมนะครับใส่เครื่อง CPAP BiPAP จะมีผลพลอยได้ทำให้หายใจสะดวกขึ้นหรือเปล่านะครับก็ช่วยได้บ้างนะครับแต่ว่าถ้าคนไหนใส่ CPAP BiPAP อยู่นะครับแล้วเป็นหวัดขึ้นมาเนี่ยบางคนใส่แล้วมีอาการมากขึ้นมันอาจจะเจ็บนะครับเจ็บไซนัสเจ็บอะไรพวกเนี้ยวิธีแก้คือใช้ยาพ่นจมูกแล้วมันจะสบายขึ้นเลยนะเพราะว่าปัญหามันอยู่อย่างนี้บางคนเป็นไข้หวัดใหญ่ขึ้นมาหรือไม่สบายขึ้นมาเนี่ยก็จะถามว่าใช้ CPAP ได้หรือเปล่าใช้แล้วมันจะเป็นยังไงเพราะว่าบางคนใช้แล้วมันไม่สบายตัวนะครับหายใจไม่สะดวกแต่ถ้าไม่ใช้นะในตอนที่กำลังเป็นไข้หวัดใหญ่หรือไม่สบายอยู่เนี่ยอาการหยุดหายใจในขณะหลับมันจะเป็นมากขึ้นกว่าตอนปกติเยอะเลยมันจะยิ่งทำให้เพลียเป็น 2-3 เท่าของปกตินะครับดังนั้นเนี่ยดีที่สุดคือใช้ไอ้เครื่องพวกนี้ไว้ตั้งแต่แรกแต่ถ้าใช้แล้วน้ำมูกมันเยอะมันรำคาญจมูกวิธีที่ดีที่สุดคือการใช้ยาพ่นจมูกไอแปโทรเปียมเมื่อกี้ที่ผมบอกไปนะครับมันเป็นสุดยอดนวัตกรรมยาที่มนุษย์จะคิดค้นขึ้นมาได้นะครับแต่บางคนจะไปใช้ตัวอื่นเช่นออกซิเมทาโซลินก็ใช้ได้ในระยะ 2-3 วันแรกแต่ถ้ามันเกิน 2-3 วันแล้วอยากจะใช้ต่อเนี่ยไม่ควรนะครับเพราะว่าจมูกเรามันจะตันมากกว่าเดิมนะครับผู้ชายฉีดวัคซีน HPV ได้ครับแล้วก็จำเป็นด้วยผมเคยแนะนำไปแล้วลองไปดูคลิปเรื่องของวัคซีน HPV นะครับป้องกันมะเร็งพวกนั้นนะเป็นภูมิแพ้มีโอกาสติดไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดธรรมดามากกว่าคนปกติหรือเปล่าใช่ครับเพราะว่าทางเดินหายใจของเรามันไม่ปกติแล้วถ้าเราคุมอาการภูมิแพ้ไม่ได้เนี่ยเวลาเราติดเชื้อไวรัสขึ้นมานิดหนึ่งก็จะอาการหนักกว่าคนธรรมดาได้นะครับสูดดมไอระเหยจากน้ำมันหอมระเหยเป็นอันตรายต่อระบบหายใจหรือเปล่าผมเคยทำคลิปไปแล้วครับลองไปฟังคลิปนั้นดูนะครับตรวจ Rheumatoid Factor มีความแม่นยำในการวินิจฉัยโรคแค่ไหนไม่ได้มีความวินิจฉัยในการวินิจฉัยไข้หวัดใหญ่นะครับ Rheumatoid Factor เราไม่ได้ใช้ในการตรวจไข้หวัดใหญ่ใช้ในการตรวจรูมาตอยแต่เราต้องดูร่วมกับอาการอื่นนะครับลองไปฟังคลิปเรื่องของโรครูมาตอยนะครับผมเคยพูดไปแล้วโรคข้ออักเสบรูมาตอยต้องลองไปดูว่ามันมีอะไรอย่างอื่นหรือเปล่านะครับเป็นงูสวัสด์แล้วเป็นไข้หวัดต่ออยากหายไวๆหายไวๆก็ต้องนอนพักเยอะๆกินอาหารกินน้ำให้เพียงพอนะครับแล้วก็อย่าฝืนร่างกายเยอะมันก็จะดีนะครับไปอเมริกาฉีดวัคซีนปอดอักเสบ20 เข็มตัวเดียวดีแล้วครับหลอดรองอักเสบเป็นยังไงคือมันก็จะมีอาการไอแล้วก็อาการหายใจแล้วรู้สึกว่ามีอาการแน่นหน้าอกบางคนก็จะมีอาการหายใจแล้วมีเสียงวีดๆออกมานะครับนั่นก็เป็นอาการหลอดลมอักเสบบางคนก็มีเสมหะนะครับปวดจมูกบ่อยตอนทานน้ำเย็นแล้วเหมือนมีไข้ตัวร้อนนิดๆเพราะอะไรแก้อย่างไรก็คืออย่ากินน้ำแข็งน้ำเย็นนะครับเท่านั้นเองนะครับถ้ามีไข้ตัวร้อนเนี่ยแปลว่าเรามีการติดเชื้ออะไรเข้าไปในร่างกายสักอย่างแล้วไม่ใช่เป็นจากน้ำเย็นนะครับต้องไปหาเหตุอื่นนะฮะแสบจมูกใช้ยาตัวไหนได้บ้างนะครับพวกเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้ต้องรอเวลานะครับเรื่องการแสบจมูกเพราะมันคือการอักเสบในจมูกมันก็เหมือนกับคออักเสบเรานั่นแหละครับบางทีเราอาจจะใช้การดมพวกmenthol ต่างๆให้เราสบายใจสบายจมูกนะครับถ้าบางคนอาจจะใช้ Vicks จะใช้อะไรก็ได้นะครับยาหมองตาเสือหรือว่าถ้าอยากจะตามคุณลิซ่านะครับก็ยาดมผงไทยอะไรพวกนี้ก็อาจจะช่วยทำให้เราสบายใจจมูกได้นะครับก็ใช้นะครับช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ RSV ระบาดหนักใช่ครับน้ำมูกสีไหนปกตินะครับน้ำมูกที่สีใสๆนะครับไม่มีน้ำมูกดีที่สุดนะครับถ้ามันใสแต่มันมีปริมาณที่เยอะขึ้นอันนั้นก็ไม่ปกติเหมือนกันนะครับมันอาจจะเป็นการติดเชื้อไวรัสหรือเป็นจากภูมิแพ้อะไรก็ได้หรือบางทีเป็นจากอุณหภูมิที่มันเปลี่ยนก็ได้เหมือนกันนะครับตอนทำงานโรงพยาบาลผมใส่ Surgical Mask หรือ N95 ผมไม่ใส่นะครับขึ้นอยู่กับผมจะไปเจอใครถ้าเจอคนไข้โควิดหรือโรคบางโรคก็ต้องใส่ N95 เข้าไปนะครับแต่ถ้าเป็นคนไข้ธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้เป็นคนไข้ภูมิต้านทานบกพร่องผมก็ไม่ต้องใส่แต่ถ้าเป็นคนไข้ปลูกถ่ายปอดผมจะใส่หน้ากากธรรมดาเข้าไปนะครับเลี้ยงแมวเยอะแล้วเอาทรายแมวมีโอกาสเข้าไปในปอดมีครับทรายในกระบะที่แมวมันฉี่มันอึเนี่ยมันจะมีเชื้อโรคตัวหนึ่งนะครับที่น่ากลัวมากเลยชื่อว่า Toxoplasma gondii ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเชื้อที่ชอบอยู่ในกระเพาะแมวนะครับมันก็ตั้งรกรากตรงนั้นแล้วแมวมันอึออกมาเชื้อตัวนี้เข้าออกมาแล้วมันก็สามารถเข้าไปในคนได้มันเข้าไปในคนเนี่ยมันไม่ได้ทำให้เกิดอะไรขึ้นหรอกครับยกเว้นเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ร่างกายเราอ่อนแอลงนะครับเช่นเราเกิดเป็น HIV ขึ้นมา
เราเกิดมีโรคภูมิต้านทานต่อต้านตัวเองอะไรสักอย่างขึ้นมาแล้วต้องกินยากดภูมิหรือบางคนท้องอะไรเงี้ยนะครับไอ้เชื้อพวกนี้ที่มันซ่อนในร่างกายเนี่ยมันจะออกมานะครับแล้วมันออกมาเนี่ยมันไปไหนได้บ้างมันไปสมองได้แล้วน่ากลัวมากนะครับเชื้อตัวนี้เนี่ยในคนปลูกถ่ายอวัยวะเราจะบอกว่าถ้าคุณเลี้ยงแมวนะคุณห้ามไปยุ่งกับกระบะทรายแมวเด็ดขาดให้คนอื่นเข้าไปทำความสะอาดหรือถ้าคุณจะเข้าไปก็ใส่ N95 เข้าไปทำความสะอาดแบบนั้นเลยแต่ถ้าแค่เดินผ่านไม่มีปัญหาแต่ถ้าไปจับไปยุ่งอะไรมันนะมีปัญหาได้นะครับยาเฟลคคาไนด์กินต่อเนื่องได้ตลอดชีวิตครับถ้าหมอเขาแนะนำให้กินนะเพราะยาเฟลคคาไนด์มันต่อต้านการเต้นผิดปกติของหัวใจดังนั้นเราห้ามหยุดกินเองเด็ดขาดยาพวกที่สำคัญแบบนี้บางคนบอกว่ากินแล้วกลัวเป็นโรคตับโรคไตโรคอะไรซึ่งทุกอย่างขึ้นมาหรือเปล่าแล้วพอไม่กินเนี่ยหัวใจเต้นผิดปกติแล้วมันตายได้นะครับดังนั้นต้องกินนะครับต้องกินถ้าเรากังวลมากเราไปถามคุณหมอโรคหัวใจที่เรารักษาอยู่เลยว่าเฮ้ยเราเปลี่ยนตัวได้ไหมแต่ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนไม่ได้ครับเพราะว่ายาพวกนี้มันมีไม่กี่ตัวที่สามารถที่จะใช้ได้ผลนะครับฉีดวัคซีนเข้ามาใหญ่แล้วก็ฉีดอีกได้ครับไม่ได้มีปัญหานะครับเคยมีคนถามเรื่องเครื่องฟอกอากาศมาแล้วเรื่องอับราตัมมินิผมก็ใช้นะครับไซนัสอักเสบจากเชื้อราผ่าตัดจะหายหรือเปล่าผ่าตัดอย่างเดียวไม่หายครับต้องใช้ยาฆ่าเชื้อราด้วยนะครับล้างจมูกด้วยน้ำเกลือบริสุทธิ์ป้องกันไข้หวัดใหญ่ไม่ได้ป้องกันใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วมันก็ไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคพวกนี้ได้ด้วยนะครับถ้าเรามีน้ำเกลือเช่นเอาน้ำทะเลมาน้ำเค็มมากๆเอาไข้หวัดใหญ่ใส่เข้าไปในนั้นมันไม่ตายครับก็เดินเล่นของมันสบายใจนะงั้นการล้างจมูกล้างไซนัสเนี่ยมันไม่ได้ป้องกันไม่ได้รักษาอะไรเลยนะครับแต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าท่านบังเอิญหายใจเอาไข้หวัดใหญ่เข้าไปในนั้นแล้วมันยังไม่ได้ติดเข้าไปในร่างกายนะแล้วท่านไปล้างมันออกมามันก็หายไปจากจมูกนะครับเป็นการลดปริมาณเชื้อโรคได้ซึ่งก็อาจจะช่วยทำให้อาการของท่านไม่มีก็ได้นะครับเป็นการลดปริมาณเชื้อได้นะครับเป็นคน HDL สูงนะครับก็ดีแล้วครับล่าสุดมากกว่า150มันสูงมีวิจัยอะไรที่บ่งบอกว่า HDL สูงๆมีอันตรายมีครับแต่ว่ามันไม่มีวิธีในการรักษานะครับดังนั้นสูงก็คือต้องทำใจครับมันทำอะไรกับมันไม่ได้นะยาเพรพิติน75มิลลิกรัมผมไม่รู้ว่ายาเพรพิตินของคุณนี่คือยาอะไรมันชื่อยาอะเพรพิแทนหรือเปล่านะครับต้องไปหาชื่อมาให้ผมนะครับถ้าเป็นชื่ออะเพรพิแทนกินระยะยาวเนี่ยผลข้างเคียงของมันอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้เม็ดเลือดขาวต่ำได้นะครับเราก็อาจจะมีปัญหาทางด้านหัวใจในบางคนได้อะเพรพิแทนนี่มันเป็นยาต้านอาเจียนที่แรงมากตัวหนึ่งนะครับใช้ในคนที่ได้รับเคมีบำบัดระดับสูงอะไรเงี้ยนะครับมันจะมียาฉีดตัวนึงชื่อ Phosphorepirate พวกนั้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งตอนนี้คนเป็นหวัดเยอะมากใช่ครับใช่เลยผมก็เลยคิดว่าเลยจะเอาเรื่องไข้หวัดใหญ่มาพูดนี่แหละเพราะว่ามันจริงๆดูเหมือนง่ายนะโรคนี้นะแต่ว่าคนก็อาจจะไม่เข้าใจอีกหลายอย่างเลยทีเดียวแล้วก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็ต้องขอยาฆ่าเชื้อขอยาฉีดขออะไรก็ได้ที่มันหายเร็วๆซึ่งมันไม่มีนะครับที่ทำให้ฉีดปุ๊บแล้วหายเร็วนะหลายคนเป็นฟลูนะครับแต่ไม่กินพาราเลยชอบมาห้องฉุกเฉินแล้วอยากนอนโรงพยาบาลปวดหัวทุกวันก็ถูกต้องนะครับไม่รู้จะไปเพื่ออะไรนะครับคือนอนที่บ้านน่าจะดีกว่าเนาะคือถ้าเป็นผมนะผมป่วยหนักผมอยากจะอยู่บ้านนะถ้าอยู่ได้แต่ว่าโอเคถ้าเรามีโรคประจำตัวเยอะๆแล้วมันกลัวว่าจะป่วยหนักอันนี้ไปโรงพยาบาลนะครับอย่าไปอยู่ที่บ้านนะครับแต่ถ้าป่วยไม่หนักแข็งแรงดีอยู่บ้านดีกว่านะครับเพราะว่าอะไรโรงพยาบาลเมื่อกี้ผมบอกว่ามันมีเชื้อดื้อยาครับแล้วเชื้อดื้อยาจะติดใครติดคนที่อ่อนแอนี่แหละครับดังนั้นถ้าท่านไม่มีความจำเป็นจะต้องอยู่โรงพยาบาลนะอย่าไปโรงพยาบาลครับแต่ถ้าท่านมีความจำเป็นต้องไปโรงพยาบาลแล้วท่านไม่ไปนะอันนี้ก็อันตรายดังนั้นการจะไปนอนโรงพยาบาลเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักประโยชน์และโทษนะครับถ้าประโยชน์มากกว่าท่านนอนไปนะครับบางทีไปหาหมอเนี่ยหมอเขาบอกนอนโรงพยาบาลเถอะเพราะว่ามันหนักแล้วเนี่ยเราควรจะต้องดูแลรักษาในโรงพยาบาลแล้วถ้าท่านไม่นอนท่านอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับอย่างยกตัวอย่างคุณหมอวุ้นที่เพิ่งจะเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับคือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องเขาขอนอนโรงพยาบาลแล้วหมอไม่ให้หรือหมอแนะนำให้นอนโรงพยาบาลแล้วน้องเขาไม่นอนหรือทั้งคู่เลยก็คือหมอไม่ให้นอนโรงพยาบาลด้วยแล้วน้องเขาก็ไม่ขอด้วยนะครับเราไม่ทราบข้อมูลตรงนี้แต่ถ้าเกิดสมมุตินะฮะเกิดว่าหมอเขาแนะนำรุ่นพี่เขาแนะนำให้นอนแต่น้องเขาไม่เอาอยากจะกลับไปพักผ่อนที่บ้านแล้วมันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
นั่นก็คือหนึ่งในเหตุผลที่ว่าถ้าหมอเขาแนะนำให้นอนแล้วไม่นอนโรงพยาบาลมันจะเกิดอะไรขึ้นได้นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงของกรณีน้องเขาเป็นยังไงนะครับเราก็ต้องไปรอดูกันต่อไปนะครับดังนั้นเนี่ยควรจะต้องนอนโรงพยาบาลถ้ามันจำเป็นนะครับแต่ถ้าท่านไม่จำเป็นแล้วไปขอนอนโรงพยาบาลก็แล้วแต่ดวงแล้วกันนะครับว่าจะติดเชื้อด้วยยาหรือไม่ติดนะครับเพราะว่าช่วงที่มีไข้หวัดใหญ่ในร่างกายภูมิต้านทานของเรามันจะอ่อนแอลงเชื้ออะไรเข้าไปในร่างกายมันก็เหมือนกับว่าเราเปิดประตูบ้านต้อนรับให้มันเข้ามาอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีโอกาสติดได้ดังนั้นหลายคนเนี่ยคือผมเคยเห็นมาบ่นในยูทูบของผมว่าเนี่ยญาติไปนอนโรงพยาบาลตอนแรกก็เป็นอย่างเงี้ยทำไมนอนไปสักพักติดเชื้อดื้อยาขึ้นมาก็ไม่ได้แปลกใจเลยนะครับเพราะว่ามันก็อยู่ในโรงพยาบาลแล้วนั่นแหละครับแล้วมันจะป้องกันให้มันไม่ติดไปเลยนะครับมันไม่มีทางอยู่แล้วต่อให้หมอทำงานให้เนียบยังไงดูแลดียังไงมันก็มีโอกาสได้อยู่ดีนะครับนั้นก็ต้องระวังตรงนี้เด็กอายุ12นะครับฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ครับไม่ได้มีปัญหาฉีดได้ตั้งแต่อายุ6เดือนขึ้นไปนะครับไอแบบสำลักเวลาตากพัดลมนานๆหรือโดนแอร์นานๆไม่ใช่ภูมิแพ้อะไรหรอกครับอาจจะเป็นก็ได้แต่ว่าก็อย่าไปตากมันนานนะครับนั่นไม่ได้มีวิธีที่มันแก้ยากยังไงเลยนะครับดีแล้วครับใช้แมสใช้แอลกอฮอล์ไม่ได้เป็นหวัดนะครับเป็นไข้หวัดสามารถเข้าห้องซาวนาได้หรือเปล่าไม่ได้ครับถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นซาวนาส่วนตัวหมายความว่ามีที่บ้านก็สามารถเข้าได้นะครับถ้าเป็นซาวนาที่คนอื่นเข้ามานั่งด้วยเนี่ยไม่ได้นะครับเมืองไทยมีวัคซีนไข้หวัดใหญ่แบบ High Dose มีครับมีวิตามินซีไม่ได้ช่วยป้องกันอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่จำเป็นต้องกินนะมันไม่ได้ช่วยป้องกันไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดจากเชื้ออย่างอื่นไม่ได้สามารถทำอะไรให้ดีขึ้นได้เลยมันไม่ได้ทำให้น้ำมูกลดด้วยนะครับโควิดตอนนี้ระบาดอย่างน่ากลัวนะครับแต่ตอนนี้คนส่วนใหญ่บอกไม่หนักแล้วนะครับผมคิดว่าต้องทำยังไงนะครับคือโควิดเนี่ยบอกอย่างนี้เลยโรคติดเชื้อไม่ว่าโรคอะไรนะผมก็ไม่อยากเป็นสักโรคอะต่อให้มันเบายังไงผมก็ไม่อยากเป็นไข้หวัดธรรมดาผมก็ยังไม่อยากเป็นเลยนะครับถ้าเรามีโอกาสที่จะป้องกันไม่ให้มันเป็นได้อย่าดีที่สุดนะครับทีนี้ถ้าสมมติว่าโควิดมันเป็นแล้วไม่หนักสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่ามันก็มีคนที่มีโอกาสเป็นหนักเหมือนกันนะครับแต่คนที่มันจะมีโอกาสเป็นหนักมันจะมาแจ็คพอตที่เราหรือเปล่าอันนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับ ไม่มีใครตอบได้นั้นถ้าเรารู้สึกว่าโอเคเราเป็นคนที่แข็งแรงโรคประจำตัวไม่มีเราออกกำลังกายทุกวันทานอาหารก็สมดุลไม่เคยเครียดเลยนะครับนอนหลับพักผ่อนเพียงพอโอกาสที่เราจะป่วยจากโควิดแล้วเป็นหนักๆได้มันน้อยมากนะครับแล้วเราไม่อยากฉีดวัคซีนตามสบายครับไม่มีปัญหานะครับแต่สิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นก็คือคนที่มีโรคประจำตัวเยอะๆนะครับไม่แค่แข็งแรงคิดว่าวัคซีนเนี่ยมันน่ากลัว แล้วโควิดมันเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวเป็นเขาก็หายกันเรื่อยๆนะครับแล้วบังเอิญถ้าเขาโชคร้ายขึ้นมาเป็นโควิดแล้วตายท่านจะมาโวยวายไม่ได้นะครับหรือถ้าเป็นโควิดแล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนเช่นมีริ่มเลือดอุดตันในปอดแล้วมันไม่ปกติอีกเลยก็โวยวายอะไรไม่ได้นะครับเพราะมันเป็นตัวท่านเองท่านเลือกของท่านเองดังนั้นตรงเนี้ยแล้วแต่เลยนะครับว่าจะทำยังไงเราประเมินความเสี่ยงตัวเองได้ถ้าความเสี่ยงของเราสูงก็แนะนำว่าควรจะต้องป้องกันตัวเอง ควรจะต้องมีวัคซีนควรจะต้องทำทุกอย่างให้มันเหมือนกับตอนที่โควิดระบาดหนักๆนะครับแต่ถ้าท่านแน่ใจว่าตัวเองเป็นแล้วจะไม่เป็นอะไรจริงๆเนี่ยก็รับผิดชอบในการตัดสินใจของตัวเองด้วยนะครับถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมาเราไม่สามารถโทษใครได้เลยครับไม่สามารถโทษว่าไปโรงพยาบาลแล้วหมอเขาไม่ให้นอนโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลแล้วทำไมหมอเขาไม่ดูแลดีๆทำไมอาการเราถึงหนักทั้งๆที่นอนโรงพยาบาลอยู่คำว่าทำไมเนี่ยไม่ใช่ถามหมอนะครับต้องถามตัวเองว่าทำไมท่านไม่ได้ดูแลตัวเองตั้งแต่แรกนะครับหมอไม่ได้ผิดอะไรนะครับ บอกไว้เลยนะ Rivotril ไม่กินแล้วนอนไม่หลับก็ไม่ควรกินนะครับ Rivotril ตัวนี้กินนานๆก็สมองมีปัญหานะครับคำว่าอักเสบหมายถึงอะไร อักเสบคือการที่เซลล์ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยมันไปที่บริเวณที่มีปัญหาอยู่นะครับแล้วมันก็หลั่งสารต่างๆเพื่อที่จะทำให้มีภูมิต้านทานมากำจัดสิ่งแปลกปลอมตรงนั้นนะครับการที่มันเกิดแบบนั้นขึ้นมาเนี่ยเราก็จะมีอาการปวดบวมแดงร้อนในบริเวณที่เกิดการอักเสบนั่นคือผลของการอักเสบนะครับแล้วปวดบวมแดงร้อนมันก็1ทรมานถูกไหมครับอันที่2คือการใช้ทรัพยากรร่างกายไปเพื่อก่อการอักเสบไม่ว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่มันก็ทำให้ทรัพยากรในร่างกายมันร่อยหรอลงนะครับถ้าเรามีค่าศึกบุกมาอีกทางหนึ่งเราก็อาจจะแพ้มันได้นะครับนั้นนี่คือการอักเสบการอักเสบมันมีไว้เพื่อที่จะต่อต้านสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายเราเช่นสมมุติว่าเรามีแบคทีเรียตัวหนึ่งเข้ามาในร่างกายนะครับมีไข้หวัดใหญ่เข้ามาในร่างกาย
ภูมิต้านทานเรามันก็อักเสบมันก็รีบไปต่อต้านไข้หวัดใหญ่นะครับมันเข้ามาทางคอใช่ไหมต่อต้านที่คอเจ็บเลยคออักเสบนะครับคออักเสบเพราะไข้หวัดใหญ่เข้าไปภูมิต้านทานเราต้องตอบโต้นะครับทีนี้พอมันตอบโต้มันก็จะมีอาการพวกนี้ขึ้นมาตอบโต้ชนะปุ๊บอาการอักเสบมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็จะหายไปในที่สุดแต่เวลาก่อการอักเสบครั้งหนึ่งเนี่ยเนื้อเยื่อบริเวณนั้นเนี่ยมันจะโดนทำลายไปด้วยนะครับโดนทำลายด้วยสารการอักเสบพวกนี้มันจะมีสร้างสารขึ้นมาที่มันเอาไว้ทำลายเชื้อโรคแต่บังเอิญสารตัวนั้นมันก็เป็นพิษกับร่างกายเราเองด้วยนะครับมันก็จะโดนร่างกายตัวเองแล้วก็โดนเชื้อไปด้วยนั่นคือผลของการอักเสบแล้วถ้าระหว่างที่เชื้อไข้หวัดใหญ่มันยังอยู่ตรงนั้นเนี่ยเรามีการอักเสบเยอะๆมันมีเชื้อตัวที่2บินเข้ามาล่ะเช่นเชื้อนิวโมคอคคัสอย่างเงี้ยแล้วเข้าไปในปอดของเราอย่างเงี้ยนะครับเป็นไงทุกอย่างเราเอาต้นทุนที่เรามีในตอนนี้ทรัพยากรที่เรามีในตอนนี้ไปสู้ไข้หวัดใหญ่แล้วถ้ามีเชื้อตัวที่2เข้ามาก็ยังไม่ทันไปจัดการกับมันได้เชื้อตัวนี้มันก็จะเข้ามาเหมือนกับไม่มีอะไรป้องกันมันก็จะเป็นรุนแรงได้นะครับนั่นก็คือเป็นผลของการอักเสบได้เหมือนกันเป็นมะเร็งปอดตัดปอดไปแล้วยังไม่ให้คีโมนะครับมีเสมหะเหนียวมากนะครับเป็นการบอกไม่ได้ว่าเป็นจากอาการอะไรครับอันนี้ต้องไปถามคุณหมอที่เขาตรวจเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นจากการอักเสบเพราะว่าการตัดก็ได้หรือว่าเป็นจากมะเร็งก็ได้นะครับหรือเป็นจากโรคที่แต่ก่อนมีก็ได้ใช่ไหมถุงลมโป่งพองหลอดลมอักเสบอยู่ก็ได้นะครับถ้ามีเสมหะเหนียวมากเนี่ยกินน้ำเยอะๆครับกินไปเลยวันละ 2-3 ลิตรนะฮะแล้วก็ยาละลายเสมหะใช้ได้ทุกชนิดนะครับแล้วไอมันออกมาให้หมดอย่าให้มันคั่งเด็ดขาดเมื่อไหร่มันคั่งนะเมื่อนั้นแหละครับท่านจะติดเชื้อในปอดแล้วมันจะทำให้การรักษาโรคมะเร็งของท่านลำบากมากขึ้นเยอะเลยนะครับเป็นไข้หวัดใหญ่กินโอเซลทามิเวียได้หรือเปล่าได้ครับแต่ต้องกินเมื่อจำเป็นเท่านั้นถ้าท่านอาการน้อยไม่มีความจำเป็นอะไรต้องกินนะครับเด็กเคยเป็นตาแดงนะครับแล้วซื่อบื้อมากตอนแรกปิดตาอยู่ข้างเดียวทะลึ่งเอาสำลีที่แปะทาข้างมาแปะอีกตาเป็น2ข้างเลยใช่ครับมันแพร่ง่ายมากเลยนะครับบ้านเลี้ยงแมวเยอะนะครับมีโอกาสเข้าปอดได้ครับยาลดความดันคาร์ดินอล10 มิลลิกรัมอุจจาระแข็งมือเท้าก็แล้วแต่นะครับถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องลองไปถามคุณหมอนะครับว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนได้บ้างนะครับฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วมีโอกาสติดครับอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปนะครับการเสียงเปลี่ยนไม่ใช่อาการเสียงแหบแต่มีเสียงเหมือนหวัดเกิน2 เดือนแล้วครับก็ไปรักษานะครับมันมีเหตุผลเหมือนกัน PM 2.5แรงๆมีอาการไอหนักมากนะครับไปเอ็กซเรย์ปอดมีจุดมีฝ้านะครับตรวจความดันต่ำอันนี้ไม่เกี่ยวข้องนะครับความดันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโรคปอดในกรณีนี้นะครับผู้ป่วยติดทั้งไข้หวัดใหญ่แล้วก็โควิดนะครับจะเลือกแอนติไวรัลตัวไหนผมเลือก2ตัวนะครับขึ้นอยู่กับว่ารุนแรงหรือเปล่าถ้ารุนแรงมากก็ให้ทั้งคู่นะครับเพราะว่าไม่ต้องรักษาทั้งคู่อยู่ดีนะครับแฟนเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A มาแต่เราติดด้วยนะครับเจาะเลือด2 รอบไม่ขึ้นมีไข้38มีอาการเหมือนอะไรติดคอขึ้นนี่แสดงว่าเป็นน้อยมากนะครับดังนั้นไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะครับพวกนี้เดี๋ยวก็จะหายเองดูแลตัวเองอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะครับไข้หวัดเป็นกี่อาทิตย์หายตอบไม่ได้ครับส่วนใหญ่มันมักจะดีขึ้นในเวลาประมาณสัก 1-2 อาทิตย์แต่บางคนก็จะมีอาการเรื้อรังหลังจากที่ร่างกายกำจัดไวรัสได้เหมือนกับกรณีลองโควิดเป๊ะเลยนะครับมันก็จะอยู่ยาวได้เหมือนกันนะครับ ทานน้ำมะพร้าวผสมน้ำผึ้งนะครับช่วยทำให้อาการหวัดดีขึ้นหรือเปล่าไม่ได้ช่วยนะครับไม่ได้เสริมภูมิต้านทานไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นยกเว้นมันอาจจะทำให้สบายใจเท่านั้นเองนะครับบางคนอยากจะใช้น้ำผึ้งผสมมะนาวเพื่อจะช่วยทำให้ชุ่มคอนะครับเสมหะมันดีขึ้นอันนั้นก็ช่วยได้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้หวัดมันหายเร็วขึ้นนะครับติดเชื้อราผ่านทางเดินหายใจมีอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลจมูกตันคันไอลมเหมือนไวรัสเปล่าไม่เหมือนครับ เชื้อราเนี่ยเวลาติดในจมูกแล้วเนี่ยมันจะมีอาการเหมือนกับโรคไซนัสอักเสบเรื้อรังอาจจะมีอาการปวดบริเวณไซนัสได้มีน้ำมูกที่มันเหนียวออกมาตลอดเวลาได้นะครับพวกนั้นก็จะเป็นอาการจากเชื้อราแต่มันจะไม่มีไข้นะครับเป็นโควิดทานเดย์ควิลไนท์ควิลช่วยได้หรือเปล่าช่วยลดอาการได้ครับเสมหะมากระหว่างทานยาเม็ดละลายเสมหะกับเม็ดฟูละลายน้ำแบบไหนดีกว่าไม่ได้ต่างกันครับอาหารแมวกินได้ไหมครับกินได้แต่ว่าไข้หวัดใหญ่ก็ไม่หายครับ ถ้าเพิ่งหายจากไข้หวัดใหญ่สามารถติดซ้ำได้อีกเมื่อไหร่ก็ส่วนใหญ่ในช่วง 2-3 เดือนจะไม่ค่อยติดซ้ำนะครับแล้วก็พอดีช่วงนั้นมันมักจะพ้นช่วงระบาดของไข้หวัดใหญ่ไปแล้วนะครับ Has Cadbury help with inflammation? No, I don't think so. สังเกตว่าเวลานั่งไขว่ห้างผ่านไปแป๊บเดียวนะครับชาที่ขาเป็นทุกครั้งไม่ต้องกังวลนะครับก็ไม่ต้องนั่งไขว่ห้างแค่นั้นเองมันเป็นการที่เรานั่งแล้วไปกดทับเส้นประสาทที่ขามันก็จะชาเป็นธรรมดานะครับ
ล้างจมูกน้ำมูกสีน้ำตาลต้องทานยาฆ่าเชื้อไม่ต้องทานครับล้างให้มันใสก็พอแล้วครับลอราติดีนใช่ครับมีประสบการณ์การใช้บาล็อกซาเวียหรือเปล่าปกติผมไม่ใช้ตัวบาล็อกซาเวียนะครับคือมันไม่ได้ถึงขั้นที่จำเป็นจะต้องใช้นะครับแต่ถ้าในบางกรณีที่อยากจะใช้อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับอันนี้คืออะไรเฟนิลาฟรีนบรอมเฟนิลามีนมาลีเอทนะครับเฟนิลาฟรีนก็พวกนี้ตัวนี้ใช้แล้วความดันมันจะขึ้นหน่อยแต่ถ้ากินขนาดแค่10มิลลิกรัมนี่มันกระจิ๋วมากเลยนะครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรบรอมเฟนิลามีนก็กินแล้วจะง่วงนิดนึงก็จะเป็นยาลดน้ำมูกที่ดีเหมือนกันนะครับตัวนี้นะแต่ว่าถ้าเรามีโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยกินไอตัวเฟนิลาฟรีนบวกบรอมเฟนิลามีนเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะหรือถ้าเราอายุเยอะๆนะครับยาพวก CPM หรือว่ายาพวกบรอมเฟนิลามีนที่เรากินเพื่อลดน้ำมูกเนี่ยนะครับบางคนกินแล้วอาจจะมีอาการแปลกๆทางจิตนะอันนี้บอกไว้เลยนะบางคนนอนไม่หลับเลยจากแต่ก่อนหลับดีแทนที่มันควรจะกินแล้วง่วงใช่ไหมมันกินแล้วตรงกันข้ามคือตื่นเลยนอนไม่หลับหงุดหงิดนะในเด็กเนี่ยก็มีได้นะครับเรียกว่าเป็น paradoxical effect คือแทนที่น้องเขากิน CPM แล้วจะง่วงน้องเขากินแล้วหงุดหงิดตื่นวุ่นวายตลอดเวลานะครับพวกนี้ก็จะมีปัญหาได้นะครับเดี๋ยวผมขอตอบอีเมลนี้แป๊บนึงโอเคเรียบร้อยจะตอบเพิ่มนิดนึงแล้วกันของที่ถามเรื่องบาล็อกซาเวียคือถ้าเป็นโอเซลทามิเวียเนี่ยเราจะกินทั้งหมด5วันแต่ถ้าเป็นบาล็อกซาเวียเรากินแค่เม็ดเดียวครั้งเดียวจบเลยนะครับก็อาจจะดีกว่าก็ได้นะถ้ามีโอกาสก็ใช้ได้นะครับผมมองว่างั้นแต่ถ้าเป็นกรณีที่แบบเคสหนักๆต้องเข้าโรงพยาบาลเลยเนี่ยผมยังมั่นใจตัวโอเซลทามิเวียมากกว่าเพราะว่าเราใช้กันบ่อยกว่านะครับแล้วมันก็เรารู้ว่าเฮ้ยมันดีไม่ดียังไงนะครับดิฟแฟมยาอมที่ขายในไทยไม่มีตัวยาชาดิฟแฟมเนี่ยมันจะเป็นเราต้องเลือกตัวที่มันมียาเอนเซดนะครับเอนเซดที่แบบกินเมื่อกี้ที่ผมให้กินไม่แนะนำนะครับแต่ถ้ามันเป็นดิฟแฟมที่มันมีเอนเซดแบบกลั้วคอแล้วบ้วนทิ้งหรือพ่นคอเนี่ยอันนี้ใช้ได้นะครับใช้ได้มันไม่ได้เข้าไปในร่างกายเราโอเคนะครับซิปาคอลเลิกขายสเตปซิลก็สามารถกินได้นะครับใช้ได้หรือถ้ามันเป็นหนักจริงๆเราไปหาหมอที่โรงพยาบาลบางทีผมให้ตัวนี้เลยไซโลเคนวิสคัสคือยาชาดีๆนี่แหละยาชาแบบเป็นเยลลี่นะครับเหลวๆนิดนึงนะครับแล้วใส่ไว้ในเซรินจ์นะครับคนไหนที่เจ็บคอมากๆลำบากคอมากๆเนี่ยผมก็เคยสั่งให้เหมือนกันคือเอาเนี่ยดูดยาชาขึ้นมานะครับแล้วพ่นไปตรงหลังคอตรงโคนลิ้นมันจะเป็นเหนียวๆหน่อยนะครับตรงโคนลิ้นเราก็กลืนลงไปนะครับสักพักหนึ่งมันก็จะชาก็จะทำให้อาการเจ็บคอเราดีขึ้นได้นะครับแต่ว่ามันต้องใช้อยู่เรื่อยๆในช่วงที่ว่าเรายังมีการเจ็บคออยู่นะครับเป็นไข้หวัดใหญ่ควรอาบน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นน้ำธรรมดานี่แหละครับไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเย็นนะครับแต่ว่าถ้าบางคนอาบน้ำเย็นคือตอนกำลังมีไข้มันอาจจะทรมานหน่อยนะครับแต่พอออกมาแล้วมันจะสบายนะครับไข้หวัดมีกันเป็นไข้ทอนซิลอักเสบสามารถเขี่ยก้อนตรงคอได้หรือเปล่าก้อนตรงคอถ้าอยากเขี่ยก็น่าจะเขี่ยได้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าคอที่ว่าก้อนอยู่ข้างนอกหรือว่าก้อนอยู่ข้างในหรือยังไงนะครับถ้าเขี่ยเล่นสนุกก็ได้นะครับไม่ได้ห้ามทานยาภูมิแพ้ติดต่อกัน2ปีมีผลข้างเคียงต่อร่างกายไม่น่าจะมีผลอะไรครับสามารถทานได้ตลอดชีวิตเลยนะครับมีอาการไอเยอะแล้วหลังๆเป็นไข้หวัดอยู่หลายเดือนนะครับกินยาก็ไม่หายก็ไม่ได้แปลกอะไรให้ยา MDI แบบตัวเดียวนะครับสเตียรอยด์แล้วหายแบบนี้เกี่ยวข้องกับเป็นหัวผืดหรือเปล่าไม่ต้องนะครับมันเป็นเรียกว่าเป็น post viral cough ธรรมดานะครับพวกนี้ก็ใช้ยาพ่นเฉยๆก็หายนะครับถ้ามันไม่มีอาการซ้ำอีกนะครับก็ไม่ต้องไปตรวจเรื่องของหอบหืดอะไรทั้งสิ้นนะครับอายุ60ทานลอราติดีนเป็นประจำไม่ได้มีปัญหาทานได้ตลอดชีวิตนะครับยินดีต้อนรับคุณมิมี่และคุณนีน่าเลยนะครับทำไมประเทศไทยเราไม่เอาวัคซีน Mpox มาสักทีครับผมไม่ใช่รัฐบาลเนาะถ้าถามผมจะตอบยังไงดีไม่รู้ว่าตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับอันนี้คงจะต้องไปถามทางรัฐบาลนะครับไหนๆก็รัฐบาลใหม่แล้วใช่ไหมครับก็ลองไปถามครูกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอชลน่านก็ต้องลองปรึกษาเขาดูนะครับแต่ผมไม่รู้ติดต่อเขาได้ยังไงเหมือนกันนะครับคุณต้องลองไปติดต่อเองนะครับ
อืมเป็นเริมรักษายังไงนะครับทำไมเป็นบ่อยกว่า60ปีแล้วคือเริมเนี่ยไม่มีวัคซีนนะครับไม่มีวัคซีนถ้าเราเป็นบ่อยเช่นปีหนึ่งอะ2-3ครั้งเลยเนี่ยเราจะต้องกินยากดมันไว้นะครับยาที่กดหรือผมแนะนำให้กินนะครับก็คือยาที่ชื่อว่า Valacyclovir หรือ Valtrex นะครับตัวเนี้ยกินมันไว้ทุกวันเลยกินเช้ากินเย็นนะ500มิลลิกรัมเช้าเย็นไปตลอดชีวิตนะโดยเฉพาะคนที่เป็นบ่อยนะบางคนจะกลัวว่ากินยาตลอดชีวิตเป็นไงเป็นไรไหมคือมันก็ถ้ามันดีกว่าการที่ท่านเริ่มกำเริบเรื่อยๆนะท่านก็กินแต่ถ้าเริ่มกำเริบไม่บ่อยไม่ต้องไปกินครับเสียเวลาเปลืองตังค์ด้วยนะครับทอรีนในอาหารแมวกับอาหารเสริมต่างกันหรือเปล่าไม่ต่างกันครับต่างกันที่ปริมาณมากกว่าเป็นเริมมากกว่า6ครั้งแล้วปีนี้ควรระวังอะไรบ้างควรต้องไปตรวจดูว่าร่างกายเรามีโรคประจำตัวที่ทำให้ภูมิต้านทานเราผิดปกติหรือเปล่าเช่นเป็นเบาหวานเป็นโรคไตเป็น HIV เป็นโรคอะไรแปลกๆที่เราไม่เคยเจอมาก่อนไหมนะครับแล้วถ้าตรวจแล้วมันไม่เจอนะต้องระวังเรื่องของความเครียดการนอนหลับไม่เพียงพอการดื่มเหล้าการสูบบุหรี่พวกเนี้ยตัวดีเลยบางคนดื่มเหล้าเยอะๆแล้วมันก็เป็นขึ้นมาสูบบุหรี่เยอะแล้วมันก็เป็นขึ้นมานะครับแล้วบางทีเราไปแก้ที่พฤติกรรมพวกนี้เราก็ไม่เป็นอีกเลยนะครับง่ายเลยนะมีวิธีใดบ้างที่จะเพิ่ม SCD4 ในคนที่มี CD4 ต่ำกว่าเกณฑ์ เพราะเนี่ยเคยเป็นคนที่เป็นโรค HIV เท่านั้นคือวิธีในการเพิ่ม CD4 คือการกินยาต้านไวรัส HIV มันถึงจะขึ้นนะครับไม่มีอาหารไม่มีอะไรที่มันทำให้เพิ่มขึ้นมาได้การออกกำลังกายอาจจะพอช่วยได้บ้างแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยทำให้มันสูงขึ้นมาอยู่ในระดับที่มันปลอดภัยนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ CD4 ต่ำจากการกินยากดภูมิต้านทานอันนั้นน่ะต้องให้คุณหมอเขาไปดูเองเป็นรายๆแล้วว่าเราจำเป็นจะต้องกินยากดภูมิต้านทานขนาดนั้นอยู่หรือเปล่าหรือว่าเราต้องลดนะครับนี่ก็แล้วแต่คนซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ คนที่เป็นไข้หวัดใหญ่มีไอจามน้ำมูกนะครับใส่ CPAP ในช่วงที่ป่วยเมื่อกี้ตอบไปแล้วนะครับอ่าอากาศในสายน้ำเกลือเวลาไล่อากาศไม่หมดเยอะมากเท่าไหร่จึงเป็นอันตรายยาวประมาณ2นิ้วถือว่าอันตรายอย่างส่วนใหญ่ไม่ได้อันตรายอะไรถ้าเกิดคนเราที่มีปอดปกติแล้วก็หัวใจปกติไม่ได้อันตรายอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ปกติเช่นมีรูรั่วระหว่างหัวใจครับที่เราเรียกว่า patent filament ovale นะครับหรือ PFO เนี่ย อันนี้อันตรายแล้วเพราะว่าไอ้ลมพวกนี้นะครับมันเข้าไปในปอดปุ๊บมันข้ามหัวใจไปข้างหนึ่งเข้าสู่สมองเกิดริ่มเลือดสมองอุดตันเลยนะครับแล้วเราไม่มีทางรู้ได้นะว่าใครมี PFO เนี่ยต้องไปตรวจพิเศษนะครับถึงจะรู้ได้นะครับไฮเปอร์โทรเพียมใช้ติดต่อกันได้ตลอดชีวิตนะครับอย่างที่ผมเล่าไปแล้วนะมีภูมิแพ้เกสรต่างๆบ่อยมาตลอด10ปีนะครับไปฝังเข็มจะช่วยหรือเปล่าก็ลองดูก็ได้ครับส่วนตัวผมคิดว่ามันช่วยไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราอยากลองเล่นดูก็น่าจะได้ไม่ได้อันตรายอะไรครับเอาที่เราไว้ใจแล้วก็สะอาดแล้วกันนะครับหายจากไข้หวัดใหญ่จะมีอาการไอหายใจไม่สุดโอเคก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะครับเล่าไป2-3รอบแล้วนะครับฉีดวัคซีนปลอดเสพดีแล้วครับไฟน้อยลงในการเรียนรู้ลองเปลี่ยนเรื่องที่เราเรียนรู้ดูนะครับแล้วก็แทนที่จะเรียนรู้เนี่ยเราลองเป็นผู้ให้มากกว่าดีกว่านะครับเช่นว่าถ้าเราจะต้องการไปสอนคนสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับหรือคนทั้งกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับเวลาที่เราต้องการสอนเขาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกอยากจะรู้อะไรขึ้นมากระทันหันเลยเพราะว่าถ้าเราไปสอนแล้วเราอ้ำอึ้งใบ้ไม่รู้จะพูดอะไรเนี่ยมันจะขายหน้าใช่ไหมครับเราก็ต้องเข้าใจเยอะๆแล้วเราไปสอนแล้วการที่เราคิดแบบนี้มันจะยิ่งทำให้เราอยากเรียนรู้เพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับไฟมันก็จะมาเอง หายหวัดแต่ยังหูอื้อแก้ยังไงนะครับพวกนี้ต้องไปดูเรื่องของท่อที่เชื่อมระหว่างหูชั้นกลางกับโพรงไซนัสซึ่งเรียกว่า Eustachian tube ว่ามันตันหรือเปล่าถ้ามันตันมากๆเนี่ยบางทีเราต้องใช้ยาที่ไปขยายไอ้โพรงตรงนี้นะครับก็คือยาพ่นจมูกพวกเมื่อกี้ก็ได้นะครับยาสเตียรอยด์พ่นจมูกก็สามารถช่วยได้เหมือนกันหรือถ้าจะไปกินยากลุ่มที่เป็น pseudoephedrine เมื่อกี้ก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะครับภูมิแพ้มีโอกาสหายขาดหรือเปล่าหายขาดได้ครับถ้าเราไม่เจอสิ่งที่แพ้ตลอดชีวิตแต่ถ้าเรายังเจออยู่มันก็มักจะไม่หายขาดครับ เป็นคนตัวเย็นตลอดเวลาไม่มีปัญหาอะไรครับมีเศษสีเขียวไม่ปกติใช่ไหมครับทำไมถึงเป็นสีเขียวสีเขียวมันเป็นสีที่เกิดจากคลอรีนนะครับที่เป็นอนุมูลอิสระที่ร่างกายของเรามันสร้างออกมาเพื่อจะเอาไว้ฆ่าเชื้อนะครับถ้าเชื้อมีเยอะหรือว่าปล่อยให้มันค้างไว้นานๆเนี่ยสีมันจะเปลี่ยนจากสีเหลืองกลายเป็นสีเขียวเข้มนะครับถ้ามันเข้มตลอดเวลาเนี่ยทั้งเช้ากลางวันเย็นดึกเลยเนี่ยอันนี้แปลว่าน่าจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียแต่ถ้ามันเข้มเฉพาะตอนเช้าอย่างเดียวแล้วพอสั่งน้ำมูกไอออกมาเสร็จมันใสขึ้นแล้วนะครับพวกนี้ก็ไม่ได้มีอะไรน่ากลัวมันเป็นเพราะว่ามันค้างมาทั้งคืนมันก็เลยเปลี่ยนเป็นสีเขียวเท่านั้นเองครับเวลามือไปโดนผ้าลื่นๆเหงื่อออกเยอะมากไม่ทราบเหมือนกันครับแก้ยังไงก็อย่าไปโดนผ้าลื่นแล้วกันมันจะได้ไม่เป็นนะครับไปตรวจ CT ฉีดสารทึกรังสีแล้วฉีดวัคซีนป้องกันอักเสบได้เลยไม่มีปัญหานะครับ
ตอนเครื่องบินจะลงจอดปวดโพรงไซนัสนะครับแก้ยังไงพวกนี้ต้องไปแก้เรื่องของภูมิแพ้เป็นหลักนะครับเพราะว่าท่อที่มันเชื่อมระหว่างโพรงไซนัสกับหูหรืออะไรพวกนี้บางทีมีปัญหานะครับฉีดวัคซีนโควิดและไข้หวัดใหญ่พร้อมกันในวันเดียวได้ครับนะครับทีมทำ PRK LASIK Reflex ต้องไปถามหมอตานะครับผมจะไม่ทำครับก็มีคนโดนเชื้อโรคจากทรายแมวเล่นงานสมองเมื่อไม่ก่อนปีก่อนเองครับก็นั่นแหละครับนะเชื้อท็อกโซพลาสมาก่อน DI น้องสาวเป็นหวัดธรรมดานะครับแต่เป็นนานเป็นเดือนนี่ไม่ใช่หวัดธรรมดาแล้วครับพวกนี้มันเรื่องแพ้เรื่องอะไรพวกนี้อย่างอื่นแล้วได้ไดมิสตามานะครับให้ไปใช้ไอโปรโทเปียนโบรไมด์ได้หรือเปล่าคือใช้ไดมิสตาก็ดีอยู่แล้วครับไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้ไอโปรโทเปียนแล้วถ้ามันเป็นนานๆพวกนี้ต้องไปล้างจมูกนะครับส่วนล้างจมูกพอล้างเสร็จปุ๊บแล้วค่อยใช้ไดมิสตาตามมันก็จะได้ผลมากกว่าแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่กระตุ้นต่างๆโดยเฉพาะ PM 2.5 นะครับซึ่งเยอะมากแล้วคนไม่ค่อยคิดถึงเลยคนบอกว่าแต่ก่อนทำไมคนไม่ค่อยป่วยทำไมไม่เคยมีโรคนั้นไม่โรคนี้แล้วตอนนี้ทำไมมันมีขึ้นมาเยอะแยะเลยแล้วเป็นไงครับเพราะตอนนี้มีวัคซีนโควิดเปล่าเลยครับตอนนี้มันมี PM 2.5 แล้วไม่ค่อยมีใครสนใจมันแล้วถูกไหมครับนั่นแหละตัวดีเลยอยากทราบว่าทำไมไข้เลือดออกถ้าเป็นครั้งที่2ถึงอันตรายกว่าครั้งแรกมันเป็น antibody dependent enhancement ครับคือแอนติบอดีตัวแรกเนี่ยมันไปขัดขวางการทำงานของแอนติบอดีตัวที่2ที่จะเกิดมาทำให้แทนที่เชื้อไวรัสมันจะโดนบล็อกด้วยแอนติบอดีพวกนี้มันกลับสามารถเข้าไปในเซลล์ได้ง่ายขึ้นนะครับแต่กลไกว่าทำไมมันถึงเกิดกับไข้เลือดออกอย่างเดียวโดยที่ไม่เกิดกับอย่างอื่นเนี่ยไม่มีใครรู้นะครับอีกโรคหนึ่งซึ่งมันสามารถเกิด ADE ได้แล้วมันทำให้เกิดการผลิตวัคซีนที่มันยากมากกว่าปกติก็คือโรค RSV นี่แหละครับRSV กับเดงกีเนี่ย2โรคเนี่ยที่มันเกิด ADE ได้แต่ว่าโชคดีที่ RSV เนี่ยเขาผลิตวัคซีนสำเร็จไปแล้วโดยที่ไม่เกิด ADE นะครับยาพ่นจมูกถ้าใช้บ้างไม่ใช้บ้างจะโอเคหรือเปล่าก็ถ้าอาการไม่มีน้อยไม่ค่อยเป็นก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างก็ได้ครับแต่ถ้าทำแล้วมันเป็นบ่อยๆก็ไม่ได้ครับมันจะยิ่งไม่หายนะ Sleep Test หลักเราต้องทำไงบ้างนะครับเป็นคนนอนกรนไม่ต้องทราบอะไรเลยครับก็คือไปตรวจตามปกติเท่านั้นเองนะครับถ้าเราจะตรวจที่บ้านก็สามารถทำได้แต่มันจะเบิกไม่ได้แต่ถ้าเราจะไปตรวจที่โรงพยาบาลซึ่งเบิกได้อันนี้ก็ต้องรอคิวแล้วก็แนะนำว่าให้เอาของที่เราติดเวลานอนเนี่ยไปด้วยเสมอนะครับเช่นเรามีหมอนอะไรที่ติดตุ๊กตาที่เราชอบชุดนอนที่เราใส่ที่เราจำเป็นเนี่ยมันจะทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นเพราะว่าไปนอนในที่ประหลาดแล้วก็มีเครื่องมือติดตัวเราเนี่ยบางคนนอนไม่หลับนะครับก็ไปทำแบบนั้นดูที่บ้านที่อเมริกามีกระบะทรายแมวนะครับให้ไปช่วยเก็บนะครับไปทิ้งด้วยมีเชื้อด้วยครับก็อย่าไปยุ่งกับมันแล้วกันเชื้อปรสิตแมวก็อย่าไปยุ่งกับมันนะครับกั้นหายใจก็ถ้ากั้นได้ตลอดเวลาก็น่าจะได้นะครับคือถ้าเราไปทำเรื่องของกระบะทรายแมวเนี่ยกว่าแอลละอองพวกที่มันฟุ้งขึ้นมาเนี่ยมันจะหายไปก็รอสักประมาณเท่าไหร่ดี5 นาที10 นาทีเรากั้นหายใจได้สัก5 นาที10 นาทีก็ไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วนะครับลองดูแล้วกันแต่ผมกั้นได้แค่ไม่นานขนาดนั้นนะอย่าง2 นาทีก็เหนื่อยแล้วครับเฟนิลเฟรีนลดคัดจมูกได้ครับไข้เลือดออกวินิจฉัยยากไหมครับไม่ได้ยากอะไรนะครับผมเคยพูดเรื่องไข้เลือดออกไปแล้วมีคลิปไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็มีเรื่องของวัคซีนที่ผมเราลงคลิปไปแล้วทั้ง2คลิปก็ลองไปฟังดูนะครับหาหมอผ่านแอปได้สะดวกพอสมควรนึกถึงตอนที่ไข้หวัดใหญ่นะครับดีแล้วครับกลไกการไอเป็นเลือดจำนวนมากเมื่อเป็น trauma ที่ปอดหลอดลมหรือทางเดินหายใจอื่นๆได้หรือเปล่าก็ถ้ามันเป็น trauma ที่ปอดมีการบาดเจ็บรุนแรงก็เส้นเลือดฉีกขาดแล้วเลือดมันก็จะออกมาอันนี้ก็ไม่ได้มีความแปลกอะไรแต่อย่างใดนะครับ คือการที่เลือดมันจะออกมาทางเดินหายใจได้คือมันจะต้องมีการฉีกขาดของเส้นเลือดด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เช่นการไปกระแทกมันนะครับฝ่ามือหนังจีนอย่างเงี้ยนะครับบนฝ่ามือลอยน้ำคิ้วโชยยิ้มตุ้มเดียวนะครับปอดแตกนะครับเลือดออกได้หรือว่าถ้าจะเป็นการอักเสบบางชนิดนะจากการติดเชื้อเส้นเลือดมันแตกนะครับก็เลือดออกได้คนไหนที่ไอแรงๆเส้นเลือดแตกก็เลือดออกได้นะครับคนไหนที่มีภูมิต่อต้านตัวเองไปต่อต้านเส้นเลือดที่ปอดเส้นเลือดที่ปอดอักเสบมันก็เลือดออกแตกได้เหมือนกันนะครับนั่นก็คือเป็นกลไกง่ายๆนั่นเองไม่ได้มีอะไรประหลาดเลยนะครับหายใจออกมีเสียงคลื่นๆแต่ไม่เหนื่อยไม่หอบนะครับเสียงคลื่นเหมือนโรซี่เวลาหายใจนะครับทำงานควรจะทำไงควรจะไปตรวจนะครับเพราะว่าไอ้คลื่นๆพวกนั้นมักจะเป็นเสมหะที่อยู่ข้างในนะครับแต่เราอาจจะไม่รู้ตัวตรวจเจอไข้หวัดอาการดีขึ้นนะครับก็ขึ้นเครื่องบินได้หรือเปล่าก็ขึ้นได้ครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าบางคนจะเกิดอาการปวดหูปวดไซนัสเวลาขึ้นเครื่องบินตอนที่มีไข้หวัดใหญ่นะครับหรือว่ามันกำลังหายนะครับ
ผู้หญิงอายุ57ปีนะครับถ้าไม่ได้เป็นไข้หวัดแล้วไอจากข้างในลึกๆไอบางครั้งมีเจ็บหน้าอกด้านซ้ายนะครับเป็นประมาณเกือบ10เดือนเกือบเดือนแล้วเกิดจากอะไรได้บ้างเคยเป็นติดโควิดลงปอดเมื่อ2ปีที่แล้วมันเกิดจากเยื่อหุ้มปอดอักเสบก็ได้นะครับเกิดจากตัวกล้ามเนื้ออักเสบหรือว่าเป็นซี่โครงอักเสบก็ได้หมดทุกอย่างเลยนะครับไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดอะไรนะพวกนี้ก็จะเป็นพวกที่มันหายเองได้หรือถ้ามันไม่หายเราก็กินยาลดอาการแก้ปวดธรรมดาก็ได้นะครับไข้หวัดทานไอบูโพรเฟนลดไข้ทานพาราได้หรือเปล่าก็อย่างที่เมื่อกี้บอกไปครับคือเราก็ต้องไปเสี่ยงเอาคนที่เป็นไข้หวัดใหญ่แล้วกินไอบูโพรเฟนเนี่ยโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยต่ำกว่า 16-17 ปีนะมันจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดเป็นโรคตับรุนแรงที่เรียกว่าไรซินโดรมแล้วก็ตับวายได้ในผู้คนที่อายุเยอะนะครับถ้าเราไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเลยนะครับแล้วก็แข็งแรงดีนะมั่นใจว่าไม่มีปัญหาไม่มีโรคกระเพาะจะกินไอบูโพรเฟนก็ไม่ได้ห้ามนะครับแต่คนไหนที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะคนอายุเยอะหรือโรคหัวใจห้ามเด็ดขาดโดยเฉพาะคนไหนที่เคยมีน้ำท่วมปอดแล้วไปกินไอบูโพรเฟนนะเดี๋ยวได้น้ำท่วมปอดจริงๆเลยนะครับยากลุ่มนี้ทำให้น้ำท่วมปอดง่ายนะครับแล้วก็คนหลายคนลืมด้วยเพราะมันเป็นยาแก้ปวดเมื่อยที่หาได้ทั่วไปแล้วคนก็ไปกินกันแล้วก็มีโรคไตคนที่มีโรคไตโรคหัวใจโรคตับพวกนี้อย่ากินไอบูโพรเฟนนะครับมันจะแย่ได้นะครับป้องกันเวลาเจอคนสูบบุหรี่อยู่โดยแมสกั้นหายใจเพียงพอหรือเปล่าก็น่าจะเพียงพอนะครับแต่ถ้ามันเยอะก็ไม่เพียงพอเหมือนกันเป็นโควิดแล้วเป็นไข้หวัดติดงานจากการเลี้ยงรุ่นนะครับก็มันก็หายได้เหมือนกันนะครับทำไมไวท์เบลเซลจึงสูงในหญิงตั้งครรภ์ไม่หรอกครับหญิงตั้งครรภ์บางคนก็ไวท์เบลเซลปกตินะครับมันไม่ได้ต้องสูงนะครับดังนั้นเป็นเฉพาะบุคคลซะมากกว่านะส่วนบุคคลเป็นยังไงก็ต้องไปดูเอาเองนะครับเชื้อด้วยยาติดต่อทางไหนติดต่อทางตัวเองนี่แหละครับเกิดจากการใช้ถ้าเป็นคนทั่วไปก็เกิดจากการใช้ยาฆ่าเชื้อโดยไม่สมเหตุสมผลแล้วมันก็จะเกิดการติดเชื้อด้วยยาขึ้นมานะครับเป็นส่วนใหญ่ส่วนคนที่อยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยมันก็มาจากทุกทางเลยครับไม่ว่าจะเป็นทางเดินหายใจทางการสัมผัสนะครับได้หมดทุกอย่างนะในโรงพยาบาลมีเชื้อด้วยยาอยู่แล้วยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ยังไงก็จะติดต่อให้อยู่ห้องซูเปอร์ VIP ยังไงมันก็จะติดได้อยู่ดีนะครับตู้อบซาวน่าแบบอินฟราเรดกับแบบสตีมซาวน่าแบบไหนดีกว่ากันแบบที่เราสามารถที่จะหามาใช้ได้แล้วเราชอบครับปวดร้อนตามตัวนี่คืออาการของอะไรครับไม่ได้เป็นอาการของอะไรทั้งสิ้นนะครับคือมันต้องไปหาเหตุผลอย่างอื่นเช่นการติดเชื้ออะไรสักอย่างหรือเปล่าการเป็นไทรอยด์มีปัญหาไหมมีโรคอักเสบในร่างกายโรครูมาตอยด์อะไรพวกนี้หรือเปล่ามันก็ได้หมดทุกอย่างนะครับไม่ใส่เสื้อแล้วเป็นปอดบวมไหมครับไม่เกี่ยวข้องกันครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ฉีดกันทุกปีเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่ป้องกันสายพันธุ์เดิมๆไม่สายพันธุ์ปีต่อปีมันจะเป็นสายพันธุ์ใหม่ครับเปลี่ยนสายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับติดเชื้อตัวไหนที่บอกว่ารักษายากที่สุดโรคติดเชื้อดื้อยาครับรักษายากที่สุดบางทีมันก็ดื้อทุกยาเลยมันก็ทำให้ไม่มียาอะไรที่เราใช้ได้เลยก็ต้องลองให้ยาหลายๆตัวแล้วก็ขอพรจากเบื้องบนว่ากรุณาหายเถอะถ้าไม่หายก็แปลว่าเราทำบุญมาแค่นั้นนะก็คงจะต้องเสียชีวิตไปนะครับอยากเลิกบุหรี่ทำยังไงไปดูคลิปว่าเลิกบุหรี่ทำยังไงของผมเลยครับมีวิธีไว้อยู่แล้วนะครับเป็นไข้หวัดใหญ่หูอื้อได้หรือเปล่าได้ครับถ้าเริ่มรู้สึกว่ามีอาการที่ทำกำลังเป็นหวัดนะครับไม่มีวิธีที่ทำให้มันหายดีเลยนะครับคนไหนกำลังเริ่มจะเป็นหวัดเนี่ยอย่างดีเลยพักให้เพียงพอกินน้ำให้เพียงพออาหารให้เพียงพอแล้วก็อย่าไปเครียดอะไรมากนอนพักอย่างเดียวมันไม่มียาตัวไหนกินเข้าไปแล้วก็ดีขึ้นเลยนะครับไม่มีนะครับวัคซีนสายพันธุ์ใหม่ของโควิดเข้าไทยหรือยังผมก็ไม่เห็นว่ามันจะเข้านะครับคือคนที่ควรจะรู้คนแรกเนี่ยน่าจะเป็นคนไทยซะมากกว่านะผมอยู่ที่ต่างประเทศก็ไม่น่าจะรู้เรื่องของตัวนี้ได้แล้วต้องลองดูที่รัฐบาลประกาศนะครับหูวิ้งเกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเปล่าไม่ได้เกี่ยวข้องกันครับลองไปฟังเรื่องหูวิ้งหรือหูมีเสียงนะครับเรื่องทินิตัสผมทำคลิปไปแล้วนะครับกินวิตามิน B รวมไม่ได้ช่วยอะไรทั้งสิ้นนะครับมันช่วยทำให้ฉี่ของเราเหลืองมากขึ้นเท่านั้นเองวัคซีนไข้หวัดใหญ่ควรฉีดปีละครั้งใช่ครับคิดเห็นอย่างไรครับเรียนแบบ no pain ก็เกณฑ์ได้ครับคิดเห็นว่าใช้ได้ครับแต่ว่า no pain ก็เกณฑ์ได้เนี่ยมันต้องดูด้วยว่าไอ้คนที่ no pain ก็เกณฑ์ได้นี่คือมันตั้งใจเรียนจริงหรือเปล่าบางคนเนี่ยไม่มีความอดทนใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็เข้ามาโรงเรียนเนี่ยหวังว่าตัวเองจะต้องได้ความรู้โดยที่ตัวเองไม่ต้องขวนขวายแล้วก็ไปทับสิทธิ์ของคนอื่นนะครับไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นที่บอกว่าเฮ้ยก็ครูก็ต้องสอนอ่ะครูมีหน้าที่สอนทำไมครูไม่สอนทำไมออกข้อสอบเป็นอย่างนี้ทำไมคือคนพวกนี้เป็นคนที่ไร้ประโยชน์แล้วก็จะไม่ค่อยได้ประโยชน์จากการเรียนดังนั้นคนพวกนี้สมควรจะโดนเพนมันถึงจะเกณฑ์นะครับ
แต่บางคนที่เขาใฝ่เรียนอยู่แล้วนะครับตั้งใจเรียนตั้งใจค้นคว้าหาความรู้แล้วอาจารย์หรือครูเนี่ยมีหน้าที่อธิบายให้ดีๆให้เขาเข้าใจเนี่ยครับพวกเนี้ย no pain ก็เกณฑ์ได้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาแพร่เชื้อวัคซีนไข้หวัดใหญ่มันไม่สามารถแพร่เชื้อได้ครับมันไม่มีเชื้ออยู่ในนั้นนะครับเสี่ยงโควิดมากสามารถกินโมนูพิราวีได้ไหมครับไม่ได้ครับไข้หวัดใหญ่ติดไข้หวัดใหญ่เราต้องทิ้งช่วงนานแค่ไหนถึงฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ครับก็รอไปจนมันหายจริงๆแล้วค่อยฉีดก็ได้ครับแต่จริงๆฉีดได้เลยเมื่อหายนะครับฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วถ้าเวลาติดไข้หวัดใหญ่อาการจะหนักกว่าคนที่ไม่ฉีดหรือเปล่ามักจะน้อยกว่านะครับเวลาตัวร้อนเหงื่อไม่ออกจะใช้วิธีออกกำลังกายให้เหงื่อออกได้ไหมก็ได้ครับอยากจะทำแบบนั้นก็ได้เราต้องแข็งแรงตลอดเวลาฟิตเนสเป็นแหล่งแพร่เชื้อหรือเปล่าก็เป็นได้ครับเพิ่งกลับจากต่างจังหวัดนะครับมีอาการระคายคอไอแห้งมากๆน้ำมูกไม่มีนะครับเย็นวันนี้ไข้เริ่มมาทานยาที่บ้านเรื่องฟ้าทลายโจรก็ดีครับทานแล้วก็ไปนอนดีกว่านะตื่นขึ้นรู้สึกเป็นเหน็บชาที่แขนปกติไม่เคยเป็นไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นการขาดวิตามินอะไรทั้งสิ้นนะส่วนใหญ่พวกนี้เป็นการทับเส้นประสาทจากการที่เรานอนผิดท่านั่นแหละครับต่อให้เราไปกินโพแทสเซียมกินวิตามิน B2 ก็รับรองได้เลยว่าไม่หายครับมีไข้และเจ็บคอด้วยนะครับตัวร้อนสูงมากเพิ่งจะเป็นพักผ่อนเลยครับกินน้ำเยอะๆไปเทรนที่ฟิตเนสเทรนเนอร์จามใส่หน้านะครับโอ้นี้เสียมารยาทมากนะไม่ควรจะทำนะครับหวัดลงคอยังหนักแปลว่าติดคนนี้ก็อาจจะถ้าเขาเป็นหวัดนะครับแต่ถ้าเขาจามธรรมดาก็เราไม่มีเชื้อก็ไม่ได้แปลว่าเราติดมาจากเขานะครับเดินผ่านสถานที่มีนกพิราบอยู่ฝุ่นละอองลอยมานะครับจะเป็นไข้สมองอักเสบหรือเปล่าครับมันเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้นะครับไม่ได้เป็นทุกคนผมเดินผ่านนกพิราบผมยังเคยเป็นเลยนะครับเซตเทริซีนกินได้ตลอดชีวิตไม่มีปัญหานะครับฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วถ้าเวลาติดไข้หวัดใหญ่อาการจะหนักกว่าอันนี้ถามไปแล้วนะครับตอบไปแล้วเหมือนกันคนเราดื่มไวน์แดงช่วงเวลาอาหารเย็นทุกวันนะครับมีผลดีหรือผลเสียต่อร่างกายอย่างไรบ้างนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าเราแข็งแรงดีอยู่แล้วหรือเปล่าถ้าเราแข็งแรงดีอยู่แล้วกินไปทุกวันก็ไม่ได้มีข้อดีข้อเสียอะไรนะครับกินได้แค่อร่อยนะครับถ่ายมีเลือดออกมาบางครั้งความเสี่ยงจะเป็นอะไรได้บ้างนะครับก็มีความเสี่ยงจะเป็นโรคลินซีดวงเนี่ยมากที่สุดเลยแต่ถ้ามันออกมาตลอดเวลาแล้วเราไม่ยอมไปตรวจควรจะต้องไปตรวจด้วยนะครับเพราะบางคนก็เป็นมะเร็งเหมือนกันนะครับคนตัวสูงเสียชีวิตไวกว่าคนตัวเตี้ยจริงหรือเปล่าก็ไม่จริงนะครับช่วงก่อนเป็นประจำเดือนส่วนใหญ่เป็นสิวแก้ได้หรือเปล่าสิวประจำเดือนนี่แหละครับคือถ้าเกิดคนที่กังวลมากๆจริงก็ไปกินยาที่ปรับฮอร์โมนพวกนั้นก็ได้นะครับก็ต้องลองไปหาคุณหมอดูนะครับเหนื่อยอ่อนแรงใจสั่นผิดปกติไทโรปกติพอจะทราบสาเหตุอื่นไหมครับให้ไปฟังคลิปเรื่องของการใจสั่นนะครับแล้วปกติอาการใจสั่นแล้วอาการเหนื่อยเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันเป็นจากหัวใจอย่างเดียวนะครับมันเป็นได้จากระบบปอดนะครับโรคทางด้านระบบเมตาบอลิกต่างๆนะครับได้หมดเลยนะครับรวมทั้งถ้าหาอะไรไม่เจอนะมีอยู่อย่างเดียวเลยโรคทางด้านจิตใจนะครับความเครียดเนี่ยเป็นประเด็นหลักเลยที่คนมันมองข้ามกันแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นอะไรสักอย่างแต่ไม่เคยไปสนใจว่าตัวเองสุขภาพจิตเป็นยังไงเนี่ยเราไม่ได้รักษาตรงนี้มันก็จะไม่หายก็จะเป็นอยู่เรื่อยๆนะครับเวลาพูดกลิ่นที่คอออกมาเหม็นๆนะครับแล้วก็เป่าลมเป็นเช็ดกลิ่นปากมันไม่เหม็นเป็นเฉพาะเวลาพูดหาหมอฟันก็ไม่ผุส่วนใหญ่พวกนี้ต้องไปดูที่ไทรอยด์แล้วไม่ใช่ที่ทอนซิลนะครับว่าที่ทอนซิลเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็บางคนเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนของเหม็นๆที่อยู่ในนี้มันก็ลอยออกมาได้เหมือนกันนะครับแล้วก็บางคนเป็นที่หลอดอาหารเรามีความผิดปกติมีกระเปาะอะไรอยู่ตรงนั้นพวกนั้นก็จะทำให้มันดักเก็บสารเศษอาหารพวกนี้ก็จะทำให้มันมีปัญหาได้นะถ้าเราแปรงฟันแปรงลิ้นแปรงเหงือกเรียบร้อยแล้วมันยังเหม็นอยู่เนี่ยก็ต้องดูที่เรื่องของทอนซิลแล้วก็กรดไหลย้อนอีกอย่างหนึ่งซึ่งทำให้ปากเหม็นได้ก็คือการหยุดหายใจในขณะหลับแล้วเรากรนอยู่เรื่อยๆพวกนี้ปากเหม็นมากเลยนะครับก็ต้องไปแก้ไขนะครับแม่อายุ78ปีนะครับเป็นไวรัส B กินยาทิโนฟาเวียอยู่นะครับเป็นมาหลายปีแล้วต้องทานยาตลอดชีวิตก็ถูกต้องแล้วครับต้องทานยาตลอดชีวิตตัวนี้หยุดไม่ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรไอแห้งมา2วันเริ่มมีไข้ตรวจโควิดไม่เป็นก็พักผ่อนเลยนะครับดีเลยไปขึ้นที่สูงนะครับมีน้ำมูกปนเลือดออกมา 2-3 วันไม่ต้องหาหมอนะครับพวกนั้นมันจะหายของมันเองเส้นเลือดที่คอร์ดที่ขาต้องทำอย่างไรต้องไปหาหมอแล้วขึ้นอยู่ว่าเส้นเลือดมันใหญ่แค่ไหนนะครับ
Streptococcus agalati ทำให้เกิดเซปซิสได้ยังไงบ้างครับในกรณีของเพศหญิงวัยกลางคนไม่ได้ตั้งครรภ์ส่วนใหญ่มันก็ไม่เป็นอะไรนะครับยกเว้นว่าถ้ามันติดเข้าไปในกระแสเลือดมันก็จะเกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดได้นะครับทั่วไปเราก็ไม่ได้ตรวจนะครับเราก็ไปตรวจในลูกในหญิงตั้งครรภ์ที่จะคลอดลูกมาเพราะมันทำให้ลูกเขาติดเชื้อตัวนี้เข้ากระแสเลือดแล้วก็ทำให้เยื่อหุ้มสมองอักเสบได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปตรวจโดยบังเอิญเราไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับถ้าไปเจอโดยบังเอิญเนี่ยไม่ต้องยุ่งกับมันก็ไม่ได้ก่อให้เกิดโรคอะไรยกเว้นว่าถ้าเราจะคลอดลูกอย่างเงี้ยต้องใช้ยาฆ่าเชื้ออยู่นะครับยาไขมันความดันแก้ใจสั่นต้องทานตลอดชีวิตหรือเปล่าขึ้นอยู่กับว่าคุณหมอเขาว่ายังไงอันนี้ก็ถามเหมือนกับคนถามทั่วๆไปนะครับว่ากลัวทานไปนานๆมีผลกับตับกับไตมากเลยไปดูคลิปเรื่องว่ากินยานานๆมีผลกับตับกับไตหรือเปล่านะครับที่ผมทำไว้แล้วฟังคลิปนั้นให้ละเอียดแล้วก็จะเข้าใจเองว่ามันควรจะต้องกินหรือไม่ควรกินบางคนกลัวพวกนี้แล้วไปหยุดยาไปหาสมุนไพรอาหารเสริมมากินสุดท้ายแย่เป็นมากขึ้นกว่าเดิมแล้วรักษาไม่ได้นะครับก็เจอมาแล้วนะต้องระวังพวกนี้ปิดแอปเปิดหน้าต่างนอนอันไหนดีกว่ากันอันที่ชอบครับเป็นอินเทอร์เน็ตที่ชอบมาฟังสนุกดีแหละครับขอบคุณมากครับที่ชอบมาฟังหวังว่าจะให้ประโยชน์อะไรได้บ้างเหมือนกันนะครับหอมแมวบ่อยๆอันตรายหรือเปล่าก็ไม่ได้อันตรายอะไรถ้าเราไม่แพ้แมวนะครับไปตรวจเช็คภูมิไวรัสอักเสบ B ภูมิขึ้นเป็นพันหมายถึงไม่ต้องกลับไปฉีดใหม่ตลอดชีวิตถูกต้องครับรบกวนสอบถามว่าออกซิเมทาโซลินร่วมกับอินเตอร์เนซัลสเตียรอยด์สามารถใช้ได้คู่กันได้มากกว่า5วันคือมันอาจจะทำให้ใช้ได้นานเกิน5วันเท่านั้นเองนะครับก็คือมันช่วยลดอาการที่มีการบวมของเยื่อหุ้มจมูกนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ปลอดภัยอะไรสักอย่างอยู่ดีก็มีคนเขาทำอย่างนั้นเหมือนกันสำหรับหมอ ENT บางคนเขาใช้ทั้งคู่กันเป็นระยะเวลาหนึ่งเพราะว่าใช้ตัวอื่นแล้วจมูกมันไม่หายตันสักทีนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายบางคนใช้อย่างนี้ไปมันก็ตันอยู่ดีนะครับหูติดเชื้อซ้ำๆนะครับให้ยาปฏิชีวนะบ่อยๆจะดื้อยาไหมได้ครับแล้วเชื้อจากหูเข้าสมองได้จริงหรือเปล่าจริงครับนั้นต้องไปดูต้องปรึกษาคุณหมอที่รักษาด้วยนะว่าทำไมเราถึงเป็นบ่อยหูเรามีปัญหาอะไรสักอย่างหรือเปล่าที่ต้องมาทำการแก้ไขอย่างอื่นไหมนะครับไม่มีอาการภูมิแพ้เลยนะครับเมื่ออยู่บ้านเฉยๆ1 เดือนแต่ตอนไปทำงานแล้วกลับบ้านต้องทายาภูมิแพ้ตลอดเป็นเพราะร่างกายอ่อนแอเป็นเพราะว่าร่างกายเราไม่ได้อ่อนแอหรอกครับที่ทำงานมันมีสารกระตุ้นทำให้เกิดภูมิแพ้ได้นะครับแล้วบางทีในบ้านเราตอนนี้ก็เริ่มมีสิ่งที่ทำให้เกิดภูมิแพ้หรือบางที PM 2.5 ที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ก็ขึ้นมาได้นะครับหน้ากากอนามัยนะครับก็ซื้อได้ดีแล้วครับสามารถติดหวัดใหญ่จากการว่ายน้ำในสระว่ายน้ำไม่ได้ครับไม่ติดยกเว้นว่าเราไปว่ายอยู่ข้างกับคนที่เขาเป็นเลยนะนั่นจะเป็นได้คนที่ไม่สามารถกั้นอุจจาระปัสสาวะได้เมื่อเจอห้องน้ำอยู่ตรงหน้าความหมายคือโรคทางด้านจิตใจนะครับใช่เลยไม่ได้เป็นกลไกปกติของร่างกายกลไกปกติของร่างกายจะต้องไม่เกี่ยวข้องกับห้องน้ำนะครับเช่นถ้าเราปวดอึปวดฉี่ตอนนี้แล้วเรากั้นไม่ได้เลยต่อให้เราไม่เจอห้องน้ำนะครับหรือว่าเราอยู่ตรงไหนมันก็กั้นไม่ได้ทั้งนั้นอันนี้เป็นโรคของทางด้านระบบขับถ่ายแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเรากลั้นได้ถ้าเราไม่เห็นห้องน้ำนะแล้วพอเราเห็นห้องน้ำปุ๊บกั้นไม่ได้เลยอันนี้โรคทางด้านจิตใจซึ่งเกี่ยวอะไรกับห้องน้ำสักอย่างพวกนั้นต้องไปหาหมอทางด้านจิตเวชแหละกลืนเสมหะไม่ยอมบ้วนทิ้งจะมีผลต่อร่างกายหรือเปล่ามีครับมันก็เอาของเสียเข้ามาในร่างกายเรื่อยๆถ้ามันบังเอิญเป็นของเสียที่ไม่ดีเช่นวัณโรคก็จะเป็นวัณโรคในทางเดินอาหารได้นะครับแต่ถ้าเป็นเชื้อทั่วไปอาจจะรอดชีวิตได้นะครับโควิดทำให้ม้ามโตได้ไหมครับไม่ได้ครับถ้าม้ามโตเนี่ยต้องไปตรวจหาว่าทำไมมันถึงโตนะครับเช่นว่ามีโรคมะเร็งที่ทำให้ม้ามมันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามีโรคตับที่ทำให้ม้ามมันโตอะไรอย่างนี้ไหมนะครับหน้ากากอนามัยแบบไหนดีที่สุดขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปทำอะไรนะครับถ้าเราต้องการป้องกันโควิด -19 นะครับหรือป้องกัน PM 2.5 ดีที่สุดก็คือ N95 นะครับแต่ถ้าทั่วๆไปเราไม่ได้ป้องกันอะไรมากก็หน้ากากธรรมดา surgical mask ก็อยู่ได้ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B ได้วาฮาวิมากินได้ก็ได้ครับบอกว่าล้างจมูกบ่อยๆทำให้ล้างแบคทีเรียทำให้ล้างจมูกแบบเอาแบคทีเรียออกไปด้วยล้างติดกันนานๆทำให้ติดหวัดง่ายไม่ล้างทำให้ติดหวัดง่ายไม่เกี่ยวอะไรกันนะครับวิ่งแล้วมือชาเกิดจากอะไรเกิดจากเลือดไปเลี้ยงมือมันไม่เพียงพอครับหรือบางคนวิ่งแล้วแกว่งมือมากจนเกินไปมันก็ชามันจริงๆมันไม่ได้ชาหรอกมันทำให้มือรู้สึกบวมๆตึงๆนะครับวิธีแก้คือยกมือวิ่งนะครับอย่าไปเอามือลงไปข้างล่างเอายกวิ่งอย่างเงี้ยจะช่วยได้บ้างนะครับหายเป็นหวัดแล้วไอแห้งๆมันทำให้สมองลืมมือนวมนะครับก็เป็นได้ในบางคนนะครับ
เสมหะมากๆระหว่างทานยาคืออันนี้ตอบไปแล้วนะครับตัวไหนก็ได้ Swan neck deformity แก้ด้วยผ่าตัดวิธีเดียวใช่ครับเสียงขึ้นจมูกไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะครับ Amyloidosis พ่อเป็น multiple myeloma amyloidosis เสียชีวิตก็เสียใจด้วยนะครับ Amyloidosis เป็นโรคที่รักษาไม่ได้นะครับคือมันเป็นโปรตีนผิดปกติซึ่งในกรณี multiple myeloma เนี่ยมันเป็นเซลล์ซึ่งเรียกว่า plasma cell แล้วมันสร้างแอนติบอดีที่มันมีความผิดปกติแอนติบอดีตัวนี้ก็คือโปรตีนนะครับแล้วพอมันมีเยอะๆมันก็ไปสะสมทำให้ร่างกายเราไม่สามารถที่จะย่อยมันไปได้พอไปสะสมตรงไหนอวัยวะนั้นก็จะเกิดการผิดปกติไปเรื่อยๆนะครับอะไมโลโดซิสก็จะไปเกาะได้ทุกที่เลยที่หัวใจที่ปอดที่หลอดเลือดที่ทุกที่ที่ไตที่ไหนก็ได้นะครับแล้วมันก็ทำให้อวัยวะนั้นเสียไปนะครับรักษาเนี่ยคือต้องรักษาตัวต้นเหตุคือรักษา multiple myeloma ไอตัวอะไมลอยเองมันไปเกาะตรงไหนแล้วมันไปสลายมันออกไม่ได้นะครับนั่นคือปัญหาเรายังไม่มีวิธีในการรักษามันเลยในตอนปัจจุบันนี้นะครับมันจะพอรักษาอะไมลอยโดซิสได้จากบางกรณีเท่านั้นแต่ไม่ได้ในทุกอย่างนะครับเด็กที่บ้านนะครับติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ตอนแรกหมอคิดว่าติดเชื้อในปอดเอ็กซเรย์เราไม่ติดหมอให้เราดูอาการ2วันการควรทำยังไงไม่ต้องทำยังไงครับดูอาการตามที่หมอเขาบอกถูกแล้วครับถ้ามันไม่ได้เจออาการในปอดนะฮะทำไมดมผ้าเน่าแล้วมีความสุขก็อาจจะเป็นคนที่ติดของเน่าก็ได้นะครับวิตามินดีช่วยป้องกันไวรัสทางเดินหายใจมากขึ้นจริงไหมครับไม่จริงครับยกเว้นว่าคนที่ขาดวิตามินดีเนี่ยแล้วกินวิตามินดีเสริมจนกระทั่งวิตามินดีเป็นปกติอันนี้ช่วยได้แต่ถ้าคนที่วิตามินดีเป็นปกติอยู่แล้วกินเข้าไปเพิ่มก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับแฟนประจำเดือนเลื่อนบ่อยมีความเครียดอะไรเป็นปกติอะไรหรือเปล่าก็ต้องไปตรวจกับหมอทางด้านสูตินรีแพทย์แล้วถามเขาเลยว่าเฮ้ยตรวจภายในก็ปกติเครียดก็ไม่เครียดทำไมถึงเป็นต้องถามเขานะครับไม่เล่นเวทกี่วันกล้ามเนื้อที่เล่นมาจะหายไปส่วนใหญ่เป็นเดือนนะครับซื้อฉายชาร์จ iPhone มาใหม่แล้วก็ดีนะครับเล่นไปให้สนุกเลยนะครับว่าผมนอนตีเท่าไหร่นั่นน่ะสิครับบางทีก็ตีติด-3นะครับหรือตีติด-4ก็ได้ตรวจ NK cell แล้วค่าต่ำกว่าปกติมากควรเติม NK cell ไหมครับไม่ควรนะครับอันนี้เป็นการโดนหลอกแล้วครับ NK cell ของเราเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเป็นของมันเองเราออกกำลังกายแล้วทุกอย่างก็ดีของมันเองนะครับคนที่ไปตรวจว่าค่า NK cell เราต่ำต้องไปฉีดสารตัวนั้นเพิ่มเติมต้องไปเอา NK cell therapy นะครับก็ถ้าเต็มใจให้เขาหลอกก็ตามสบายเลยนะครับเสียตังค์แล้วมันก็เยอะซะด้วยแต่ถ้าเราเป็นคนรวยมากๆนะครับรวยมากเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราได้ NK cell เข้าไปในร่างกายมากๆเราอาจจะมีความแข็งแรงขึ้นมาสักนิดนึงต่อให้เราเป็นความมโนแต่เราสบายใจโอเคทำเลยครับไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเป็นผมว่าผมจะเอาตังค์ไปกินขนมดีกว่านะครับน่าจะปลอดภัยแข็งแรงกว่าตรวจเจอม้ามโตแล้วก็ผลเลือดยังไม่มีอาการอะไรมันจะต้องเป็นมะเร็งเสมอไปไหมครับไม่เสมอไปครับแต่ว่าจะเป็นอะไรผมตอบไม่ได้ครับต้องไปปรึกษาคุณหมอที่เขาตรวจโดยเฉพาะเลยครับถามให้ละเอียดทำให้เข้าใจว่ามันคืออะไรแล้วต้องทำยังไงต่อไปตรวจนี่ไม่เจออะไรแล้วก็ต้องเฝ้าระวังอะไรเพิ่มเติมนะครับถามเขาเลยนะครับเวลาผ่าตัดได้กินข้าวเลือดแบบต่อเนื่อง 2-3 วันกว่ากลิ่นจะหายไปหรือเปล่าก็ประมาณนั้นแหละครับติดเชื้อทางเดินหายใจจากมีนัดทำฟันนะครับควรจะรอให้มันหายไปเลยอย่างน้อยก็2อาทิตย์นะครับค่อยไปทำเป็นภูมิแพ้หาหมอเกือบทุกวันนะครับทานอาหารที่ดีไม่หาหมอ2ปีตอนนี้เป็นโควิดก็ดีแล้วครับก็ระวังตัวเองให้ได้แล้วกันนะครับPulse Dye Laser รักษาเกี่ยวกับเส้นเลือดได้ดีที่สุดใช่ไหมครับไม่ใช่ครับแล้วแต่ว่าเส้นเลือดมันเป็นอะไรเท่านั้นเองอาหารเสริมกินติดต่อกันนานๆอันตรายหรือเปล่าขึ้นอยู่กับอาหารเสริมอะไรบางตัวก็อันตรายบางตัวก็ไม่ครับเวลาประจำเดือนมาจะปวดหัวช่วงท้ายทอยเกี่ยวกับอะไรไหมครับเกี่ยวกับประจำเดือนแล้วก็ฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงนะครับฉี่เป็นเลือดออกมาเป็นริ่มเอ่อเป็นอะไรหรือเปล่าครับเป็นได้ครับต้องไปหาหมอแล้วก็หมอติดตามก็ต้องไปติดตามอาการนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยหายแล้วเราไม่ไปตรวจไม่ได้ครับมันมักจะมีอะไรที่มันเป็นมากกว่านั้นผู้ชายอายุ60 ปีนะครับไม่มีโรคประจำตัวอะไรนะครับทำงาน10ชั่วโมงต่อวันแล้วก็6วันต่อสัปดาห์นะครับตื่นขึ้นมามีอาการเพลียแล้วก็บ้านหมุนนะครับถามว่าเป็นอะไรได้บ้างก็เป็นหินในหูมันหลุดออกมาก็ได้นะครับหรือว่าเป็น stroke ก็ได้นะครับพวกนี้ก็ต้องระวังทางที่ดีก็ควรจะต้องไปตรวจอย่าไปเดาเองอย่าไปคิดว่ามันไม่มีอะไรนอนพักแล้วเดี๋ยวหายพวกนี้บางทีมันไม่หายแล้วก็จะแย่เอาได้นะครับโดยเฉพาะ stroke เนี่ยหลายคนไม่รู้แล้วก็อายุเยอะแล้วไม่เคยตรวจมาก่อนเป็นได้นะ
ป้าเล่าให้ฟังว่าเวลากลางคืนนอนไม่ค่อยหลับนะครับกลัวที่แคบเช่นนั่งในรถคนเดียวมีอาการกลัวหายใจไม่ออกพวกนี้ต้องไปหาคุณหมอจิตเวชครับมันเป็นโรคแพนิคโรคกลัวที่แคบนะครับเราไม่สามารถรักษาได้ด้วยวิธีปกติทำให้แกใจเย็นลงได้นะครับถ้าระดับป้าแล้วเนี่ยแปลว่าต้องอายุเยอะพอสมควรต้องเป็นมานานพอสมควรให้หายเองคงไม่หายนะครับเป็นอาการทางจิตอย่างหนึ่งนะครับสเลดเยอะเหนียวติดคอกินน้ำให้มันเยอะขึ้นครับอย่างน้อยก็ 2-3 ลิตรต่อวันนะครับยาลาลาเสมหะสามารถช่วยได้นะครับทานอาหารแล้วมีน้ำลายจับตัวกันเป็นก้อนบริเวณคอสาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้างก็ลองดูให้มันแน่ใจก่อนว่าน้ำลายมันจับกันเป็นก้อนจริงหรือว่าเราคิดไปเองครับลองบ้วนออกมาดูซิมันกลายเป็นก้อนแข็งๆเลยหรือเปล่าถ้ามันกลายเป็นก้อนแข็งเนี่ยอันนี้เป็นโรคแปลกประหลาดคุณต้องไปตรวจกับคุณหมอหูคอจมูกแล้วเอาน้ำลายไปให้เขาตรวจวิเคราะห์ด้วยว่าเป็นจากอะไรแต่ถ้ามันน้ำลายแค่เหนียวอย่างเดียวนะคือเกิดจากการที่เราทานน้ำไม่เพียงพอนะครับลูกสาว10 ขวบเรื่องน้ำเดาไหลนะครับตื่นมามีไหลเยอะนะครับเป็นน้ำเร็วว่า10 นาทีอันนี้ต้องไปหาหมอเลยนะครับต้องไปหาหมอให้หมอเขาส่องเข้าไปดูซิว่ามันเป็นอะไรว่าบางทีมันก็เป็นแค่เส้นเลือดผิดปกติไปจี้ก็หายนะครับแต่บางทีมันเป็นอะไรมากกว่านั้นนะครับคลิปเรื่อง Bruce Willis ข่าวล่าสุดว่าสื่อสารไม่ได้แล้วจากโรคสมองเสื่อมอายุ60ปีแล้วผมเคยทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้วนะครับถ้าจะขอคลิปอะไรของผมเนี่ยลองย้อนกลับไปดูผมเคยพูดไปแล้วเรื่อง FMD นะเรื่องไม่ใช่ FTD Frontotemporal Dementia ที่ Bruce Willis เขาเป็นนะครับผมบอกไปแล้วว่ามันคือโรคอะไรนะลองย้อนกลับไปดูเลยผมพูดไว้คือคนหลายๆคนที่ถามมาเนี่ยผมมักจะทำคลิปไปหมดแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไปหาเอาเองว่ามันเคยเรื่องอะไรลองไปดูนะครับทางการแพทย์มีอาการภูมิแพ้หลอดลมมี่ครับดูแลตัวอย่างไรก็หลีกเลี่ยงการกระตุ้นหลอดลมมันก็คืออาการหอบหืดดีๆนี่เองใช้ยาพ่นนะครับอายุเท่าไหร่ถึงจะเดินไม่ได้นะครับแล้วแต่มันไม่เท่ากันบางคนอายุ10 ขวบก็เดินไม่ได้เหมือนกันบางคนอายุ100 ปียังเดินได้ก็ยังมีนะครับดังนั้นมันไม่เกี่ยวอะไรกับอายุนะครับกล้ามเนื้อรีบก็จะทำให้เดินไม่ได้ก็ถูกต้องนะครับหลังจากวัดความดันจะมีรอยแดงช้ำอันนี้ก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับไข้หวัดใหญ่ไข้เลือดออกอันไหนร้ายแรงกว่าแล้วแต่คนครับมันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้นะครับน้ำตาลเทียมยังทานได้โดยปกติไหมทานได้ทุกอย่างนะครับแค่ทานให้มันพอประมาณเท่านั้นเองเวลาไอเป็นพักๆแล้วมีเสียงวิทย์ปอดหมอเป็นหลอดลมอักเสบเกี่ยวกันไหมครับเกี่ยวได้ครับระคายคอเหมือนมีอะไรติดอยู่ตลอดเวลาต้องแคร์บ่อยครับไปตรวจดูครับรองช้ำรักษายังไงก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นรองเท้านิ่มๆนะส่วนใหญ่นะครับแล้วก็อย่าไปเหยียบอะไรมากแล้วก็ที่เหลือคือต้องยืดกล้ามเนื้อที่ฝ่าเท้านะครับเบาหวานชนิดที่2ฉีดอินซูลินวันละ1 ขวดนะครับเพิ่งฉีดมาได้2 เดือนน้ำหนักขึ้น4 โลกินแป้งน้อยก็น้ำตาลนะครับเดินออกหมอให้ไม่มี GLP-1 เราจะซื้อตามร้านยาได้ไหมไม่ได้ครับป้องกันไข้หวัดใหญ่อย่างไรนะครับก็ถ้าคนที่เป็นในนั้นเขาไม่ยอมปิดแมสเราก็ต้องเลิกทำงานนะมันไม่มีทีท่าที่จะป้องกันใดได้เลยเราทำได้แค่ถ้าอยากป้องกันให้ชัวร์ๆนะคุณใส่ N95 ทำงานแล้วก็ไม่ต้องเข้าไปใกล้เขานะครับแอลกอฮอล์อยู่กับมือไว้เลยนะครับตรวจระดับวิตามินในร่างกายไม่มีความจำเป็นต้องงดอาหารครับสามารถตรวจได้เลยอายุ32 ปีสะดุ้งตอนคืนนะครับไปตรวจนะครับไม่สามารถบอกได้ครับว่าเป็นจากอะไรนะครับมันต้องตรวจการนอนหลับด้วยว่ามันเป็นจากยังไงนะฮะนี่รู้สึกว่ามีแต่คนนอกเรื่องมาเยอะเหมือนกันดังนั้นเราก็จะข้ามไปเลยดีกว่านะครับเรามาคุยกันเรื่องของไข้หวัดใหญ่เพิ่มเติมกันดีกว่าเพราะว่ามันจะต้องมีคนที่พลาดในตอนแรกไปแน่นอนนะครับคือไข้หวัดใหญ่เนี่ยมีทั้งหมด4 สายพันธุ์ A B C D นะครับ D เนี่ยไม่ค่อยติดในมนุษย์นะครับ C ก็เป็นอาการแบบน้อยจะมี A กับ B ที่มันรุนแรงนะครับแล้วเวลาที่เป็นขึ้นมาเนี่ยมันไม่สามารถแยกออกได้จากการติดเชื้อทางเดินหายใจชนิดอื่นๆได้เลยนะครับเราไม่สามารถแยกไข้หวัดใหญ่กับไข้หวัดธรรมดาได้นะครับไข้หวัดใหญ่เกิดจากเชื้ออินฟลูเอนซ่านะไข้หวัดอื่นๆเนี่ยเช่นเกิดจากเชื้อพาราอินฟลูเอนซ่าเชื้อ RSV เชื้ออะดีโนไวรัสนะครับเชื้อไรโนไวรัสเชื้อโควิด -19 โคโรนาไวรัสเชื้อ Human Metapneumovirus นะครับพวกนี้สามารถทำให้เกิดอาการเหมือนกันได้เลยซึ่งก็เช่นมีไข้ปวดหัวตัวร้อนนะครับปวดเมื่อยตามร่างกายปวดกระดูกนะครับคลื่นไส้อาเจียนมีน้ำมูกเยอะหายใจแล้วแสบจมูกเจ็บคอมีอาการจามเยอะๆมีอาการแสบตามีอาการไอแห้งหรือว่าจะไปไอเสมหะก็ได้นะครับแต่พวกนี้เสมหะกับน้ำมูกมักจะเป็นใสๆนะครับบางคนก็มีท้องเสียได้นะครับทั้งหมดเนี่ยคือมันจะเกิดขึ้นกับจากไวรัสตัวไหนก็ได้เลยนะครับแล้วพอมันเกิดขึ้นกับไวรัสพวกนี้เราไม่สามารถแยกอาการได้ดังนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นไข้หวัดใหญ่เราต้องไปตรวจสถานเดียวเลยครับมันถึงจะพอบอกได้นะฮะเวลาตรวจแล้วก็จะตรวจ PCR นะครับหรือว่าตรวจ ATK เหมือนกับกรณีของโควิดแต่ว่ามันจะเป็น ATK ของไข้หวัดใหญ่นะครับ
ถ้าเราตรวจแล้ว ATK ของโควิดขึ้นนั้นเราเป็นโควิดนะครับเราไม่ได้เป็นเชื้อตัวอื่นนะครับมันไม่สามารถที่จะข้ามสายพันธุ์กันแล้วก็ทำให้การตรวจ ATK มันเป็นบวกได้นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกันนะถ้าเราเป็นขึ้นมาสิ่งแรกที่เราต้องดูก็คือว่าความเสี่ยงของเรามีแค่ไหนเราฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มาหรือยังเราเป็นคนที่มีความเสี่ยงก็คือเราเป็นเด็กน้อยอายุเยอะมากๆมีโรคประจำตัวอะไรเยอะๆหรือเปล่าถ้ามีพวกนี้นะควรจะต้องไปหาหมอนะครับควรจะต้องหาหมอเพราะว่ายาฆ่าเชื้อไข้หวัดใหญ่ที่กินเนี่ยมันจะต้องกินภายใน2วันแรกของการที่เกิดอาการนะครับคือยาโอเซลทามิเวียนะครับพวกนี้นะเราต้องกินนะครับหรือถ้าไม่มีก็ฟาวิพิราเวียก็ได้นะครับเราก็คือกินในคนที่มีความเสี่ยงสูงแต่ถ้าเราเป็นคนที่ไม่มีความเสี่ยงพวกเมื่อกี้ที่บอกนะครับไปโรงพยาบาลไม่ต้องกินก็ได้นะครับเรานอนพักที่บ้านก็ได้นะครับถ้าไปโรงพยาบาลแล้วหมอเขาไม่จ่ายยาพวกนี้มาก็ไม่ต้องรู้สึกแปลกใจอะไรทั้งสิ้นมันหายเหมือนกันนะครับเขาไม่ให้มาก็ดีแล้วมันแปลว่าเราเนี่ยร่างกายแข็งแรงดีแล้วก็หมอเขาประเมินว่าไข้หวัดใหญ่ของเราอาการไม่หนักไม่ต้องกินนะครับดูแลตัวเองที่บ้านนอนให้เพียงพอกินน้ำกินอาหารให้มันเพียงพออาจจะกินอาหารที่มันบ่อยหน่อยนะครับแล้วก็เป็นอาหารที่ย่อยง่ายๆนะครับอย่าไปกินรสจัดมากจนเกินไปมันจะทำให้เราแสบท้องได้นะครับในช่วงนี้นะครับน้ำเราจะกินน้ำเย็นหรือเราจะเป็นน้ำธรรมดาก็แล้วแต่นะครับสามารถกินได้ทั้งคู่นะแต่ถ้าคนไหนที่กินน้ำเย็นแล้วไอเยอะก็เลี่ยงไปกินน้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นซะก่อนละกันนะครับถ้าคนไหนกินแล้วมันไม่ได้ไอมากขึ้นแล้วกินแล้วมันสบายคอก็สามารถที่จะทำได้นะครับออกกำลังกายถ้าอยากจะออกเล็กๆน้อยๆก็ทำได้ก็อย่าฝืนแล้วกันส่วนยาพาราเซตามอลเพื่อลดไข้ลดอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับยาลดน้ำมูกต้องเป็นยาตัวที่ง่วงมันถึงจะได้ผลเช่นยาคลอร์เฟนิรามีนบรอมเฟนิรามีนพวกนี้ที่มันกินแล้วง่วงมันถึงจะลดน้ำมูกแล้วก็ลดอาการคัดจมูกได้นะครับถ้าจะไปกินยาแก้แพ้นะครับมันจะไม่ช่วยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเฟกโซเฟนาดีนนะครับแอเรียสซิซอลลอราทาดีนเซตเทริซีนเดโซลาทาดีนอะไรพวกนี้นะครับมันไม่ช่วยใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่ต้องกินนะครับถ้าหมอเข้าใจมาคุณก็ไม่ต้องกินนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ช่วยลดน้ำมูกแต่อย่างใดในกรณีนี้มันช่วยเฉพาะคนที่น้ำมูกเป็นจากภูมิแพ้เท่านั้นนะครับหรือถ้าเกิดว่าใช้ยากินไม่ได้ก็ใช้ยาพ่นจมูกได้ยาพวกไอปาโทรเปียมนะครับก็สามารถทำให้เราจมูกโล่งได้ลดน้ำมูกได้ในกรณีพวกหวัดพวกนี้เป็นต้นนะครับต่อไปยาแก้เจ็บคอนะครับจะเป็นยาอมเซปซิลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือยาดิฟแฟลมชนิดแบบพ่นหรือแบบกลั้วคอก็ได้นะครับพวกนี้สามารถที่จะช่วยเรื่องเจ็บคอได้ถ้าเรามีอาการไอยาเด็กสโตรเมโทแฟนสามารถที่จะช่วยเราได้นะครับยาถ้ามีเสมหะยาละลายเสมหะตัวไหนก็ได้เลยนะครับไม่มีตัวไหนดีกว่ากันนะครับจะใช้เป็นยาเม็ดฟูแบบแนคแล้วก็ละลายน้ำแล้วดื่มก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นบรอมเฮกซีนแอมบล็อกซอลตัวไหนก็แล้วแต่นะครับสามารถได้หมดเลยนะครับเท่านี้เองนะครับมันไม่ได้มีอะไรที่มันแปลกประหลาดอะไรมากมายนะครับแล้วก็ที่เหลือรอระยะเวลาหายมันจะใช้เวลาประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์ถึงจะเริ่มดีขึ้นนะครับแต่หายแล้วเนี่ยบางคนมีอาการเพลียเรื้อรังได้มีอาการไอเรื้อรังได้ตรงนั้นก็ต้องไปรักษาละนะครับถ้ามีอาการเพลียเรื้อรังรู้สึกไม่สดชื่นให้เราเริ่มมาออกกำลังกายมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับถ้าเรามีเรื่องของการไอเรื้อรังที่แบบหายแล้ว10วัน2อาทิตย์3อาทิตย์แล้วมันยังไม่หายไอเนี่ยอาจจะต้องไปดูว่าเรามีหลอดลมอักเสบที่หลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับถ้ามีเนี่ยในช่วงแรกที่เราไอเยอะๆนะครับก็ต้องหลีกเลี่ยงอย่าให้มีลมมีแอร์มีอะไรทั้งอย่างมาเป่าโดนปากเราโดนหน้าเรานะครับถ้าออกไปข้างนอกใส่หน้ากากไว้เพราะ PM 2.5 มันก็ทำให้เราไอได้นะครับในห้องเก็บของทุกอย่างเข้าตู้อย่าให้มีฝุ่นอยู่ในห้องอย่าไปยุ่งกับแมวกับสัตว์เลี้ยงกับกระบะทรายทั้งสิ้นที่มันทำให้เกิดพวกนี้ขึ้นมาได้อาหารอย่ารสจัดเพราะว่ากินรสจัดมันจะไอกว่าเดิมนะครับพวกหม่าล่าพวกอะไรเงี้ยต้องเลี่ยงไปก่อนต้มยำลาบอะไรพวกนี้เลี่ยงไปก่อนนะครับเลี่ยงไปก่อนเลยนะมันจะทำให้ไอได้ถ้าเราเลี่ยงทุกอย่างแล้วมันไม่หายไอเนี่ยต้องไปหาหมอเขาอาจจะให้ยาพ่นนะครับเข้าหลอดลมเพื่อที่จะลดอาการอักเสบพวกนี้แล้วเดี๋ยวมันก็จะหายเองนะครับนั่นก็คือเป็นวิธีในการดูแลไข้หวัดใหญ่แบบครบทุกอย่างนะครับเดี๋ยวลองมาดูคำถามต่อไปว่ามีอะไรอีกหรือเปล่านะครับยายทวดอายุ95นะครับปวดกระดูกมากนอนไม่ได้เลยต้องนวดให้แกตลอดควรที่จะไปตรวจนะครับว่าปวดกระดูกจริงหรือมันเป็นจากอย่างอื่นหรือบางทีเป็นมะเร็งแล้วมันลามไปที่กระดูกแล้วอะไรอย่างเงี้ยต้องกินยาที่มันเฉพาะเลยนะครับไม่อย่างนั้นมันก็จะไม่หายนวดไปก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะครับล้างจมูกล้างยังไงน้ำมูกก็ไม่หมดสักทีเกิดจากอะไรก็เกิดจากมีตัวอะไรที่ไปกระตุ้นทำให้น้ำมูกมันออกมาอยู่ได้ตลอดเวลานะครับเช่นกำลังเป็นหวัดอยู่หรือเรามีการสูดดมสิ่งที่ทำให้เกิดแพ้อยู่เรื่อยๆนะครับแม่กระดูกบางแม่ได้รับการจ่ายแคลเซียมวิตามินดีให้กินแต่ก็ไม่ดีขึ้น
หมอให้กินยาเหมือนเดิมมันก็ต้องกินยาตัวนี้ต่อไปนะครับแต่ว่าจะต้องมีการฉีดยาเพิ่มขึ้นไปด้วยนะครับหรือไม่ฉะนั้นต้องกินยาเพิ่มมวลกระดูกเช่นยาอะเลนโดเนตนะครับเป็นต้นค่านิวโทรฟิลสูงกว่าค่าปกติเกิดจากอะไรได้บ้างครับเกิดจากการอักเสบในร่างกายแต่การอักเสบในร่างกายนั้นเป็นจากอะไรนี้ต้องไปหาเหตุเพิ่มเอาเองเช่นการติดเชื้อนะครับหรือการบาดเจ็บต่างๆนะฮะหรือบางคนเป็นจากการติดเชื้อเป็นไฟไหม้ก็เกิดอย่างนี้ขึ้นมาได้แผลผุพองหรือเป็นภูมิต่อต้านตัวเองก็จะมีค่าพวกนี้ขึ้นมาได้ในบางคนนะครับลุงอายุ70พิการสมองนะครับไข้หวัดสายพันธุ์ A ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งเสียชีวิตแล้วนี่ไม่แปลกใจเลยนะครับเพราะว่าคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าคนธรรมดานะครับก่อนหน้านี้พอหมอรู้ว่าเป็นโรคนี้แนะนำให้ใส่ท่อทันทีแต่ผู้ใหญ่ไม่อยากให้แกทรมานถ้าย้อนให้เลือกใส่ท่อโอกาสรอดเยอะขึ้นหรือเปล่าโอกาสการใส่ท่อไม่ได้ทำให้คนรอดได้นะครับการใส่ท่อเป็นการยื้อเวลาเพื่อที่จะดูว่าการรักษาจะได้ผลแค่ไหนนะครับเพราะว่าบางคนในขณะที่ติดเชื้อไข้หวัดใหญ่รุนแรงแล้วเนี่ยเขาจะเสียชีวิตด้วยการหายใจไม่ออกหายใจวายนะครับคือในช่วงที่หายใจวายเนี่ยถ้าเรามีท่อช่วยหายใจอยู่มันก็จะช่วยทำให้เขาหายใจต่อได้ด้วยจากการที่เราใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับส่วนไข้หวัดใหญ่นั้นไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเครื่องช่วยหายใจมันจะต้องใช้ยาฆ่าเชื้อไข้หวัดใหญ่แล้วก็หวังว่าระบบต่างๆของร่างกายของเขานั้นมันไม่เสียไปด้วยถ้าระบบต่างๆไม่เสียไปเชื้อมันค่อยๆหายไปเรื่อยๆการใส่ท่อช่วยหายใจก็เป็นการซื้อเวลาจนกว่าเขาจะกลับมาเป็นปกติแล้วหลังจากนั้นเขาจะเป็นยังไงต่อไปมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราไปทำการกายภาพเขาจนกลับมาเป็นปกติได้หรือไม่นะครับถ้าเรากายภาพแบบหนักๆเลยนะก็จะกลับมาปกติได้แต่ถ้าไม่ยอมกายภาพเช่นหลายคนพอป่วยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยให้เขาพักเถอะคนแก่เพิ่งจะหายมาใหม่ๆให้เขานอนพักอย่าไปรบกวนเขามากพวกนี้แหละครับจะตายนะครับจะตายง่ายมากเลยนะครับโดยเฉพาะคนที่เราเจอตายง่ายมากๆนะคือจะมีคนทั่วไปแล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มซูเปอร์ VIP เพราะว่ากลุ่ม VIP เนี่ยเขาจะทำอะไรครับกลุ่ม VIP พอหายแล้วนะเขาจะแบบโอ้ขอพักมากๆนะเราพาไปตากอากาศพาไปกินอาหารดีๆพาไปทำโน่นทำนี่แต่ลืมไปว่าคนพวกเนี้ยถ้าไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ทำกายภาพนะร่างกายไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วถ้ามันผ่านศึกหนักจากไข้หวัดใหญ่มาหมาดๆเนี่ยนะครับก็จะมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดง่ายมากเลยคนพวกเนี้ยเราก็จะตายเพราะว่าไอ้เชื้อพวกนี้แหละครับเพราะว่าอวัยวะของเรามันยังไม่ค่อยดีเลยแล้วไปเจอการติดเชื้อแทรกซ้อนซ้ำเนี่ยมันก็จะแย่ได้นะครับดังนั้นการใส่ท่อช่วยหายใจไม่ได้ทำให้ตัวโรคมันดีขึ้นแต่อย่างใดแต่เป็นการซื้อเวลาให้คนไข้ว่าจะดีขึ้นได้หรือไม่นะครับดังนั้นมันไม่ได้เป็นการการันตีว่าแกจะหายหรือไม่หายถ้าย้อนเวลากลับไปได้นะครับอืม เวลาเจอคนไข้นิสัยไม่ค่อยดีผมรับมือยังไงผมก็จะปล่อยไปนะครับคือถ้าเขานิสัยไม่ดีใส่เราเราก็ไม่ต้องนิสัยดีใส่เขาอะครับเราก็ทำตามธรรมดาคือทำตามหน้าที่เลยเช่นถ้าเขาพูดไม่ดีเราก็บอกเราก็ไม่ต้องมีหางเสียงกับเขาแต่ถ้าพูดไม่ดีเรื่อยๆเราก็บอกโอเคคุณต้องหยุดตรงนี้แล้วนะนี่คือเส้นแบ่งกั้นที่ผมรับไม่ได้ถ้าคุณเลยนี้มาคุณก็ไม่ต้องเจอผมแล้วคุณออกไปจากห้องเลยแล้วก็ไปหาหมอคนอื่นตามสบายนะครับเราก็ต้องทำแบบนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นคนไข้ที่นิสัยไม่ดีเชิงที่แบบว่าจุกจิกจุกจี้ขี้บ่นมากๆผมก็จะบอกว่าผมทำให้ได้ประมาณเท่านี้เราไม่สามารถทำให้ได้มากกว่านี้แล้วนะหรือถ้าเกิดคนไหนที่ดื้อไม่ทำตามเราก็บอกว่าโอเคถ้าคุณไม่ทำตามเป็นสิทธิ์ของคุณนะแต่ว่านี่คือผลที่เกิดจากการไม่ทำตามก็แล้วแต่แล้วกันเลือกได้นะครับถ้ามันมันเป็นอะไรที่คุณรับได้นะแล้วคุณไม่ได้ทำตามสบายเลยครับแต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาคุณเป็นคนเลือกเองนะไม่ใช่เป็นเพราะผมแล้วกลับมาบ่นกับผมไม่ได้ แล้วเขาจะเอายังไงก็แล้วแต่เราตามสบายเขาเพราะว่าร่างกายของเขาไม่ใช่ร่างกายของเราเองนะครับเชื่อเรื่องผีหรือเปล่าก็เชื่อเพราะผมเคยเจอนะครับน้ำมูกสีเหลืองตัวรุมวัดไข้ไหมต้องไปหาหมอไม่ต้องครับพักผ่อนธรรมดาอายุ30ปีนะครับบ้านหมุนบ่อยมากเวลาเรียกหันหน้าอย่างรวดเร็วก็เป็นจากการที่มีหินในหูมันอยู่ผิดที่นะครับพวกนี้ต้องเป็นการทำกายภาพของหูนะครับต้องไปหาหมอหูคอจมูก แล้วก็นักกายภาพบำบัดถามเขาเลยว่าทำกายภาพเรื่องของหินปูนในหูทำอย่างไรให้เขาสอนนะครับเชื้อทางเดินหายใจที่เกิดจากไม่ล้างแอร์นานๆมีอะไรบ้างมีเยอะแยะไปหมดเลยครับก็ล้างดีกว่าครับจะได้ไม่ต้องมานั่งจำว่ามันมีเชื้ออะไรบ้างนะครับความดันปกติควรจะอยู่ที่ตัวเลขเท่าไหร่ผมว่าคุณลองไปฟังคลิปเรื่องความดันของผมที่ผมทำไว้แล้วดีกว่านะครับจะมีรายละเอียดไปอยู่แล้วนะครับ CPAP มีแบกกระปุกน้ำแล้วปากแห้งคอแห้งมีผลเสียไม่มีผลเสียอะไรนะครับแก้อย่างไรก็ต้องแก้โดยการที่แน่ใจว่าเวลาที่เรานอนเนี่ยเราต้องไม่อ้าปากซะก่อนถ้าเราอ้าปากต้องไปแก้ให้เราไม่อ้าซะก่อนนะครับมันถึงจะหายคอแห้ง
ถ้าเรามีแบบกระปุกน้ำแล้วคอแห้งมันก็เป็นเพราะเราอ้าปากสถานเดียวเลยครับนะถ้าไม่หายก็ต้องใช้หน้ากากที่ครอบปากครอบจมูกนะครับมันจะได้ไม่แห้งเวลาอาบน้ำเสร็จชอบจามปกติครับไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นด้วยนะครับถ้าชอบไอตอนดึกๆทุกวันก็เป็นเพราะว่าในห้องเรามันต้องมีอะไรสักอย่างที่มันทำให้เราไอเช่นแอร์เราไม่ได้ล้างหรือเปล่าลมมันเปิดมาโดนหน้าเราหรือเปล่ามีฝุ่นเยอะแค่ไหนมีของในห้องเยอะไหมนะครับอาการเจ็บคอไข้สูงไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าบอกไม่ได้ครับอย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่าอาการไม่สามารถเอามาแยกได้ว่ามันเป็นจากอะไรนะครับแพ้เพนิซิลลินใช่ถามไปถามมาออกทะเลกันไปเยอะรวมทั้งเราด้วยเดี๋ยวเราจะเริ่มประจานคนที่ถามออกทะเลดีกว่าดีไหมครับน่าจะเป็นอะไรที่สนุกเพราะว่าผมก็ชอบแกล้งคนเหมือนกันนะบางทีเอาล่ะต่อไปนี้เราจะมาแกล้งคนกันเดี๋ยวเราลงเวรมาเราขอปล่อยของบ้างนะแพ้เพนิซิลลินฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้ครับแยกอาการหวัดกับอาการภูมิแพ้ได้อย่างไรถ้าอาการภูมิแพ้นะครับมันจะไม่มีไข้นะครับอาการเจ็บคอเนี่ยจะไม่มีจะมีคันคอได้นะครับแล้วก็หายใจร้อนๆในจมูกจะไม่มีนะครับจะมีพวกอาการอื่นๆได้นะครับคือถ้ามีไข้เจ็บคอมากปวดเมื่อยตามตัวมากๆนะครับคลื่นไส้อาเจียนนะครับเบื่ออาหารไม่ใช่ภูมิแพ้ครับนะพวกนั้นเป็นการติดเชื้ออย่างอื่นประจานคนแรกคุณพ่อของคุณไวส์นะครับทานกาบาเพนตินจากปวดไหล่แล้วเพราะว่าง่วงนอนหลับได้3วันนะครับ3-4วันไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าภายนอกมันก็เป็นเพราะยาตัวนี้แหละครับมันแรงไปเราต้องลดมันลงมานะครับปลูกถ่ายปอดแล้วถ้าติดไข้หวัดใหญ่ต้องได้รับยาเสมอครับใช่ไม่ต่างนะครับคือพวกนี้คือต้องได้รับยาเสมอเลยนะครับไม่งั้นมันจะเป็นหนักได้ครับอันนี้มาแล้ว My Love for You คนนี้ก็เป็นคนที่เราต้องประจานออกเหมือนกันถามอะไรก็ไม่รู้นะครับ Globulin 4.34 สูงประมาณนี้เวลาเจาะเลือดอัลบูมิน 4.48 อันตรายหรือเปล่าคิดว่าอันตรายไหมครับหมอเขาบอกว่าอันตรายหรือเปล่าถ้าหมอเขาบอกว่าไม่อันตรายหรือหมอเขาไม่ได้พูดอะไรขึ้นมานะครับไม่ต้องสนใจครับถ้าเรากังวลถามหมอที่ตรวจดีที่สุดครับเขาจะมีข้อมูลเราครบPM 2.5 ทำให้เราเป็นลิซิโดในจมูกได้หรือเปล่าไม่ได้ครับอันนี้ใหม่คนแล้วคุณจุ๋มอันธนัยหรืออะไรเนี่ยสักอย่างเนาะอยู่ฝั่งตะวันออกแล้วได้ไปเที่ยวที่ไหนบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันผมได้ไปเที่ยวที่นั่นที่นี่มั้งครับหรือรอบๆบ้านเมืองของผมแถวนี้แหละนะมาอีกแล้วคุณธีรสิทธิ์นะคนนี้ถามนอกเรื่องแล้วก็เลยป่วยภาวะกล้ามเนื้อสลายเวียนหัวนะครับหมอตรวจค่า CPK สูง800นะคะแต่ยังปกติมีวิธีป้องกันไม่ให้เกิดอาการนี้หรือเปล่าก็ต้องไปดูว่าทำไมถึงเป็นนะครับก็นี่เป็นวิ่งมาราธอนนะครับมันก็เลยเป็นได้มันการใช้กล้ามเนื้อถ้าเราอยากจะไม่เป็นนะเราก็วิ่งมาราธอนให้มันบ่อยขึ้นเท่านั้นเองร่างกายเราจะได้ชินเหมือนคิปโชเก้นะครับมันก็จะได้เก่งนะครับเราก็จะได้ไม่เป็นแล้วที่สำคัญคือต้องกินน้ำไม่พอนะไม่งั้นกล้ามเนื้อเราก็สลายได้ง่ายนะครับเป็นไข้หวัดใหญ่ชอบกินส้มตำเผ็ดๆถ้าเรากินเข้าไปแล้วเราไม่เกิดอะไรขึ้นมานะก็กินได้ครับขอบคุณคุณโฮชิที่สนับสนุนนะครับการเริ่มยาโอเซทามิเวฟาวิพิเรลังมีอาการมากกว่า2วันมีประโยชน์อยู่หรือเปล่ามีประโยชน์กรณีเดียวคือถ้าอาการหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลครับแต่ถ้านอกเหนือจากนั้นไม่มีประโยชน์ใดทั้งสิ้นนะครับคุณไมเลิฟฟอร์อยู่นี่รู้สึกว่าโพสต์บ่อยเหลือเกินเนาะถามซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายๆรอบนะครับในนี้ต้องเอาขนมไปให้กินแล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะพูดเยอะนะครับถามแล้วก็ถามวนไปวนมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วเนาะถามครั้งเดียวก็พอนะครับผมเป็นคนที่อ่านเร็วพอสมควรนะอ่านครบทุกอย่างด้วยนะครับแม่มีอาการชาที่นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางคนนี้ก็ต้องประจานอีกแล้วคุณอุ๋มนะครับยิ้มยามาดะชื่อเท่ดีเหมือนกันนะครับมีอาการชาที่นิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางมีวิธีทำให้อาการชาหายได้บ้างลองไปดูคลิปเรื่องของอาการชามือดูครับพวกนี้มันเป็นการที่เส้นประสาทที่ข้อมือโดนกดทับส่วนว่าทำยังไงนั้นต้องไปดูคลิปครับมีบอกไว้แล้วว่าต้องทำยังไงอันนี้อะไร CPAP คนปกติควรใช้ไหมนี้ใหม่คนแล้วคุณชัยชนะนะครับ CPAP คนปกติไม่ได้จำเป็นต้องใช้นะครับเราใช้ในคนที่มีปัญหาเท่านั้นเองนะครับอันนี้คุณลูกช้างให้ตังมาเราไปกินขนมดีกว่าแต่วันนี้ผมมีตรวจคลินิกต่อหลังจากนี้เดี๋ยวเราต้องวันนี้อาจจะไม่กินอะไรไม่กินข้าวเย็นทีเดียวเลยดีกว่าน่าจะสบายใจดี
อืมอันนี้อะไรมาแล้ว อันนี้คุณฮอนดะกดไหลย้อนทรมานมากเมื่อคืนนอนไม่หลับนะครับ ก็ต้องไปรักษาถ้ารักษาอยากจะรู้ว่าทำยังไงบ้างนะครับ ไปฟังคลิปเรื่องกรดไหลย้อนของผมนะครับ บอกรายละเอียดไว้หมดทุกอย่างเลยนะเวลาต้องเกร็งหน้าท้องมาคุณ Love Ruck Channel นะครับอันนี้มี channel เป็นของตัวเองจริงหรือเปล่าเนาะเอออันนี้อันนี้อันนี้กำลังจะบอกรักใครสักคนหรือว่ารักตัวเองอยู่หรือรักของกินหรืออะไรนะเราต้องดูด้วยครับเวลาต้องเกร็งหน้าท้องใช่เวลาเลี้ยวรถนะครับเวลาเลี้ยวรถนี่ต้องเกร็งหน้าท้องโอ้โหนี่ต้องสุดยอดมากนะครับผมเลี้ยวรถไม่เคยเกร็งหน้าท้องนะเพิ่งทราบเหมือนกันนะฮะท้องด้านขวาบนชอบเป็นตะคริวปวดมากไม่ทราบเกี่ยวกับอวัยวะตรงไหนไม่ได้เกี่ยวข้องกับอวัยวะเป็นเพราะกล้ามเนื้อเรานั่นแหละครับแล้วที่สำคัญคือเวลาเราเลี้ยวรถเนี่ยเราไม่ต้องเกร็งหน้าท้องนะครับทำหน้าท้องสบายๆมันจะได้ไม่เป็นนะครับยืดกล้ามเนื้อหน้าท้องบ้างก็จะดีนะ วัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วฉีดไปแล้วนะครับไม่เป็นทั้งไข้หวัดใหญ่และไข้หวัดธรรมดาก็เลยเข้าใจว่าไปเองว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่ช่วยไม่ให้เป็นไข้หวัดธรรมดาด้วยไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับวัคซีนที่ RSV ที่ออกมาใหม่USA ฉีดไปเลยครับฉีดไปเยอะแล้วครับคนไข้ของผมสั่งให้ฉีดไปเกือบหมดทุกคนแล้วครับอ่านี่มาถามเลยคุณเปียวบอกว่าแยกอาการ RSV กับฟลู A แตกต่างกันยังไงแยกไม่ได้ครับไวรัสทางเดินหายใจเนี่ยมันแยกอาการออกจากกันไม่ได้นะครับ เพียงแต่เรารู้ว่าฟลูเนี่ยมันมักจะมีอาการปวดเมื่อยร่างกายกับปวดหัวและไข้มากกว่าอันอื่นแต่อันอื่นมันก็เป็นแบบนี้ได้มันไม่ใช่แปลว่ามีอาการแบบนี้ต้องเป็นฟลูเท่านั้นนะครับแยกไม่ได้จริงหรือเปล่าที่บอกว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่จากโรงพยาบาลรัฐฉีดแล้วจะเป็นไข้ไม่จริงครับนี้ว่าเป็นความเป็นสิ่งที่โกหกโอ้มีคนรู้ตัวว่าถามออกทะเลรีบเอาข้อความกลับทันที เดี๋ยวต้องแกล้งซะหน่อยคนที่เอาข้อความกลับไม่ทันอย่างนี้เราอ่านให้เร็วขึ้นดีไหมครับจะได้แกล้งได้มีโอกาสติดไข้หวัดต่างสายพันธุ์พร้อมกันหรือไม่สามารถติดได้ครับเป็นไข้หวัดแล้วสามารถใช้ยาปฏิชีวนะมากินแล้วมีผื่นที่หน้าอกคิดว่าแพ้ยาควรหยุดยาไหมครับควรครับปกติไข้หวัดมันไม่ควรจะกินยาปฏิชีวนะอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นการฆ่าตัวเองในอนาคตนะบอกไว้เลยเพราะว่าเป็นการทำให้เราเกิดเชื้อดื้อยาขึ้นมาในร่างกายแล้วถ้าเกิดเราอายุเยอะขึ้นร่างกายอ่อนแรงแล้วเชื้อดื้อยาเนี่ยมันเข้าไปในร่างกายเราเนี่ย มันจะทำให้เราเป็นเชื้อดื้อยาแล้วมันรักษายากมากนะครับยากมากๆเลยบางคนก็รักษาไม่ได้ก็ถึงเสียชีวิตกันเนี่ยแหละครับบางทีพอเป็นเชื้อดื้อยาตัวหนึ่งเรารักษากลับไปบ้านก็ยังป่วยอ่อนๆแอดๆแล้วกลับไปเป็นเชื้อดื้อยาอีกตัวหนึ่งแต่คราวนี้มันดื้อยาตัวที่แล้วมันไม่มียาเหลือให้เราใช้อีกแล้วอันนี้ก็จบแล้วครับชีวิตของเรามันไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้วต่อให้เราขอหมอยังไงเอายาดีที่สุดยังไงมันก็ไม่มียาให้เหลือในโลกแล้วครับนะตรงนี้ก็ต้องบอกไว้ ตั้งแต่เนิ่นๆด้วยนะเราจะได้ป้องกันถูกนะครับคุณเบญจวรรณมาอีกแล้วนี่เลยการรับอาหารไม่มากจะมีอาการท้องแน่นท้องแข็งบ่อยๆเป็นเพราะอะไรก็ต้องไปตรวจดูว่าเรามีโรคอะไรสักอย่างเกี่ยวข้องกับกระเพาะหรือเปล่าอาหารเราไม่ย่อยเราเคี้ยวเรากลืนเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับเราก็ต้องเราก็ไปดูหรือบางคนมีก้อนอะไรก้อนเนื้ออยู่ในท้องที่มันทำให้เราอิ่มเร็วน้ำหนักลดอย่างเงี้ยก็เป็นพวกก้อนมะเร็งเนี่ยก็ต้องไปตรวจนะครับแต่ละคนมันสาเหตุไม่เหมือนกัน ไข้หวัดใหญ่เพิ่งหายได้2 อาทิตย์คนรอบข้างเป็นซ้ำได้หรือเปล่าไม่ได้เป็นซ้ำครับแม่กินยาโรคซึมเศร้าคุณพีชี่ไทยเกิร์ลแน่ใจว่าเป็นไทยเกิร์ลนะครับคุณแม่กินยาโรคซึมเศร้ากินยาปวดรักษากระดูกทับเส้นประสาทนะครับรักษาเส้นเลือดสมองแตกมา15 ปีมีผลข้างเคียงหรือเปล่ามีผลข้างเคียงได้ครับแต่ถ้ามันจำเป็นมันก็ต้องกินครับอย่างที่บอกมาอีกแล้วนี่ต้องประจานให้หมดเลยคุณ BBK นะครับไม่รู้ว่าย่อมาจากอะไรเหมือนกันใช่ BB กันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะฮะถ้าฉี่เราเป็นสีเหลืองอ่อนปกติถือว่ากินน้ำเพียงพอได้หรือเปล่าพอได้แต่ไม่เสมอไปนะครับคุณชัยชนะมาอีกแล้วถามกรณี CPAP รวมถึงกรณีหวัดด้วยหรือเปล่ามีผลควรงดหรือเปล่าย้อนกลับไปฟังตอนต้นไลฟ์เลยครับพูดไปแล้วว่าคนที่เป็นหวัดเนี่ยควรจะใช้ CPAP ไหมใช้ยังไงนะครับมันไม่ต้องงด CPAP นะแต่ถ้าใส่แล้วมันทรมานก็คือควรจะต้องใช้ยาที่ทำให้จมูกมันไม่ตันนะถึงจะใช้ CPAP ได้นะครับกัญชากำมะเร็งปอดไร้สาระเลยครับบอกเลยตรงๆนะกัญชาไม่ใช่ยาที่จะเอามารักษาอะไรได้สักอย่างเดียวในความเห็นของผมมันไม่ควรจะมีอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันทำให้คนติดคนใช้เพราะว่ามันอยากใช้เท่านั้นเองแต่มันไม่ได้รักษาโรคใดๆทั้งสิ้นคนที่แบบเชิดชูมันนักหนาเนี่ยพวกนี้ก็เพี้ยนแล้วนะครับในเรื่องโรคปอดผมไม่ใช้กัญชารักษาสักโรคเดียวต่อให้เป็นมะเร็งผมก็ไม่ใช้กัญชาในการรักษานะครับ
มันจะมีอยู่กรณีเดียวคือยากัญชาที่เป็นเม็ดของทางการแพทย์ไม่ใช่แบบสูบไม่ใช่แบบกินไม่ใช่เป็นกัมมี่ไม่ใช่เป็นก้อนเค้กไม่ใช่เป็นบราวนี่แต่เป็นยาเม็ดที่มีการควบคุมปริมาณชัดเจนเพื่อช่วยเจริญอาหารในทางการแพทย์มีใช้แต่แค่นั้นเองไม่มีการใช้ในโรคอื่นนะครับรักษาปอดติดเชื้อแล้วหมอนัดอีก6 เดือนทำไมอาการยังตึงๆที่หน้าอกการจะเป็นอย่างอื่นไม่มีก็ไม่สามารถตอบได้อันนี้ต้องไปถามคุณหมอที่รักษาดูนะครับคือเวลาที่เรามีอาการแล้วเรายังไม่กระจ่างนะฮะมันต้องไปปรึกษาคุณหมอเขานะไม่ใช่ว่าเราออกมาจากห้องแล้วเราเฮ้ยหมอเขาไม่พูดเราไปถามที่อื่นดีกว่าอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้คำตอบครับเพราะว่าคนอื่นเนี่ยเขาไม่มีข้อมูลของเรานะฮะแล้ววิเคราะห์ออกมาเนี่ยคือมั่วทั้งนั้นผมก็พูดเดาได้นะเช่นผมจะลองมั่วให้ฟังดูนะครับว่าเป็นยังไง รักษาปอดติดเชื้อแล้วหมอนัดอีก6 เดือนแต่ทำให้อาการยังตึงๆที่หน้าอกอาการจะเป็นอย่างอื่นไม่มีนะครับอาการตึงๆที่หน้าอกเนี่ยอาจจะเป็นจากมะเร็งก็ได้เพราะว่ามันอาจจะมีมะเร็งซ่อนอยู่แล้วหมอเขาไม่เห็นก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นกล้ามเนื้อมันอักเสบก็ได้หรืออาจจะมีใครมากระแทกหน้าอกเราหรือบราของเรามันรัดแน่นเกินไปหรือบางทีหลอดลมของเรามันตีบเกินไปก็ได้นะครับมันยังหายใจไม่สะดวกมีเสมหะไปอุดตันก็ได้นะครับหรือบางคนก็เป็นเยื่อหุ้มปอดเนี่ยมันอักเสบบางคนมีการเกิดริ่มเลือดไปอุดตันในปอดทำให้เกิดอาการตึงแน่นหน้าอกได้แปลว่าอะไรครับนี่ผมมั่วขึ้นมาเท่านั้นเลยถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นได้หลายอย่างไงครับเป็นอะไรก็ได้ที่ทำให้มีอาการแบบนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นอะไรในหนึ่งในพวกนี้มันต้องตรวจแล้วมันต้องมีข้อมูลให้ครบทุกอย่างก่อนที่ผมจะสามารถบอกได้ว่าเฮ้ยนี่มันเป็นจากอะไรไงครับนั้นเหตุผลที่ผมทำให้ทุกคนเนี่ยถามอะไรผมก็บอกคุณกลับไปถามหมอคุณเองมันอาจจะไม่พอใจของแต่ละคนนะครับแต่ว่ามันจะดีกว่าเพราะว่ามันจะได้ข้อมูลที่มันถูกมันไม่ใช่เป็นข้อมูลที่ผมมั่วขึ้นมาเองแล้วคุณเชื่อไปตามนั้นแล้วมันไม่ถูกต้องขึ้นมาอันนี้ก็ไม่ดีถูกไหมครับนะงั้นก็ไม่ได้แปลกใจอะไรไข้หวัดใหญ่สามารถติดต่อมากับสัตว์เลี้ยงได้เปล่าไม่ติดครับถ้าลูกเกิดเป็น RSV แล้วต่อไปจะเป็น RSV ได้บ่อยขึ้นจริงไหมครับไม่ได้จริงครับเสริมภูมิยังไงตอนนี้มันมีวัคซีน RSV แล้วให้บินมาที่อเมริกามาฉีดได้ครับคุณประจินเราต้องประจานเราต้องประจานนะครับเพราะว่าชอบปวดคอบ่าไหล่ตึงแล้วไปที่ศีรษะเวลาหมุนคอซ้ายขวา90องศาได้ยินเสียงแกรกๆนะครับสนุกเลยบางครั้งได้ยินเสียงเหมือนเส้นเอ็นดังแล้วหนักที่สุดก็ได้ยินเสียงดังมากๆเหมือนมันกระดูกคอเสียดสีกันโอ้โหบรรยายแบบเห็นภาพมากน่าจะไปเขียนหนังสือนะครับอันเนี้ยสุดยอดมากบรรยายได้เหมือนหนังจีนเลยทีเดียวก็ไม่มีอะไรหรอกครับพวกเนี้ยมันเกิดจากการที่เราทำอะไรผิดท่าอยู่เรื่อยๆนะครับเช่นบางคนนั่งอย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็กิ๊กไปกิ๊กมันได้คอมันการที่เกร็งกล้ามเนื้ออยู่ตลอดเวลาก็จะมีแบบนั้นได้ดังนั้นต้องไปดูท่าทางของตัวเองว่าเราทำท่าทางได้ดีหรือยังนะครับถ้าท่าทางของเรามันยังไม่ดีเนี่ยไอ้ของพวกนี้มันไม่หายไปไหนหรอกครับนะอันนี้อะไรไข้หวัดนกจะรุนแรงเหมือนไข้หวัดใหญ่หรือเปล่าก็รุนแรงเหมือนกันได้ว่าไข้หวัดนกกับไข้หวัดใหญ่มันคืออันเดียวกันนั่นแหละครับเวลาเราเป็นไข้หวัดจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงการอาบน้ำไม่ต้องหลีกเลี่ยงครับอาบได้นะครับผมมีบุญถึงเจอผีคุณฮอนด้ามีบุญถึงเจอผีแต่ก็ผมก็ไม่เจอมันอีกแล้วนะครับตอนนี้สงสัยบุญจะหมดไปแล้วผีมันเลยไม่มานะครับสมัยก่อนผมเคยเจอผีหมาแล้วก็ผีอากงตัวเองนะครับแค่นั้นเองตอนเด็กๆนะแต่โตมาก็ไม่มีตัวไหนมานะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่มีชนิดไฮโดสต่างจากธรรมดาอย่างไรมันสามารถกระตุ้นภูมิได้สูงกว่าจะเหมาะกับคนที่ไม่ค่อยตอบสนองต่อการกระตุ้นนะครับเช่นคนที่อายุ65ปีขึ้นไปหรือคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับพวกนี้ต้องใช้ไฮโดสเท่านั้นนะครับใช้อย่างอื่นไม่ได้นะอยากจะพาคุณพ่ออายุ85ปีฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับแนะนำว่าไฮโดสดีกว่าครับใช่ครับเรื่องเชื้อโรคสายแมวมันคือยังไงคุณโทนี่วอลเกอร์นะครับโทนี่วอลเกอร์มันคือยังไงนะมันคือโรคที่มันมากับแมวเนี่ยแหละครับแล้วใครไปยุ่งกับกระบะทรายแมวอยู่บ่อยๆก็จะได้รับเชื้อโรคนี้เข้าไปในร่างกายแล้วถ้าเกิดว่าวันไหนเนี่ยร่างกายของเราอ่อนแอมันก็จะออกมาแล้วพอมันออกมาเนี่ยมันก็จะสามารถไปตามสมองทำให้เราตายได้นะครับนั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่ต้องกังวลมากๆเลยทีเดียวนะครับถ้าภูมิต้านทานเราแน่ใจว่าเราแข็งแรงก็ไม่ต้องกังวลครับเราจะเปลี่ยนกระบะแมวกี่รอบเราก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมาแต่ถ้าเมื่อไหร่ภูมิต้านทานเราอ่อนแอแล้วนั่นแหละจะเป็นปัญหานะครับคุณแคมนี่มาอีกแล้ว intraoral recurrent herpes simplex infection ต้องหาหมอยา recurrent แปลว่าต้องหาหมอต้องกินยาครับใช่ถ้าเราติดเชื้อทางเดินหายใจปอดจะแย่ลงไหมครับหลังจากที่หายป่วยแย่ลงได้นะครับในบางคนก็ไม่แย่นะครับ
กินยาแก้แพ้ลดน้ำมูกอยู่ตัวหนึ่งนะครับรู้สึกใจสั่นใจเต้นเร็วแก้แพ้ก็เป็นผลจากยาแก้แพ้นะครับถ้าเรากินปุ๊บแล้วมันเป็นอย่างนั้นทุกครั้งนะครับเราก็ต้องไม่กินนะครับอันนี้อะไรเนี่ยถ้าเกิดว่าคนไหนบังเอิญไปได้ยาปฏิชีวนะมาโดยที่ร่างกายของเรามันไม่จำเป็นจะต้องกินนะหยุดไปเลยครับไม่ต้องกินต่ออีกแล้วครับหยุดไปเลยนะครับอันนี้อะไรขอต้อนรับคุณสัพพชัยด้วยครับเราโผล่มาแล้วได้สติกเกอร์รูปโรซี่ตอนเด็กไปนะครับแล้วพอผ่านไปสักพักหนึ่งจะเป็นโรซี่ใส่แว่นตากันแดดนะครับถ้าเราไปเที่ยวกับคนที่เคยเป็นไข้หวัดฟลูเอแล้วทานทามิฟลูมาได้ 2-3 วันมีอาการไอและคัดจมูกชั่วเช้ามีโอกาสแพร่เชื้อให้คนที่ไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่ามีครับยาฆ่าเชื้อราไม่ใช่ยาปฏิชีวนะครับเป็นยาฆ่าเชื้อราตรงๆนะครับก็จะเรียกยาปฏิชีวนะก็ได้แหละแต่ว่ามันก็ฆ่าเชื้อกันคนละแบบนะฮะคนนี้รู้สึกถามไปแล้วเมื่อกี้นี่ทอรินอาหารแมวกับทอรินอาหารเสริมที่กินเหมือนกันหรือเปล่าเหมือนกันสิครับนะมันชื่อทอรินเหมือนกันต้องหายจากอาการหวัดนานไหมถึงจะฉีดวัคซีนไม่ต้องครับหายปุ๊บก็ฉีดปั๊บได้เลยนะครับคุณ Colorful รู้สึกมีหลายสีเหลือเกินนะตอนนี้นะครับเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์แต่ผ่านมาหลายปีแล้วยังมีเจ็บหน้าอกแบบนี้ควรไปตรวจเพิ่มไหมครับกังวลไหมครับไม่กังวลไม่ต้องตรวจครับถ้ากังวลควรจะไปตรวจครับสเปรย์กระชายผสมฟ้าทลายโจรพ่นคอนานๆมีผลข้างเคียงอะไรไหมครับไม่น่าจะมีครับแต่ว่าถ้ามันอาจจะทำให้คอระคายเคืองได้นี่คุณพีชชี่มาอีกแล้วนะครับอายุ62 ปีนะครับฉี่รถที่นอนบ่อยขึ้นเป็นอาการขังอัลไซเมอร์ได้หรือเปล่าได้ครับหรืออาจจะเป็นอาการอย่างอื่นก็ได้เช่นกันเช่นเป็นอาการของน้ำในโพรงสมองมันเยอะขึ้นที่เราเรียกว่า normal pressure hydrocephalus นะครับต้องไปตรวจนะครับอันนี้อะไรเนี่ยเลี้ยงแมวอยู่สามารถตรวจคัดกรองไวรัสจากแมวได้หรือเปล่าก็ต้องไปถามคุณหมอสัตวแพทย์เนาะว่าสามารถที่จะตรวจคัดกรองได้ไหมคุณต้องตาเนี่ยนะเลี้ยงแมวอยู่มันจะมีไวรัสแมวที่ทำให้เกิดโรคอะไรอย่างอื่นนะครับแต่ว่าไอเชื้อที่ผมบอกเนี่ยมันไม่ใช่ไวรัสนะครับมันเป็นเชื้อปรสิตอย่างหนึ่งนะท็อกโซพลาสมาก่อนเดียเนี่ยเป็นปรสิตอย่างหนึ่งไม่ใช่ไวรัสนะครับดังนั้นจะตรวจก็ตรวจได้ครับแต่ตรวจมีแล้วยังไงต่อคุณจะทิ้งแมวเหรอไม่ได้นะครับเสียดายนะแล้วแมวเขาอยู่กับเราแล้วเขาก็มีเราคนเดียวเนาะชีวิตนี้เขาไม่มีคนอื่นเราเลี้ยงเขาเราต้องเลี้ยงให้ดีที่สุดนะครับเราอย่าไปทิ้งเขานะไม่ใช่ว่ามีเชื้อเอาแมวไปโยนถังขยะเลยไม่ได้นะครับห้ามเด็ดขาดนี่อะไรมาแล้วคุณโซฟรอนซาเลคือชื่อแปลกดีนะครับไม่ใช่แซฟรอนนะครับแซฟรอนนี่มันดอกคำฝอยอะไรใช่ไหมครับแน่นหน้าอกหัวใจเต้นเร็วรู้สึกเหมือนกับแทงที่หัวใจตรวจ EKG แล้วปกติหมอวินิจฉัยว่ากล้ามเนื้ออักเสบทราบว่าทำไมถึงกระทบถึงหัวใจไม่ได้กระทบถึงหัวใจครับหัวใจเต้นเร็วเนี่ยมันต้องไปตรวจตอนที่หัวใจกำลังเต้นเร็วอยู่นะครับแล้วถึงจะตรวจ EKG เจอแต่ถ้าไปตรวจตอนหัวใจมันเต้นเป็นปกติมันเต้นปกติแล้วมันตรวจอะไรก็ไม่เจออะไรอยู่ดีนะครับดังนั้นถ้ามันเป็นบ่อยไปหาหมอหัวใจครับเขาจะให้เครื่องที่ติดกับตัวมาแล้วก็กดดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมานะครับแล้วก็ถามค่อยละเอียดนะครับมันถ้ากล้ามเนื้ออกอักเสบแปลว่ากดกล้ามเนื้ออกแล้วมันต้องเจ็บนะครับถ้ากดแล้วมันไม่เจ็บไม่ใช่กล้ามเนื้ออกอักเสบแต่ถ้ากดแล้วมันไม่เจ็บแล้วถามว่าทำไมหมอถึงวินิจฉัยอย่างนี้กลับไปถามหมอครับผมไม่สามารถตอบได้นะไม่สบายปวดหัวมีวิธีทำให้หายปวดแบบรวดเร็วไหมครับมีครับกินยาแก้ปวดแล้วก็กินน้ำแล้วก็นอนไปเลยนะครับไข้ตัวร้อนให้อาบน้ำแล้วไข้จะลดลงนะครับไม่ได้มีวิธีถูกต้องครับอาบน้ำได้นะครับแอนติไวรัลแต่ละตัวคุณ KCKG ตัวประหลาดมาอีกแล้วนะครับแอนติไวรัลแต่ละตัวนะครับใช้รักษาไวรัล URI ที่เกิดจากคนละเชื้อใช้ต่างกันเพราะว่าเชื้อขึ้นทะเบียนรักษาต่างกันไม่เกี่ยวครับขึ้นอยู่กับว่าเชื้อตัวนั้นได้รับการทดลองหรือเปล่านะครับถ้าไม่ได้รับการทดลองมันก็ใช้ยาตัวนั้นไม่ได้ถ้ามันทดลองแล้วก็ใช้ได้นะครับข้อบ่าไหล่อยากจะตรวจอะไรก็แล้วแต่เลยครับขึ้นอยู่กับอาการเป็นยังไงก็ต้องไปตรวจกับหมอก่อนว่าหมอเขาเป็นคนสั่ง MRI หรือเปล่าถ้าหมอไม่สั่ง MRI ก็ไม่ต้องไปคิดจะทำนะครับแต่ถ้ารวยแล้วอยากทำตามสบายเลยครับคุณประจินเนี่ยก็แล้วแต่นะนี่อะไรแมกนีเซียมซัลเฟตใช้รักษากรณีไหนบ้างคุณวรพันธ์เราถามอะไรไม่เข้าเรื่องอีกแล้วไม่ใช่เรื่องของไข้หวัดใหญ่เลยแมกนีเซียมไม่ได้ใช้รักษาไข้หวัดใหญ่แล้วกันนะครับใช้รักษาในกรณีไหนบ้างใช้รักษากรณีคันเป็นพิษได้
ใช้รักษาในคนบางคนที่มีกล้ามเนื้อมันแข็งเกร็งตลอดเวลาได้ใช้ในคนที่มีแมกนีเซียมต่ำได้พวกนี้เป็นต้นแล้วก็ในคนที่มีแมกนีเซียมต่ำจากยาบางตัวก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละเป็นกรณีที่เราใช้แมกนีเซียมนะครับบางคนกินแมกนีเซียมแล้วก็หลับดีก็ใช้ในกรณีแบบนั้นคุณนัทนิชาเราถามอะไรไม่เข้าเรื่องอีกแล้วนี่ตรวจเจอไวรัสตับอักเสบบีมีโอกาสเป็นมะเร็งตับมากน้อยแค่ไหนมีโอกาสถ้าเราตรวจเจอไวรัสอักเสบบีจะต้องตรวจค่าทำอัลตราซาวด์ทุกๆ6เดือนนะครับแล้วก็มีการตรวจค่า AFP อะไรพวกนี้แล้วแต่คุณหมอที่เขาดูแลรักษาเรานะครับนี่อะไรอีกเนี่ยคุณแคปซูลเคแอปซูลรูมาตอยด์ฉีดวัคซีนอะไรได้บ้างฉีดได้ทุกอย่างฉีดไปเลยนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะเคยนอนเฝ้าแม่ที่เป็นไข้หวัดใหญ่ที่โรงพยาบาลหมอถามว่าคนเฝ้ามีอาการอะไรหรือเปล่าบอกหมอว่าเพลียเหนื่อยบอกว่ากินทามิฟลูไปเลยไม่ต้องตรวจนะครับเป็นแน่เกรงใจก็กินได้ครับอร่อยตามสบายโอเควันนี้ผมจะไลฟ์ประมาณเท่านี้แล้วกันเพราะว่าเราตอบคำถามมาทุกอันแล้วนะครับรวมทั้งคำถามที่มันไม่เกี่ยวอะไรกับเราด้วยนะครับเราก็จะข้ามไปส่วนไอ้ที่เหลือเนี่ยเราก็จะดูว่ามันมีอะไรที่น่าตอบบ้างไข้หวัดใหญ่เลือดออกปากได้หรือเปล่าได้ครับก็ถ้าเส้นเลือดแตกมันก็ออกได้ทั้งนั้นนะครับท้องเสียบ่อยยาฆ่าเชื้อไม่ควรใช้ครับท้องเสียมันไม่ใช่เกินจากการติดเชื้อนะกินไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาสนใจเรื่องสมุนไพรไทยหรือเปล่าไม่ได้สนใจเรื่องสมุนไพรไทยเป็นการส่วนตัวครับจะดูแค่งานวิจัยเท่านั้นเองนะถ้าตัวไหนไม่มีงานวิจัยก็จะเลือกใช้เฉพาะตัวที่มันไม่อันตรายเท่านั้นนะครับเช่นยาดมเป็นต้นหรือยานวดเป็นต้นแต่ถ้ากินเพื่อฝังรักษาโรคไม่กินครับไอ้บอยเสมหะใสๆมีอาการอ่อนเพลียเกิดจากอะไรได้บ้างเกิดได้จากหลายสาเหตุเขาไม่สามารถตอบได้เช่นเกิดจากวัณโรคเรื้อรังเกิดจากมะเร็งปอดก็ได้เกิดจากเป็นโรคหอบหืดโรคภูมิแพ้ก็ได้เกิดจากเราได้รับฝุ่นอยู่เรื่อยๆก็ได้จาก PM 2.5 ก็ได้นะครับเกิดจากเป็นกรดไหลย้อนก็ได้มีโรคน้ำมูกไหลลงจมูกมันได้หมดทุกอย่างเลยครับดังนั้นข้อมูลแค่นี้เราไม่สามารถวิเคราะห์อะไรต่อจากนี้ได้นะครับเจ็บคอบางคนบอกให้กินยาแก้อักเสบคนพวกนั้นแหละครับที่จะเป็นคนฆ่าคนตรงๆเลยมันทำให้เราดื้อยาแล้วต่อไปเกิดเราเกิดเชื้อดื้อยาในตอนอายุเยอะขึ้นมาเนี่ยโหแย่เลยดังนั้นคนเหล่านี้ควรจะโดนตีหัวนะครับอย่าให้เขาได้มาสร้างความลำบากให้กับสังคมมนุษย์นะนี่อะไรเนี่ยเสียงในหูหมอให้กินยาเยอะมากอันตรายหรือเปล่าเยอะได้แล้วก็มีอันตรายได้ครับแต่ถ้าเรากังวลเราก็กลับไปถามหมอได้เหมือนกันนะครับมีย้อนหลังไหมครับมีครับไลฟ์ทุกไลฟ์จะเก็บไว้หมดนะครับดีเลยมีคนเข้ามาอีกแล้วคุณ TJV นะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่แฟนส์ด้วยนะครับเวลามีอาการเป็นหวัดเริ่มจากการจามน้ำมูกแล้วก็ใช้น้ำเกลือส่วนล้างจมูกจะดีขึ้นทำทุกครั้งดีไหมครับดีครับทำแล้วสบายนะครับทำไมเวลาไม่สบายถึงปวดหัวมันก็หลายสาเหตุเนาะสาเหตุแรกก็คือมีการอักเสบในร่างกายจากการที่เราไม่สบายนะครับไอสาเหตุตัวนี้มันก็ทำให้เกิดการขยายของหลอดเลือดที่สมองได้แล้วทำให้เกิดอาการปวดหัวเพราะว่ามันขยายได้นะครับท้องเสียจนไข้สูงต้องทานยาฆ่าเชื้อเองปกติต้องไปโรงพยาบาลนะครับขอบคุณคุณณัฐพรนะครับที่ให้ขนมเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A เสมหะเขียวเหนียวไอออกมาแล้วก็เวลาตื่นต้องให้ยาฆ่าเชื้อไหมครับไม่ต้องครับอย่างที่บอกเสมหะเขียวเหนียวเหลืองหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเป็นเฉพาะตอนเช้าแล้วไอมันออกมาหมดแล้วหลังจากนั้นมันใสนะไม่ต้องกินครับมันไม่ใช่การติดเชื้ออย่างอื่นนอกเหนือจากไข้หวัดใหญ่เท่านั้นเองนะครับเราก็รอเวลาเท่านั้นนะครับมันก็จะดีขึ้นฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A แล้วเป็นไมเกรนสามารถกินไอโบรเฟนได้เปล่าได้ครับไข้หวัดใหญ่ตรวจเลือดเจออะไรไม่เจอครับมีอะไรเนี่ยทำไมผมชอบใส่เสื้อ2ชั้นเพราะว่าใส่เสื้อชั้นเดียวมันก็ไม่เหมือนใส่เสื้อ2ชั้นครับมันทำให้เราใส่แล้วสบายตัวผมยังไม่ได้สั่งหนังสือสู้ดีวะนะครับก็เดี๋ยวไว้กลับไทยแล้วไปซื้อกับมือเองเลยดีกว่าภรรยาอายุ42ปีมีบุตร2คนนะครับประจำเดือนมาเกิน1เดือนไม่หายเกิดจากอะไรได้บ้างคุณประจินเอาอีกแล้วนะครับเรา3รอบแล้วเราต้องไปเจอคุณหมอสิครับนะต้องไปตรวจภายในด้วยนะครับว่าถ้าประจำเดือนมานานๆเนี่ยมันเป็นจากอะไรได้บ้างเช่นเรามีเนื้องอกมดลูกที่ทำให้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือฮอร์โมนเราผิดปกติไหมนะครับพวกนั้น
มันทำให้เป็นพวกนั้นได้เราควรต้องไปตรวจนะครับมันจะมีอาการหายใจไม่โล่งเหมือนไฟติดขัดๆนะครับเป็นเพราะอะไรไม่สามารถตอบได้บางคนก็เป็นจากภูมิแพ้บางคนก็เป็นจากอุณหภูมิที่มันเปลี่ยนแปลงที่เราเรียกว่า vasomotor rhinitis นะครับการรักษาก็จะไม่เหมือนกันนี่คุณ Colorful มาอีกรอบแล้วรอบที่2แล้วนะครับหลายสีก็มีหลายคำถามไฝขึ้นมาเรื่อยๆถ้ามีไฝเฉยๆเป็นไฝธรรมดาไม่ได้อันตรายแต่ถ้าไฝมันขนาดมันเปลี่ยนแปลงไปมันคันมันมีเลือดออกมันลักษณะเหมือนปีศาจพวกนี้ต้องไปตรวจนะครับมันไม่ปกติกินยาแก้แพ้ง่วงนอนทุกวันไม่มีผลระยะยาวนะครับแต่บางคนถ้ามีสมองเสื่อมกินอะไรที่มันง่วงๆแล้วก็จะมีปัญหาได้ทำให้ความจำมันไม่ค่อยดีนะครับฟลูออกซิตินกินหลายเดือนมากไม่มีปัญหาอะไรนะครับอาจจะทำให้อ้วนขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับRSV ในเด็กหลังพบหายแล้วเป็นอีกครั้งหนึ่งระยะสั้นสุดก็เป็นซ้ำได้ครับแต่ว่ามันไม่ค่อยเป็นในช่วง3 เดือนแรกเท่านั้นเองอันนี้อะไรเนี่ยลูกสาวเป็นหวัดน้ำมูกไหลบ่อยนะครับในการจามทานยาลดหวัดจะสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้หรือเปล่าก็อาจจะเกี่ยวก็ได้นะครับหมอควรจะบอกว่าไม่แนะนำให้สวนจมูกเพราะว่ามันไม่ใช่วิธีรักษาคิดเห็นยังไงก็มันไม่ใช่วิธีรักษาถูกต้องถูกของเขาแล้วครับแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าไม่แนะนำนะครับคือถ้าเรามีน้ำมูกเราจะล้างจมูกมันก็ไม่มีปัญหาอะไรมันก็ทำให้น้ำมูกเราดีขึ้นดังนั้นถ้าเราจะล้างมันก็ช่วยเรื่องของอาการนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ช่วยในการรักษาให้หายไม่ได้แปลกใจอะไรครับถ้าเป็นผมคุณอยากจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับถ้าทำแล้วมันสบายขึ้นก็ทำครับมันไม่ได้อันตรายอะไรฉีดวัคซีนเข้าไปใหญ่หมอสังเกตตัวเองว่าเป็นไข้ไหมถ้าภายใน1 เดือนให้ติดต่อไปจ่อมาเป็นไข้แต่ลืมเรื่องที่เขาให้ติดต่ออยากถามว่าทำไมไม่ทราบเหมือนกันครับอันนี้อาจจะเก็บข้อมูลธรรมดานะครับอีทอริคอก10ทานไทยเพียงแค่ไหนทานวีคละเม็ดแต่เป็นปีถือว่าเยอะไหมเยอะครับปกติผมไม่กินอะไรขนาดนั้นหรอกครับถ้าผมจะให้กินนะก็คืออย่างมากสุดนะเดือนหนึ่งเราก็ไม่ต้องกินอีกแล้วนะถ้ามันยังต้องกินไปนานนะคุณต้องไปหาแล้วว่ามันเป็นอะไรนะคุณติ๊กพิชิตนะถามอะไรนอกเรื่องเราต้องมาตีหัวเหมือนกันไข้หวัดใหญ่เจ็บคอมากแต่หมอไม่ให้ยาฆ่าเชื้อก็ดีแล้วครับไม่ต้องสงสัยแล้วครับนั่นคือเขาช่วยคุณอยู่นะครับช่วยป้องกันไม่ให้อนาคตเราติดเชื้อดื้อยานะครับไข้หวัดใหญ่สามารถไข้กระสูงกระทันหันได้ไหมได้นะครับทำไมบางช่วงมีอาการเจ็บไข้เจ็บคอเหมือนมีไข้ทุกเช้าพอสายก็หายไปส่วนใหญ่พวกนี้มันเป็นจากการที่เราหายใจแบบอ้าปากตอนนอนหรือมันมีลมมีอะไรเป่าหน้าตอนกลางคืนนะครับมันก็เลยเจ็บคอตอนเช้าหรือมีน้ำมูกไหลลงคอนะครับวัคซีนชิงกริกในไทยดีไปฉีดเลยครับอะไรเด็กที่ได้ไฟเซอร์ครบ3 เข็มตามนโยบายฉีดกระตุ้นอีก1 เข็มนี่รวมในเด็กหรือเปล่ารวมครับจริงๆก็ฉีดปีละครั้งไข้หวัดใหญ่มีผลต่อ GCPD ไหมมีได้ครับถ้าตอนช่วงไหนมันร่างกายมีสเตรสมีความเครียดเยอะๆจากการติดเชื้อก็จะทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่ายถ้าเราเป็นพิษทานอะไรก็ได้ครับไม่มีข้อห้ามใดทั้งสิ้นนะครับคุณ My Love for You นี่ก็รู้สึกจริงๆรู้สึกจะเป็นคนเดิมๆเนาะที่แบบถามอะไรนอกเรื่องเนี่ยวนซ้ำคนเดิมอยู่เดี๋ยวเราดูที่เขาจะกลับมาอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่าคงจะไม่กลับมาแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวสักพักผมก็จะไปแล้วเหมือนกันเป็นไข้เม็ดเลือดขาวลดลงเรื่อยๆในช่วง8 เดือนควรตรวจสาเหตุไหมควรครับแล้วควรจะไปถามคุณหมอที่เขาตรวจด้วยว่าเราเป็นอะไรต้องทำยังไงบ้างนะครับคาเมโลซานเอ็มช่วยทำให้ลำคอสบายจริงหรือเปล่าแล้วแต่นะครับบางคนก็ช่วยบางคนก็ไม่ช่วยนะครับผมดุนักศึกษาหรือเปล่าตอนสอนไม่ค่อยดุนะครับผมแค่รำคาญถ้าเขาช้านะครับถ้าเขาช้าผมก็จะทำซะเองแล้วผมจะไม่ดุแล้วเดี๋ยวเขาจะรู้สึกตัวเองว่าตัวเองเนี่ยทำอะไรผิดพลาดนะครับเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ผมก็เลิกสนใจเขาแล้วก็บอกว่ามันช้าเกินผมทำของผมเองแล้วก็ทุกอย่างเสร็จผมก็จะไปกินข้าวไปเดินเล่นของผมแล้วส่วนว่าเขาจะเขาก็จะรู้ตัวเองคนพวกนี้คือเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาช้าเขาทำไม่ทันเขาผิดพลาดตรงไหนผมก็บอกว่าคุณก็ดูสิ่งที่ผมเขียนไว้แล้วกันพวกโน้ตว่าของคุณที่คุณทำมันต่างกับของผมยังไงบ้างแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขซะละกันแล้วต่อไปก็ทำให้มันเร็วขึ้นแล้วดูสุดท้ายก็จะมีหลายๆคนที่เขาทำเร็วขึ้นมาเองนะครับเราก็ทำให้เขาเป็นตัวอย่างเราไม่ต้องไปดุเขาก็ได้นะครับเราก็แค่ทำแค่นี้ถ้าคนไหนที่เขามีจิตสำนึกดีนะเขาจะรู้สึกให้มันไม่ได้แล้วถ้าเราขืนช้าขืนทำไม่ถูกต้องเรื่อยๆนะมันต้องตามหลังคนอื่นเขาแน่เลยนะครับเป็นปัญหาเยอะนะครับ
ใช้เอามา3 ปีใช้ไปตลอดได้ชีวิตนะครับไม่มีปัญหาวัคซีนโรคปอดเด็กที่ควบคุม13เชื้อถ้าฉีดครบ4เข็มปกติเราไม่ฉีด4เข็มนะครับเราฉีดแค่เข็มเดียวนะไม่รู้ว่าทำไมฉีด4เข็มนะฉีดผิดหรือเปล่านะครับต้องไปถามคุณหมอที่เขารักษานะครับแล้วก็ภูมิมันก็อยู่ไปตลอดแนะนำวิธีรักษาสิวได้ไหมครับไม่ได้ครับต้องไปถามคุณหมอผิวหนังนะครับจะดีที่สุดสายพันธุ์ A ออกซิเจน96ไม่ได้อันตรายไม่ต้องทำอะไรครับรอเวลาเดี๋ยวมันก็จะหายเองนะครับนอนดึกมากไปออกกำลังกายก็ไม่ควรจะทำเช่นนั้นนะครับโอเควันนี้ผมจะพอแค่นี้แล้วดีกว่าเนาะเพราะว่าไหนๆเราก็คุยมาเยอะแล้วก็คนก็เริ่มลดลงแล้วแสดงว่าได้ฟังไปพอสมควรว่าเราจะต้องทำยังไงนะครับรายละเอียดที่เหลือถ้าใครสงสัยอะไรก็ไปถามคุณหมอที่รักษาตัวเองนะครับถ้าใครเจาะเลือดอะไรมาแล้วไปเจออะไรประหลาดนะไปถามหมอตัวเองหมดเลยนะครับถามผมก็จะตอบกว้างๆได้อย่างเดียวนะครับดังนั้นไม่มีความจำเป็นจะต้องมาถามนะถ้าจะถามเอาข้อมูลมาให้ครบทุกชนิดนะครบทุกอย่างเท่าที่จะเป็นไปได้เลยว่าวินิจฉัยโรคชื่อทางการแพทย์ชื่อว่าอะไรมีอาการอะไรบ้างเมื่อไหร่ยังไงตรวจอะไรไปแล้วบ้างได้ผลเท่าไหร่นะครับแล้วก็ทำวิธีอะไรไปแล้วหมอเขาบอกว่ายังไงบ้างตรวจติดตามอะไรบ้างคือถ้าเอามาไม่ครบนะผมจะไม่สามารถวิเคราะห์ได้นะครับไข้หวัดใหญ่เป็นโรคที่สามารถป้องกันได้นะครับเหมือนกับโควิดเลยคือล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างใส่หน้ากากฉีดวัคซีนนะครับถ้าติดขึ้นมาให้ดูที่ความเสี่ยงของตัวเองในการเป็นโรครุนแรงนะครับถ้าภูมิต้านทานบกพร่องอายุน้อยอายุเยอะกว่า65หรือมีโรคประจำตัวเรื้อรังต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่พวกนี้ควรจะไปหาหมอเสมอนะครับรวมทั้งคนตั้งครรภ์ด้วยควรจะไปหาหมอเสมอนะครับถ้าเราเป็นขึ้นมาแล้วนะฮะอาการไม่เยอะไม่รุนแรงให้รักษาตามอาการอย่างเดียวไม่ต้องกินยาฆ่าเชื้อไวรัสไม่ต้องกินยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียไม่ต้องกินยาปฏิชีวนะแต่อย่างใดนะครับการกินยาปฏิชีวนะโดยที่ไม่มีความจำเป็นนั้นมันจะเสี่ยงต่อการเกิดเชื้อดื้อยาในอนาคตเราอาจจะลำบากได้นะครับอาการของไข้หวัดใหญ่นั้นไม่สามารถแยกจากการติดเชื้อไวรัสทางเดินหายใจตัวอื่นๆได้นะครับไม่สามารถแยกด้วยอาการได้นะครับแต่ถ้าอาการหนักเราไปหาหมอเขาจะพิจารณาถ้ามันอยู่ในช่วงที่มีการระบาดของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ไหนก็แล้วแต่อยู่ในตอนนั้นและเรามีความเสี่ยงรวมทั้งอาการเราเข้าได้หมอก็จะให้ยาต้านไวรัสไปโดยที่ไม่ต้องตรวจไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าเราอาการแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวไม่ต้องกินยาต้านไวรัสวิธีในการดูแลตัวเองพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำและทานอาหารให้เพียงพอไม่ต้องทานรสจัดอะไรทั้งสิ้นนะครับทานอ่อนๆก่อนนะครับทานบ่อยๆเพื่อที่จะให้มีพลังเพียงพอนะครับแล้วเรื่องของการใช้ยาพาราเซตามอลนะครับลดอาการไข้นะครับการที่เราใช้ยาลดน้ำมูกนะครับอย่างที่เมื่อกี้บอกไปนะจะเป็นยาตัวที่ง่วงเสมอเช่นบรอมเฟนิลามีนคลอร์เฟนิรามีนนะครับยาตัวที่กินยาแก้แพ้แล้วแบบเป็นยาที่ไม่ง่วงอย่ากินนะครับมันไม่ได้ผลนะหรือถ้าเราใช้ยากินแล้วเราไม่ชอบเราจะพ่นจมูกใช้ยาไอปาโทรเปียมพ่นจมูกช่วยได้ถ้าคนไหนใส่ CPAP BiPAP อยู่นะครับแล้วยังใส่ได้ให้ใส่ต่อถ้าใส่แล้วมันแน่นจมูกมากให้พ่นยาไอปาโทรเปียมเข้าไปในจมูกแล้วใช้เครื่อง CPAP ต่อเพราะว่าในช่วงที่เรากำลังเป็นไข้หวัดใหญ่อยู่นั้นถ้าเราไม่ใช้เครื่อง CPAP นะครับค่าการกดค่าของเรื่องการหยุดหายใจเนี่ยมันจะเยอะขึ้นมากนะครับไม่ควรที่จะหยุดใส่เพราะมันจะยิ่งเพลียเข้าไปใหญ่นะครับแต่ถ้าเราใส่ไม่ได้เราก็ใช้ยาพ่นจมูกเพื่อที่จะทำให้เราใส่ได้นะครับนอกจากนี้ยาแก้ไอตัวไหนก็ได้แล้วแต่เราชอบนะครับไม่ได้มีตัวไหนดีกว่ากันเลยนะครับยาอมแก้เจ็บคอจะเป็นตัวไหนก็ได้ที่เราชอบเหมือนกันหรือถ้าเราอยากจะใช้พวกวิกซ์พวกยาน้ำมันหอมระเหยที่มันเป็นเมนทอลอะไรพวกนี้จะใช้ตัวไหนก็ได้เพื่อที่จะลดอาการไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะติดได้ตั้งแต่2วันก่อนที่เราจะเริ่มมีอาการนะครับจนถึงประมาณ 7-8 วันหลังจากนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณสักอาทิตย์ถึง2อาทิตย์จะเริ่มดีขึ้นหลังจากหายแล้วควรจะเริ่มออกกำลังกายนะครับเพราะไม่ฉะนั้นมันจะเป็นเรื้อรังอ่อนเพลียได้นานๆนะครับและถ้าเกิดว่าสมมุติมันมีอาการไอเรื้อรังพวกนี้สิ่งแรกที่ต้องทำนะครับอย่าไปโดนฝุ่นโดนลมโดนอะไรทั้งสิ้นของที่บ้านต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับหลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นฝุ่นต่างๆนะครับถ้าไม่หายไปหาหมออาจจะได้ยาพ่นเป็นสเตียรอยด์มาใช้นะครับจะทำให้ดีขึ้นวัคซีนไข้หวัดใหญ่นั้นสามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุ6เดือนขึ้นไปฉีดปีละ1เข็มนะครับแพ้ไข่ก็มีวัคซีนชนิดที่มันไม่ได้ทำมาจากไข่สามารถฉีดได้นะครับถ้าอายุเกิน65ปีขึ้นไปหรือมีภูมิต้านทานบกพร่องให้ฉีดแบบไฮโดสหรือโดสขนาดสูงเท่านั้นเพราะไม่ฉะนั้นภูมิต้านทานมันจะไม่ขึ้นนะครับถ้ามีการเดินทางระหว่างประเทศไทยมาอเมริกานะครับ
มันจะมีการฉีดวัคซีนที่ไม่เหมือนกันวัคซีนกลุ่มประเทศไทยจะเป็นของ Southern Hemisphere นะครับถ้าของอเมริกาจะเป็น Northern Hemisphere นะครับสามารถฉีดห่างกันได้อย่างน้อย1เดือนนะครับถ้าฉีดของประเทศไทยแล้วมาที่อเมริกาในช่วงที่กำลังระบาดอยู่ก็คือช่วงตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปควรจะต้องฉีดซ้ำที่นี่ด้วยนะครับถ้าท่านมีความเสี่ยงแต่ถ้าไม่มีความเสี่ยงแล้วไม่อยากฉีดอันนี้ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับก็สรุปให้ประมาณเท่านี้แหละครับถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยก็ลองย้อนมาฟังคลิปนี้ใหม่แล้วกันนะครับคลิปนี้ก็จะเปิดไว้นะครับตลอดเวลานะครับโอเคเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ